พระมหาสุทัศนีสุทัศสีเนี่ยเป็นประธานแต่การสวดการยังของเปิ้ลเนี่ยถูกต้องตามพระพุทธศาสนาแต่ใครที่จะเข้าไปหาเปิ้ลเนี่ยคงจะยากมากเพราะมีประตูคล้ายๆว่ามีประตูเข้าคล้ายๆมีด่านหลายด่านนะเปิดจะกองคล้ายๆอย่างเป็นกองน้ำกองน้ำมันบริสุทธิ์ในที่สุดก็มีความตั้งใจถึงที่สุดเลยในฐานะเราประเทศศรีลังกาแล้วเปิดก็ได้ไปหาครูบาอาจารย์ส่งความประสบหลังจากนั้นก็ไปบวชใหม่แล้วก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัยบาลีที่มันถูกต้องเนาะที่มันถูกต้องเขาสังเกตดูว่าในเขตจังหวัดลำปางนี่นะมันก็มีที่อำเภอหันทับเนี่ยเขาสังเกตดูว่าเปิดจะแปลจากบาลีมาเป็นภาษาเมืองนะทำวัดเจ้าทำวัดเย็นเนี่ยแสดงว่าผู้ว่าการก่อนเป็นคงจะเก่งนะเช่นว่ากำแพงเมตตากำตังเนี่ยมันจะถูกต้องบาลีหมดนะอาหารอันว่าคาวันตามีก่อไปป่าเตยังถึงตั้งสองตุมหากังแห่งเจ้าคูเนี่ยตุมเหอันว่าเจ้าคูขามาคาจงอดสัพพานาปรตังยังสัพพะโสกบนมีแต่ข้าโจ๊กมันตอนนี้ได้จำละมันถูกตามบาลีมันถูกตามบาลีฉะนั้นเปิดเข้าไปเรียนพระไตรปิฎกมาอย่างต่างๆจากนั้นก็พระไตรปิฎกมาสู่ประเทศไทยตอนเรียนได้จำละตอนเรียนของเรียนมาสู่ประเทศไทยของเราเพราะว่าตอนนั้นเป็นม้าแบบโอ้โหเป็นเขาว่าลัทธิสี่คนลัทธิสี่คนโดยการนำของสมเด็จพระมหายานคัมภีร์ได้เปิดมาถึงเมืองมาริกนาวสีนะเมืองมาริกนาวสีนี่ก็มีความเลื่อมใสในสมเด็จพระมหายานคัมภีร์อย่างยิ่งก็ผู้เจ้าที่เป็นเคยบวชมาแล้วก็มาบวชใหม่แล้วเดินทางมาถึงอโยธยาอโยธยากษัตริย์ของอโยธยาเนี่ยมีความเลื่อมใสในสมเด็จพระมหายานคัมภีร์เลยก็ยกย่องเป็นพระสายเขาเรียกว่าสายพระปาสายวิปัสสนากรรมฐานอย่างนี้ครับที่เป็นได้ถวายวัดชัยวนารามนะเขาจำสังเกตที่ว่าถ้าหน้าพรหมวิทยาเนี่ยก็จะมีวัดชัยวนารามที่ว่ามีพระธาตุหลายองค์นะก็ในอยุธยาก็มาบวชครับสมเด็จพระมหายานปีนี้หลายเรื่องด้วยกันจากนั้นก็มาสู่มาทั้งพิษณุโลกสุโขทัยอย่างเนี้ยก็มีมาบวชกันหลายผู้หลายท่านมาถึงจังหวัดลำพูนก็มีมาบวชกันนะตลอดถึงมาถึงจังหวัดเชียงใหม่ก็มีทุกเจ้ามาบวชกันนะวัน30 ตน40 ตนจนวัดบ่พอเพิ่นไปดูวัดป่าแดงเดี๋ยวนี้เป็นวัดร่างเนี่ยตัวนี้ครับป่าแดงเป็นวัดร่างตัวนี้ครับตัวนี้แล้วก็มีคนวัดเขาสังเกตดูว่าเชียงใหม่จะได้มีวัดนะก็เพราะว่าเพิ่นสร้างสมัยสมเด็จพระมหายานคัมภีร์แล้วก็มหาทีวีของเจ้าเมืองเชียงใหม่เนี่ยได้ยกให้ปราสาทของเปิดปราสาทราชมงคลนี่นะไปสร้างวัดที่3ได้ชื่อว่าวัดมงคลวันนี้ชื่อว่าวัดมงคลในจังหวัดเชียงใหม่ตอนนั้นสมเด็จ
เด็จพระมหาราชบางทีก็เลยมาที่จังหวัดลำปางมาอยู่ที่จังหวัดลำปาง8 ปีมาอยู่จังหวัดลำปาง8 ปีแล้วตอนนั้นก็มันมีการเรียกว่าจะมีการสถาปนาพระธาตุแจ้ห่มพระธาตุเมืองวังสถาปนาพระธาตุแจ้ห่มพระธาตุเมืองวังพระธาตุแจ้ห่มนี้คงจะเป็นพระธาตุผาแดงเป็นวัดสถาปนาสมเด็จพระมหาราชบางทีเป็นต่อมาแล้วตอนนั้นเราก็เผยแพร่ศาสนาไปถึงชั้นสูงไปถึงชั้นสูงนะแล้วก็พระธาตุเมืองวังก็คือพระธาตุวัดพระเกิดอำเภอวังเหนือวัดลำปางที่ได้ไปเป็นจังหวัด12 ปีหลังจากนั้นเจ้าเมืองเชียงใหม่ได้อาราธนานิมนต์สมเด็จพระมหาราชบางทีกลับไปสู่เชียงใหม่เปิดก็ได้เดินทางมาเนี่ยตามเวียงนี่แหละตามเมืองปานนี่นะดักไปเพราะว่าทั้งเมืองปานทั้งอย่างนี้เชียงใหม่มันเชื่อมต่อกันหรอกอันนี้ก็ใกล้ในออนนักแกนเปิดละครเปิดมันมีตามรถหรอกเปิดก็ไปทั้งแพะทั้งปลากันเดินกันไปน่ะเดินกันไปพอดีเปิดก็เป็นไข้เป็นไข้เปิดก็เป็นไข้แล้วก็ได้มรณภาพเนาะที่บ้านขามบ้านตองใกล้สิ่งเหล่านี้เจ้าเมืองเชียงใหม่ก็เลยมาจัดงานศพยิ่งใหญ่เลยจัดงานศพยิ่งใหญ่เดี๋ยวนี้ยังมีเจดีย์อยู่นะถ้าไปที่บ้านขามเนาะบนหัวเวียงเนี่ยหัวเมืองนี่นะจะไปปะที่เจดีย์ของสมเด็จพระมหาราชบางทีนะเป็นดอยใบประสูงเท่าไรอยู่ที่บ้านขามมันไปมีปลาไม่นอกทำไมไม่รับสายผมครับปลาไม่นอกนี่หมายว่าปลาไม่นอกที่เป็นปลาที่น้อมมาหาเนี่ยไม่นะมันน้อมมาหาที่ใส่ละของสมเด็จพระมหาราชบางทีนี่แหละการที่เขาได้สวดอย่างถูกต้องเนี่ยนับถือว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณนั้นยิ่งใหญ่โดยเฉพาะพระภาคเหนือของเขาที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยหลายรูปด้วยกันที่ได้สร้างคุณงามความดีแต่เขาบอกคอยผู้จักเปิ่นคำพีที่เป็นพระไตรปิฎกจริงๆนั่นเป็นตัวเมืองนะโดยเฉพาะพระพรหมมงคลที่วัดพระธาตุสีจำปองวรวิหารนี่เดี๋ยวนี้ท่านก็ได้มรณภาพไปแล้วเนาะใส่ละอันการเลี้ยงของหลวงพ่อท่านพระพรหมมงคลก็ยังอยู่ที่พระธาตุสีจำปองอยู่เปิ้นก็มีความมุ่งมั่นในการที่จะนำพระไตรปิฎกที่เป็นตัวเมืองเข้าไปวัดต่างๆเพื่อได้ศึกษาห้ำเฮียนกันก็มีโดยเฉพาะวัดเจ้าคณะอำเภอแต่ละกี่เพิ่นก็มีความอุตสาหะวิริยะในเรื่องที่จะนำพระไตรปิฎกฉบับภาษาล้านนาหรือภาษาเมืองเขาเนี่ยบางผู้บางท่านอาจจะคิดว่าอาจารย์ถ้าผมไม่มานี่ไม่ได้บัดเดียวนี่ตัวเมืองบ่มีไผเฮียนละก้าเนี่ยบัดล่างจะสูญหายก้าน่ะบ่ใจเน้อภาษาตัวเมืองนี่คนอาจจะรู้จักนักตัวไทยเช่น12 ปนา12 ปนานี่ยังผู้จักตัวเมืองนะถามของพระเจ้าต่างๆนี่ก็เป็นตัวเมืองรัฐถามเช่นเจ้าตัวเรานี่ก็มีตัวเมืองบริสุทธิ์หายแต่ว่าประเทศไทยห้องได้ที่ว่า
เขาได้รับวัฒนธรรมจากสยามมาเนาะของเขาก็เลยนอกจากคนที่สนใจจริงๆก็จะเห็นได้เหมือนกันถ้าใครกับหายาเนี่ยบางปู่บางคนไปคิดในใจว่าโอ้ถ้ามันเกี่ยวกับต่อยอดนะด้วยเจ้าสมัยเดียวนี้บางทีเก่งของเขาคนนี้นะเขียนยันได้เขียนยันได้มันเกี่ยวกับการต่อยอดต่างหากฉะนั้นการที่ในวัดตรงโปงแห่งนี้นะพวกท่านนี้ท่านพระมหาชาตินี่สถานญาติโยมคงจะรู้จักวัดตรงโปงนี้ด้วยนะแล้วก็คงจะรู้จักพระธาตุมันเลี้ยงเนาะบางท่านบางเขาก็ว่าที่กล่าวขยับไม่ไปนะที่กล่าวถึงที่กล่าวถึงว่าพระธาตุมันเลี้ยงที่ว่ามีพระธาตุที่มีศิลปะวัฒนธรรมมีศิลปะร่างงานโบราณของภาคเหนือของเขารวมไว้ที่พระธาตุมันเลี้ยงเป็นจังหวัดลำปางจังหวัดลำพูนจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายหน่วยที่ยังพระสมเด็จนะมันบางครั้งมันมีหลายอย่างนะบางคนก็หันหน่วยมันแต่มันมีป่าลึกนะป่าลึกบางปู่บางคนก็ไปหันหน่วยพระเจ้าองค์ก็เอาไว้กับกิ๊กหรอกิ๊กรถเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองบางปู่บางคนก็ไปเป็นเครื่องประดับเช่นเอาไปทำกุญแจเอาไปทำกุญแจแล้วก็บางปู่บางคนก็เอาไปกินเอาไปกินตรงนี้นะเอาหมกกินนะโอ้ล้ำมันก็เทียบกับคุณน่ะคนไทยเราอร่อยคนก็ล้ำไม่ใช่ว่าล้ำบุ้งนะล้ำคืออร่อยนั่นแหละมันก็กินล้ำเอาไปทำน้ำพริกก็ล้ำนี่นะแต่ว่าหาคนที่จะเอามาเพาะเป็นจนพระเจ้าห้าองค์เนี่ยโอ้โหยากมากยากมากเพราะว่ามันแข็งแล้วมีคนคิดให้แต่น้อยคนที่สุดตอนนั้นอาตมาภาพตอนอยู่ที่เจ้าว่าก็เกิดอยู่ทั้งป่าไม้ก็เลยมาส่งเสริมว่าคือเจ้ามีไปดูเกี่ยวกับป่าไม้ต่างๆที่เป็นพัฒนากันแต่คุณสุไม้ไหนมากเนี่ยเนาะป่าไม้ทางปางต่อเนี่ยเลยไปดูไปหาที่สมุนไพรลำปางมันมีทั้งสองต้นแปลกเหมือนกันใครได้ขนาดมันแปลกเลยใครได้จนพระเจ้ามาพระองค์เนี่ยอย่างไรจะได้จนพระเจ้ามาพระองค์มาปลูกได้พอดีตอนนั้นก็มีโยมเนาะเปิดจะไปเชียงใหม่ไปการทำเถียงนี่แหละมันมีการทำเถียงที่มันเป็นศูนย์เกี่ยวกับต้นไม้โอ้ว่าโยมถ้าโยมไปหาต้นไม้พระเจ้าองค์ซื้อมาเลยอาตมาภาพจะแก้เงินด้วยนะต่อได้เขาว่ากันไปเปิดออกไปเป็นใหม่ปิดมาได้เนาะได้พระเจ้าองค์เพราะว่า
เจ้าจะซื้อมาถวายให้การนี่หรอโอ้ยที่หลังมาเขาขอเอามาใส่บาตรใส่อย่างกันแต่มันเขาแล้วเนาะมันข้อบอกออกหรอกถ้าพอว่าอย่างไรจะต้องคนเขาเนี่ยเป็นว่าวีรบุรุษกับคนธรรมดาต่างกันด้วยความมุ่งมั่นต่อยอดอาตมาของพี่ยักษ์ติดตามตลอดไปได้ยินข่าวว่ามีปึ๊บเหนือสุดของตัวเหนือมันเป็นป่าที่อยู่เข้าไปไหนจีป่าไม้เป็นหักษาว่าไปติดต่อกันก่อนท่านบอกว่าโอ้อาจารย์ถ้าอาจารย์จะซื้อเนี่ยอาจารย์ไม่ซื้อหมดเลยมีกี่ชิปปิ๊กหรือว่าปิ๊กกระชิบปิ๊กกระชิบก็เลยโอ้ได้40 ปิ๊กเลย40 ปิ๊กเลยโอ้ตอนนั้นเอาสว่างค่ะสว่างเป้งเลยค่ะบางหัวมันจึงออกดีสปาสเปรร้องว่าเอาสว่างแบบจ้าโต้พุทธอะไรอย่างแค่จริงๆธรรมชาติมันแบบคนเขามีส่วนมากเอาความรู้สึกไปคิดไปเขาว่าเอาความรู้สึกตัวเองไปสรุปธรรมชาติมันปล่อยให้ตามมันได้ถ้ามันอยากถ้าเหนือส่วนพระเจ้าอาโปคงจะมีอยู่ในโลกเขาไปเอาความรู้สึกส่วนตัวของเขาทำในสุดพอซื้อมาเอาข้อกันไปปลูกกี่ครั้งอยากยงนะถ้าผ่านเส้นวางเหนือในอาจารย์เนอะวางเหนือในอาจารย์ที่มีพระเจ้านะที่มีพระเจ้าเลี้ยงกันนะอาตมาก็ไปขึ้นกับนะทั้งอำเภอเหนือตั้งแต่ไหนอำเภอมาละเนาะทั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันประชาชนต่างๆเหล่านั้นมาทั้งอำเภอน่ะมาปลูกกันมี100 กว่าต้นที่ได้ทางนะมี100 กว่าต้นสมัยก่อนเนี่ยก็ต้องไฟไหม้หมดไฟไหม้รู้มันจึงบอกหูจะหวานไว้ปลูกตั้งแต่50มาถึง54โอ้โหต้นไม้เขาก็น้อยลงที่หลังเลยเอาหญ้าออกต้องดูแลป่าเลยแต่เดี๋ยวนี้ดีนะมันจะมีกลุ่มของผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ช่วยในเขตอำเภอเหนือตำบลเหนือเปิดจะเฝ้าป่าเฮ้ยต้นไม้บ่ทุกจากนั้นมาก็ได้ทำเอาพระเจ้าไปไหว้พระเจ้าได้จากคุณสมคิดที่จังหวัดลำปางนะคุณสมคิดเดี๋ยวนี้เพิ่งเสียชีวิตไปแล้วเนาะเนี่ยไปติดต่อคนนะครับเปิดเขามาไว้ที่วัดก็เกิดตอนนั้นคนห้องเขาคนเป็น500นะจากนั้นออกมาปฏิฐานที่โดยทางถ้าสมคิดและคณะบ้านอย่างที่หินรถไฟนะที่รถไฟนะเปิดก่อเดี๋ยวนี้ก็เสียได้มาก็เป็นอนุสรณ์นะเป็นอนุสรณ์เดี๋ยวนี้คนทานไปทำมาต่อได้แล้วก็ตอนนั้นก็มีคุณประโนชน์เนาะชมรมคนพิการตัวต่อมาพัฒนาได้ทำผ้าป่าทำอะไรกันแต่งห้องน้ำลำพังแต่มาตัวเดียวก็คงจะทำได้เนาะก็จะต้องใช้ทุนนี่นักอยู่นี่ก็คือจากนั้นมาปี2555อาตมาก็ได้เดินทางมาอยู่ที่จังหวัดลำปางใกล้กับวัดตรงโป่งนี่แหละ
ใกล้กับที่วัดกระโปงที่ออกสถานีอยู่เลยนะมันก็ไปถึงกิโลได้ไปถึงจุดปลูกเมื่อปี56เดี๋ยวนี้ก็โอ้ถือว่าเป็นคงจะหาพวกนี้ต่างเนาะที่พระเจ้าองค์อยู่นี้เป็นหลายร้อยต้นโอ้คนเรานี่เวลาปลูกต้นไม้เอาไปขอต้นไม้มันมีความสุขนะความโลภเหมือนมีความโกรธเหมือนมีความหลงอย่างว่าหลวงพ่อนี่โอ้วันนั้นไปงานของหลวงพ่อเนาะหลวงปู่เนาะหลวงปู่เขาปู่ปู่เขาปู่อะไรหลวงพ่อเนาะเปิดก็มีต้นไม้เขียวจะอุ่มเนาะเขียวจะอุ่มนี่แหละบัดเดียวนี่เปิดว่านะเห็นนี่สมมติว่าคนเขาไฟเนี่ยมันก็เขานะก็เขานั่นไม่ใช่บ่เขาแต่ทำไมมันบ่ทำเพื่อสุขภาพของคนเขาเนี่ยเสียเพราะว่าตอนต้นไม้มันต้านทานเลยนะมันต้านทานเลยนะเดี๋ยวนี้พอนี้ไปเที่ยวให้เที่ยวสวนที่พุ่นประเทศเข้ามาเขาหมดเปิดว่าแข่ง 4-5 ปีเนี่ยจะเป็นในโลกนี่เลยนะจะเกิดขึ้นจะแห้งแล้งกว่าเก่าจะแห้งแล้งกว่าเก่านี่อาจจะมาผ่าผมมาคิดถึงว่าทำให้โลกเย็นเนาะกี่พระอินทร์น่ะพระอินทร์เปิดก็เกิดเป็นพระอินทร์น่ะบางปู่บางคนอาจจะคิดว่าพระอินทร์เนี่ยเปิดก็เกิดเป็นพระอินทร์เป็นง่ายหาจังเปิดไม่เกิดเป็นพระอินทร์ได้แน่นี่จะเราเรื่องพระอินทร์ให้ฟังเนอะบางทีเขาอาจจะฟังกันเรื่องพระอินทร์มาก่อนแต่ท่านหนังนี่หมายความว่าอาจจะถ่ายหลายรอบได้เนาะแต่ว่าก็เป็นวิธีการของการเล่าเรื่องของพระอินทร์ที่มัคคะมนกมีเป็นมีเมีย4 คนกันนะมันใจเป็นคนเจ้าชู้นะเปิดมีคนฐานะดีแต่เปิดก็ชอบพัฒนาแผนสาระบางทีเปิดเที่ยวแล้วบางคนก็ไปโลกของเปิดก็ไปเที่ยวที่ไม่มากโอ้โหเปิดก็ไปแต่งที่ไม่มากเป็นวิจ้างนะ30 กว่าตัวแล้วแปลกมากข้ามานกนี่นะเบอร์มียิ่งอ่ะตัวเหรอห้ามผู้หญิงบ่ฮู้เป็นยังไงด้วยเปิดจะมีผลเปิดแล้วก็เปิดก็ทำไปนะแปลงศาลาแปลงยังคนมาทักมาผ่อนคนมาเดี๋ยวนี้มันหาอย่างนะที่เป็นสาธารณประโยชน์เนี่ยบอกใครมีกันนะที่ว่าพอสมัยก่อนไม่มีตุกวดเลยเนาะคนมาทักมาผ่อนคนอย่างมาอยู่ได้เราก่อนเป็นมีเดียวอย่างไรมีหม้อน้ำมีอย่างเลยนะเดี๋ยวนี้มีตู้เย็นมั้ยหม้อน้ำเราก่อนนี่เป็นมีน้ำใจหรอมีน้ำใจฉะนั้นก็เลยต้นก็พัฒนาไปอันใดที่ควรจะทำที่อันใดมันเป็นแดดแจ๋เนาะมันมีต้นไม้ก็ปลูกต้นไม้ไว้ที่แปลงศาลาไว้สำหรับคนไปคนมาอย่างต่างๆนานาพอดีมันมีแก่บ้านบ้างนะมันก็มันนึกในแต่มูนี่จะได้แต่ซื้อลาบซื้อเรามาเอาไปเนี่ยอย่างมาโค้ไปเที่ยวหันเที่ยวนี่ปลูกต้นไม้แปลงศาลามันเป็นหมวดนะซื้อลาบซื้อเรามากินกันดีกว่าเอาแกบ้านก่อนยังว่านะบ่าวซื้อความจริงนะบ่าวคนเนี้ยเพื่อให้ยังกันเนี่ยแบบเดียวนี่สังเกตดูคนจี
คนจีนยากแท้ๆนี่นะว่านั่นน่ะบอกใครมีคนรู้จักแต่ว่านี่เป็นมาจาก20 ปีปลูกต้นไม้20 ปีใครจะเอาเงินเธอคนก็เอาถ้าเอาต้นไม้เธอคนเอาเนี่ยโอ้โหมีความสุขบางครั้งบางคราวก็ไปกอดต้นไม้ผู้ฮักเหมือนลูกเลยให้จริงๆบางครั้งบางคราวกันปลูกต้นไม้เข้าไปเนี่ยปลูกมันแล้วไปเช่นตัวใครตัวมันอ่ะยังเขาเอาอ่อนนี่ค่ะไปโรงเรียนถึงนอนเนี่ยบอกกองประถมนี่เขตเรียบร้อยแล้วครับปล่อยมันอยู่นั่นมันจะเรียนหนังสือเป็นยังไงไผ่มาล้างแก้ของผู้สอนเป็นยังไงของผู้เรื่องรอที่มันจบอย่างเดียวบางทีก็เอาใส่หนังสติ๊กยิงของไปได้ขนาดเขาปลูกเป็นต้นยังไม่เคยออกไฟไหม้มาตามหมดทีนี้มาปุ๊บโอ้หมูนั่นนะอีหมูว่ามันยากอย่างกำนี่นะมันถ้าจะเป็นกบฏจะอันนี้บ้านอันนี้เมืองจะฟ้องบ้านของเมือง10 คนน่ะเอามาเจ้าเมืองก็บอกถามว่าเปิดไปแยกอย่างกันเอาทีนี้ก็เอาคือจ้างหรอกคือจ้างมาเหยียบจ้างมันหยาบจ้างไม่ตัวใหญ่หรอกจ้างทำไมเขาเนาะไม่เหยียบจ้างก็ย้อมเหยียบพอมาย้อมหยาบมันทำไหนก็ไปไม่มันบากกาอย่างนี้เจ้าผมก็แปลกใจมากหมูนี่มันจะอะไรวะผู้เชื่อเขาป่านคนเนี่ยจ้างมันจะหย่ำหมดนะอันนี้มันจะได้เหมือนย้อมหย่ำก็เลยเอาศาสตร์ดีอันนี้นะศาสตร์เตอร์เอามาฟังไว้หัวว่าจ้างในทางคนนี่ไงก็เลยเอาศาสตร์เตอร์บังไว้จ้างมันก็ย้อมหย่ำเนาะมันแปลกมากเจ้าเมืองก็เลยเสี่ยงใจว่าคณะทัพได้อ่านเนี่ยยังบอกกล้าฉะนั้นเลยมาสืบพอว่ามันเป็นจะได้นี่พญาอย่างกันเนี่ยมาโนกก็บอกโอ้พวกผมเขานี่บัดใจจะไปเป็นกบฏใจไปเป็นอย่างนั้นพวกผมเขานี่มาเย็นผมก็ปลูกต้นไม้เมื่อคนผ่านไปผ่านมามีความร่มเย็นผมเขาก็แปลงศาลาเอาไว้คนผ่านไปผ่านมาเวลาเปิ่นเดินจ่าเดินกลางเปิ่นมีที่พักที่พรเปิ่นเปิ่นมาพักมาพรพวกของเขาทำด้วยใจจริงทำเพื่อสาธารณประโยชน์จริงๆโอ้เจ้าเมืองก็เลยทีหลังก็เลยปลดแก่บ้านไปให้ดีสุดก็เลยแล้วเมียผมมี4 คนนะเมียมาคำเรานี่คนที่1ชื่อสุธรรมาคนที่2ชื่อสุจิตคนที่4ชื่อสุชาดาสุธรรมามีเขาเนี่ยเขาปลูกนี่มีกันนะผมกระจายเลยสังเกตว่าบ้านไหนกระจายเยอะเจ้าดาขนาดเจ้าพุทธนี่โจรเดียวเนี่ยเจ้าดานี่เป็น100 ปั้นนะระหว่างมันปลูกนี่นั่นสุธรรมานี่ก็อยากจะทำเหมือนกันแต่บอกพูดจะทำอย่างไรโอกาสทำอะไรได้ทีนี้ศาลาหลังนั้นมันจะต้องมีเขาเรียกว่าจอกฟ้าที่จะมาทำมันเป็นปูนแบบสมัยเดียวนี้นะมันเป็นไม้นี่จะต้องทำไม่แห้งนะไม่ดิบเหมือนอย่างใดต้องไม่แห้งนางสุชาดานางสุธรรมานี่ก็เลยคือคล้ายๆว่าคือช่างนะเอาไม่แห้งไปท
หลักธรรมนะมันคือว่าอินหมู่มันคือมาคับนกหมู่นะจากนั้นมาสาระก็เรียบร้อยแล้วเนาะสาระก็เรียบร้อยแล้วมันมีเจ้าฟ้านี่แหละมาคำว่านกก็ไปจะไปสอบหาของได้มันเป็นไม่ดิบล่ะนางสุธรรมาเลยบอกว่าแกมีเจ้าฟ้าแต่มาคำว่านกผมพูดอย่างนั้นได้ก็เลยมีเขามาใส่แต่มีข้อแม่อย่างหนึ่งนะขอเพื่อสาระชื่อว่าสาระสุธรรมานะดูขนาดนี้กับเจ้าฟ้าเป็นเลยชื่อสาราสุธรรมาเหมือนเขาวัดเชตวันนั่นน่ะเจ้าเชตเป็นเจ้าจีเหมือนได้แต่อนาถบิณฑิกะน่ะเป็นผู้ถวายกับไปชื่อของเจ้าเชตเป็นวัดเชตวันเนาะทั้งเพียงอนาถบิณฑิกะสร้างเส้น54 โกฏตอนนั้นมาสุจิตตาก็มาทำสระสุนันทาก็มาทำสวนที่นี่สุชาดาบอกว่าโอ้ผัวทำเขาก็ได้หมดเขาทำแย่งแหวนเดียวแย่งแหวนแต่งตัวอะไรแต่ว่าพระมนุษย์มีฮักสุชาดานะฮักนารักฮักกว่าคนอื่นในที่สุดมรรคมนุษย์ก็เกิดตายจากมรรคมนุษย์ก็ไปเกิดบนสวรรค์เนาะท่านดาวดึงส์ถ้าไปท่านวัดดาวดึงส์ทำความดีไว้เนอะไปหันพระอินทร์ละไปหันพระเกศแก้วจุลมณีพระเกศแก้วจุลมณีพ้นสวรรค์นะเขานี่ผมจะวันปู่นี่ผมจะไปกันพ้นเหมือนกันเนาะนี่ก็เราทำความดีไว้เนาะแล้วก็ที่นี่ไปเกิดพระอินทร์ก็ไปเกิดมรรคมนุษย์ก็ไปเกิดเป็นพระอินทร์เนาะแล้วลูกน้องมดนั่นก็30 กว่าคนก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรมดแล้วก็จ้างนั่นก็เป็นจ้างเอราวัณเป็นจ้างเอราวัณแห่งว่าจ้างเอราวัณเมียสุธรรมาสุจิตตาสุนันทาไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์วะพระอินทร์มหันต์สุชาดาไปอยู่ไหนทำไมมาเกิดที่บนสวรรค์สุชาดากลายเป็นว่าไปเกิดเป็นนกยางหมดลูกศรัทธาญาติโยมเขาต้องทำด้วยตัวเองด้วยนะจะไปเปิดคนอื่นแก้ได้นะบางคนนี่ตายไหมเขาทำความดีเขาทำคนยังกล่อมมีชีวิตอยู่เขาจะไปหวังคนอื่นได้นะเอาไปหวังคนอื่นได้สุชาดาไปเกิดเป็นนกยางโอ้พระอินทร์กับอินทรูเนาะอินทรูสุชาดาไปร่วมชีวิตกันมาไปบอกสุชาดาว่าสุชาดาฉันอยากจะให้แกให้เธอไปเกิดบนสวรรค์เพราะว่าเดี๋ยวนี้3 คนเขาไปเกิดบนสวรรค์หมดละเธอมาเกิดที่นี่นะเธอคือสร้างความดีเนอะจะไปฆ่าสัตว์จะไปกินป่ากินมันเป็นนะกินป่าตายวะมันคงจะหายากแล้วเนาะป่าตายเนาะตอนนั้นมันกินป่าเป็นนั่นแหละตอนนั้นสุชาดาก็ปฏิบัติตามนั่นพอดีพระอินทร์ไปตะแลงเป็นป่าคิดว่ายังป่าตายนี่นะสุชาดาเป็นนกกระยางไปจับไปจับเลยตอนนั้นพระอินทร์จะรวบรัดหน่อยก่อนนั้นพระอินทร์ก็เอานางสุชาดาเป็นนกกระยางนะจะไปอยู่บนสวรรค์ไว้หมูนั่นก็ล่อเลี้ยงนะหมู3 คนล่อเลี้ยงว่าสุชาดาเธอโมแต่แย่งแหวนอยู่นะพอแล้วตัวเธอเป็นยังไงของสุชาดาก็เลยน้อยใจนะน้อยใจแล้วไปอยู่ที่เก่าพระอินทร์ก็เลยถือศีล 5จากนั้นสุชาดาก็ไปเกิดเป็นธิดาของเศรษฐีพระอินทร์ก็คือไปสร้างความดีต่อไปแห่งแล้วต่อมาก็มาเกิดเป็นลูกสาวของอสูรพระอินทร์ก็เลยใจปลอมตัวไปรับสุชาดามาอยู่โดย
นี่แหละเรื่องของพระอินทร์ที่เขาเคยรู้จักกันครูบาอาจารย์บางท่านอาจจะอู้จ๋าเนาะเพราะว่าธรรมะเนี่ยเขาพูดกันโอ้นักแต่ละครูบาอาจารย์แต่ที่เป็นได้ถ่ายทอดนะถ่ายทอดความรู้ต่างๆมาสู่ประชาชนนะโอ้มันหายากนะสมัยเก่านี่เพิ่นก็มีที่ดอกกรแล้วแต่นะมันก็มีท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์เนาะดอกกรเพิ่นอยู่วัดพระบาทท่าพระเนาะแล้วก็ที่หลวงพ่อสันปะกอยครับเนี่ยที่เพิ่นจะตอบปัญหาธรรมะเนาะดอกกรมันเป็นสถานีวิทยุที่ตอบปัญหาธรรมะต่างๆดอกกรเพิ่นใช้ต้นไม้ก็ได้รับความนิยมนะได้รับความนิยมพุทธศาสนิกชนของเนี่ยชอบถามปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้บางครั้งบางคราวมันก็มีหลวงพ่อบางตนก็ไปจัดรายการวิทยุในการนำธรรมะเตะทำพ่องยังพ่องคืออยากคือโยมเอาของกินดีๆนะมาคือกินกันเพราะว่าทุกเจ้านี่อยู่ได้เพราะเจ้าบ้านนะถ้าอยากโยมก็ได้ว่าทำข้ามชูเนี่ยทุกเจ้าก็อยู่ได้เนาะสมมติว่าอยู่วันหนึ่งเจ้าบ้านเอาอาหารการกินไปถวายสักอย่างปล่อยทุกเจ้าจะอยู่ได้ไงแสดงว่าวัดต่างๆนี่จะต้องมีคณะสัตยาญาติโยมเป็นผู้กระทำแต่ละวัดแต่ละวาต่างๆบางทีโต๊ะปิ้นโต๊ะของบางทีปิ้นข้าวบานของอย่างเงี้ยก็แล้วแต่หมู่บ้านมันจะตกลงกันก็คือเขาเป็นบริษัทซีเนาะพิสุณีอุบาสกอุบาสิกาเขาเป็นบริษัทใหญ่เขาเป็นบริษัทใหญ่มันเคยมีคนถามพระพุทธเจ้าว่าเมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้วอย่างจะมาแทนพระองค์พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าธรรมและวินัยเท่านั้นที่จะเป็นครูของพวกเธอทั้งหลายถ้าใครผิดธรรมผิดวินัยแสดงว่านอกออกหลักอย่างสื่อพิมพ์อย่างต่างๆทีวีที่ออกมาพระนั่นพระนี่ไปอย่างนั้นดีแสดงว่าออกนอกออกเขาจ้องเอาเป็นสาระนะเนี่ยมันก็รับโทษตามนั้นผู้ทำความดีตามรักษาศีลภาวนาก็ได้รับผลดีได้รับผลดีที่เขาได้ทำไว้โอ้จิตใจสบายสงบอย่างเขาสวดมนต์ทำให้จิตใจสบายตอนนั้นก็คือนั่งอาจจะกำหนดว่าพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอกำหนดที่ต้องของเขานะบ่ต้องไปคิดเรื่องอดีตที่ผ่านมาบ่ต้องไปคิดถึงอนาคตที่ยังออกมาถึงคนบางคนแม่บอกของหนักภาวนาที่จริงกายและจิตนี่มันแยกกันได้นะมันแยกนะเขาสังเกตพอที่เขาเล่นกับพนันเดินเขายังเขานั่งขึ้นหูยังได้เนาะเพราะเขาแยกจิตนะแต่มันแยกให้ถูกมาได้มันแยกจิตนี่เข้าไปสู่ลายได้ลายสีมันบอกทำเรื่องถึงร่างกายตัวเองเนาะแต่ถ้ามาหนังภาวนา5 นาทีถึงละโอ้กระวนกระวายเพราะนึกถึงว่าตัวเองทุกข์ฉะนั้นถ้าเขาเอาจิตของเขาไปผูกกับความเจ็บเนี่ยจะทำให้เขาทุกข์ปวดเดิมแห่งไรเจ้าปวดแต่ถ้าเขาบอกเอาจิตของเขานี่ไปผูกกับเวทนาไปเวทนาคือการเสวยอารมณ์ความดีใจความเสียใจความสุขความทุกข์อันนี้ก็คือเป็นเวทนาเขายึดมันบ่ได้ร่างกายเขาเหมือนกันนะเขาไปยึดมันว่าโอ้มันอย่างเจ็บนั่นเจ็บนี่อาจารย์ก็ยังว่านะเพิ่นว่ามันธรรมชาติมันพวงที่ดอกเนี่ยมันพวงที่ดอกมันบึ้ดเจ็บหูบึ้ดเจ็บตาบึ้ดเจ็บหัวเข่ามันนั่นบึ้ดนี่เนี่ยมันพวงมันอย่างพอทุนเก้าไปเดี๋ยวนะมันเอาที่ดอกหลายไป
เปิดว่าเขาต้องยึดมันว่าเป็นร่างกายของเขาว่าเป็นธรรมชาติเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะเปิดว่าเขายึดมันในร่างกายของเขาเนี่ยจิตใจเขาของเป็นทุกข์คนเขานี่ส่วนมากมันจะทุกข์สองอย่างนะของเสียย่ำเจือนะเสียใจสองอย่างเสียทั้งจิตใจเสียทั้งของเช่นสมมุติว่าเขาซื้อแก้วเนาะแก้วมันซื้อต่างประเทศมางั้นเนาะถ้าตามพระพุทธศาสนาเป็นบอกว่าโอ้แก้วนี่มันของน้ำอยู่เขาจะรักษาเพื่อมันดีที่สุดแต่ถ้าวันหนึ่งแก้วนี่มันจะต้องจากเอาไปจนได้ถ้าแก้วนี่คนอื่นลักไปก็จากหรือว่ามันแจกไปเขาคงต้องเสียใจโอ้เขาว่าตั้งแต่แรกมันจะต้องจากเอาไปจนได้ในที่สุดเขาคงต้องเศร้าโศกเสียใจเนี่ยบางครั้งบางเขาตัวคนเขาเสียทั้งคุณเสียทั้งค่าของที่เขาหักเนี่ยมันจะทำเขาเสียใจนำความทุกข์มาเขานักนะเช่นสุมาเด้อสุนัขกำเมืองระหว่างหมากำบาลีระหว่างสุนัขขับแปลว่าผู้มีเล็บงามผู้มีเล็บงามถ้าว่ามันเป็นสุนัขหรือว่าหมาจริงนะเขาหักมันนะเขาต้องเตรียมใจไว้ว่ามันจะต้องจากเขาไปวันใดวันหนึ่งวันนี้เขาจะต้องรักษามันดีแต่ในที่สุดมันจากเขาไปเขาของต้องเศร้าโศกโอ้มันไปสวรรค์นะลูกมันอยู่กับเขาก็ดูแลมันถึงที่สุดมันเจ้าว่าไปเสียอกเสียใจกินมาได้นอนมาหลับมันก็จะทำให้สุขภาพเขาเสียไปหมดโอ้มันไปคืออย่างหลวงพ่อฤาษีดำเนี่ยเป็นอยู่วัดท่าสูงจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยเป็นบางทีเป็นเลี้ยงหมาเนาะหมามีนักเนาะเป็นก่อนหัวหน้าเลยบอกว่าหลวงพ่อไอ้แดงมันตายแล้วนะอย่าโอ้มันไปขึ้นบนสวรรค์แล้วสบายใจคนเขานี่ส่วนมากมันจะทุกตัวเขานี่ยังจะได้แต่ทุกของตีอยู่กับตัวเขาเนี่ยมันจะนักมันจะเช่นว่าทรัพย์สินของเงินทองเนี่ยเป็นว่าเหมือนกับคนมีเมีย3 คนแต่ไม่ได้ส่งเสริมคนมีเมียหลายคนนะแต่เปรียบเทียบดูกันได้เช่นอันเมียที่1คือร่างกายเมียที่2คือทรัพย์สมบัติเมียที่3คือจิตใจทรัพย์สมบัติร่างกายของเขาเนี่ยเวลามันเจ็บมันป่วยมันอย่างต่างๆนานานี่มันจึงฟังเขาเมื่อมันเจ็บมันก็เจ็บไปของมันมันฟังเขาคำแล้วแต่คนเขานี่จะหักร่างกายนะสังเกตก็จะโอ้บางทีดาราตาจั่นเดียวพอเป็นตา2 จั่นหูดำบะดงทำเป็นหูดำดงแก่ไปแล้วยังพอเดินหน้าเดินหลังเดินอะไรอย่างคือคนอื่นได้หูว่าตัวเองหนุ่มมาเสี่ยงกระไดก็บอกว่าเนาะร่างกายมันอยากจะกินอะไรอย่างก็โรซื้อมากินของในประเทศของต่างประเทศในร่างกายเขาเนี่ยคนมากคนจะสนใจทรัพย์สมบัติสิ่งของภายนอกเหมือนกันคนเขาบางครั้งบางเขาก็ต่อสู้ดิ้นรนโอ้สปะสเปดบางคนต่อสู้ในทางสุจริตยังปองไปต่อสู้ในทางทุจริตตีเหมือนนี้ครับเปิดว่าความต้องการของคนนี้มันต่อกันแต่วิธีการเหมือนกันวิธีการของคนมันเหมือนกันบางคนก็เอาอาจจะเอาขยันมันเพี้ยนเปิดว่าขยันหาทรัพย์รักษาทรัพย์ไว้พกเปื่อนดีๆใจหมดเกินตัวบางคนก็โอ้อยากเอาไปทำรัฐเขามันตั้งใจนี่ก็มีก็คือทุกประสงค์ปัญญาต่ำอย่างรวยอย่างมีเงินมีทองมีบ้านมีอย่างนั้นแหละเปิดว่าความต้องการเหมือนกันอันที่
สามเนี่ยคือจิตใจนี่แหละเป็นจิตเปิดของเขายังญาติโยมทั้งหลายที่ได้ฟังธรรมหนอสถานีวิทยุจึงเมื่อวันจึงเมื่อคืนโอ้ฟังธรรมที่เขาจิตใจเขาคือเบิกบานบอกคือมีความคุ้มใจแต่ว่าถึงเวลาที่สุดหน่อยมันเหมือนเขาว่าเป็นเปื้อนของเขาเนี่ยเป็นเปื้อนของเขาที่สุดโอ้เขาได้อบรมมาโอ้คือเจ้าเป็นว่าโอ้อยากโยมเอ้ยคนเขาต้องยึดมั่นถึงมั่นในส่วนตนเขายึดเปิดมาส่วนเขาแบบได้ฉะนั้นสิ่งที่ไปขอให้ทำจิตใจมันดีจิตใจสุขสังกิริเถจิตไม่เศร้าหมองจำหวังสุขติเมื่อจิตเศร้าหมองจำหวังทุกขติทุกขติก็คือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสุขติคือสวรรค์พรหมอย่างไปถึงพระนิพพานหรือว่าสุขติเอานี่แหละคิดแต่เขาได้ฟังธรรมสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้โหคนได้ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าเนี่ยสำเร็จตั้งแต่พระโสดาบันพระสกิทาพระอนาคาพระอรหันต์เปิดผมจะได้ว่าจบนั่นจบนี่นะเป็นชาวบ้านแบบธรรมดานั่นแหละแต่ฟังด้วยใจฟังด้วยใจเมื่อเป็นฟังด้วยใจแล้วก็เปิดไปจะน้อมจิตไปในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าฉะนั้นเวลาเขาแนะนำรุ่นหลังเนี่ยที่เป็นเยาวชนเป็นอย่างเนี่ยถ้าหมู่เขาทำได้แต่รุ่นหลังมันทำมันก็จะทะเลาะมันก็สืบทอดกันจุกนี่บางปู่บางคนแบบจุกมันดีจุกในพระพุทธเจ้าดีกว่าจุกคนทำดีนี่มันผิดจริงนะมันผิดจริงแต่ถ้าจุกคนทำแบบนี้นี่จุกเป็นเสียข้าวเสียของเนี่ยหรือว่ามันผิดจริงเช่นอาณาถปิฎกมหาเศรษฐีนะสมัยพุทธเจ้านะเปิดเป็นพระโสดาบันเปิดมือตามเปิดสร้างวัดเทวันเนาะที่นี่เป็นมีลูกทั้งคนมันบอกใครเข้าวัดเข้าวาบ่สนใจบ่สนใจเรื่องวัดเรื่องวาอย่างต่างๆนะอาณาถปิฎกก็มาเกิดในใจว่าอย่างใดจะเพื่อลูกของเขาเนี่ยได้น้อมคิดน้อมใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเลยบอกว่าวันปลูกนี่นะพระพุทธเจ้าคนจะเสด็จมาถึงวัดหลวงปู่นี่นี่นะสมมตินะคือไปเด้อมาต้องไปเนี่ยอย่างคือไปวัดก็ได้กันนะมาต้องเนี่ยอย่างก็ได้คือไปวัดก็ได้กันนะวันจะคือปังดอกแค่ไปวัดนะมันต้องไปเนี่ยอย่างคือปังวันปลูกมามันก็มาได้นี่มาวัดหลวงปู่ได้นี่ได้ละปังมาแหมวังคือไปนั่งศาลานะทีแรกนี่ไปแค่เข้าวัดอย่างเดียวนะเข้าไปในบริเวณวัดอย่างเดียวต้องไปนั่งศาลาอย่างสักอย่างนะแหมวังคือไปนั่งศาลามันก็ไปนั่งศาลาปิดมาบางผมไปนั่งศาลาไม่เรียบร้อยละปอกคือปังได้สอบปังเถอะแฮมวันบอกว่าคือนั่งจนพระพุทธเจ้าเสด็จมาคือไปนั่งขนาดถ้าพระพุทธเจ้าเสด็จมาเถอะก่อนต้องไปไหนเถอะอยู่หันก่อนถ้าพระพุทธเจ้าเสด็จมาเนี่ยก็ปิดมาบ้างเลยมันก็ไปนั่งศาลาพระพุทธเจ้าเสด็จมาปุ๊บปิดมาบ้างได้ตังได้3 ตังค์อะไรแหมย่างก็คือ
แห่งวันไปนั่นท่านฟังพระพุทธเจ้าเทศแต่หัวมันเทศแล้วนะต้องไปอย่างนั้นว่าพระพุทธเจ้าเทศแล้วนะมันก็ไปฟังพระพุทธเจ้าเทศอย่างก่อนเกี่ยวกับอย่างบางผู้บางคนเนี่ยสถานแบบลงเนาะบางทีมันมีหลายทีแล้วกันนะถ้าเวลาที่เจ้าเทศทำมีดักปิ้งนะเวลาที่เจ้าเทศทำเอาละวันที่เจ้าไปโอ้ตอนที่เจ้าเทศทำนะนี่ตรงนี้ฟังเอาใส่กาวไหมฟังแบบไหนมันต้องจับใจฟังมันใช่ยังอันที่สี่ไปเลยได้รับปันละโอ้ได้รับปันเลยปันของconนักนะเดี๋ยวนี้น้อยบอกเราก็แสนเดียวเราก็แสนเดียวทำพระพุทธเจ้าแล้วก็จับใจฟังว่าพระพุทธเจ้าเตะเรื่องไม่ยังเตะเรื่องไม่ยังเพิ่งจับใจฟังไม่ได้ในที่สุดก็เลยพระพุทธเจ้าเสด็จมาพบพระพุทธเจ้าเกศกันมือตากันทักษะศีลกันภาวนาการปฏิบัติตัวเองอย่างไรเพื่อไปสู่พระนิพพานได้อย่างทำจิตใจสงบเป็นอย่างไรเกิดความเข้าใจในการทำพระเทศนาของพระพุทธเจ้ากลับไปบ้านอันนี้ก่อตามคือปั่นเบาเบาเพราะทราบซึ่งในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละคำว่าจุเมื่อคนทำความดีเนี่ยมันก็เสียหายแต่ว่าถ้าจุเมื่อคนเสียเข้าเสียของเนี่ยอย่างพระปู่คนเนี่ยเวลาอยากกินลูกยากกินเนาะแกงผักกาดลูกใส่เกลืออาจจะนักน้อยอาจจะเค็มน้อยแต่ว่าแม่แทนที่จะแม่แทนที่จะอู้อย่างเนาะอู้เพื่อกำลังใจนะนี่บางผู้บางคนวันนี้ให้เจอมะกาวนี่อย่ามากินแต่แกงว่ะอู้หัวอู้ดีนะลูกเลยบอกว่าอันของแม่เนี่ยคนเดียวน่ะลูกเลยนะกินจานเลยลูกเนี่ยกินจานเพราะเขาไปจานอู้เขาเนี่ยแต่ถ้าเขาจานอู้เขาบอกว่าวันนี้ใครแก่งพักกันน่ะลำเดียวถ้าว่ามันลดเหลือสักน้อยเจ๊เขาถามเลยอ่ะลูกคนนี้กำลังใจเนาะมีกำลังใจในการกินกับยักษ์ของกินต่อไปนะเพราะปู่เขาก็ต้องอย่างสมมติเขาอยากจะให้เราเขาวัดเนาะวันนี้แม่ใครสบายจะได้เนาะเอาเข้าไปใส่บาตรเจ้าวันศีลเนอะเข้าสารนี่นะอย่าทำมันไปนะเอาแต่งอันของกับมันได้บุญนะได้บุญฉะนั้นการที่เขาเป็นชาวพุทธเนี่ยก็ถือว่าเป็นหน้าบุญหน้ากุศลที่ใดที่เขาจะได้ทำบุญขั้นยิ่งใหญ่ของสถานที่นี้เนาะคนมากหน้าหลายตาที่เขาก็เคยหันก็มาหันกันเขาก็ถ้าเขาทำได้จริงๆก็จะทำให้เขาดีมีความสุขสุขโขบุญญาตอุเทโยความสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้ธรรมจารีสุขังใจติผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทางศาสนาพลังมั่งค่าบ่มีกิจกรรมเหมือนเขาเพิ่นบอกผู้ชายนะที่จะมารอเจียนขันที่จะมาการรักษาศีลภาวนาเหมือนกันนับว่าพวกเขาที่ได้มาเกิด
เป็นในพระพุทธศาสนาของเขานี่ก็ถือว่าเป็นหน้าบุญอันยิ่งใหญ่ที่เขาจะต้องจดจำไว้เป็นประวัติศาสตร์เป็นประวัติศาสตร์ถ้ามันมีเหตุมีปัจจัยมันก็ได้มาหารกันเนาะถ้ามันมีก็ต่างคนต่างอยู่ก็อยู่บ้านเก่านั่นนะอยู่บ้านเก่าก็สิ่งแวดล้อมเก่าน่ะแต่วันนี้วันปู่มานะเขาทำคิดใจสบายสบายเหมือนนกนะนกมันบินตัวไปมันก็ได้ไปยึดมันถือมันว่านั่นเป็นบ้านมันเป็นอย่างมันเขาก็มามันเหมือนกับมาแอวแสดงบุญในสถานที่ของอำเภอเมืองปังก็เป็นอำเภอน้อยๆที่ว่าในจังหวัดลำปางเนาะถือว่าเป็นอำเภอที่แยกจากอำเภอใจโฮมมาก่อนที่ขึ้นชื่อรือจานที่สุดก็คือน้ำตกเจ็ดซ้อนี่คือน้ำตกเป็นน้ำตกธรรมดาน้ำตกเกี่ยวกับน้ำห้องอย่างต่างๆนี่ก็ขึ้นชื่อรือจานแต่ว่าสถานที่บ้านตรงฟงนี่ก็บังไก่จากน้ำตกเจ็ดซ้อไปจอดได้บังไก่กันอยู่ในโซนเดียวกันแต่มันคนละตำบลก็ได้นี่ตำบลเมืองปางอันนั้นตำบลแก่ซ้อนะตำบลแก่ซ้อแต่ก็อยู่อำเภอเมืองปางเหมือนกันฉะนั้นก็นับว่าวันพรุ่งนี้ขอเชิญชวนเนาะญาติโยมมาทั่วทุกสารทิศเอาก็เป็นลูกของเป็นบริษัทเดียวกันพิสุนีวาสุวาสิกาที่เขาจะร่วมแรงร่วมใจกันเป็นสามัคคีอันหนึ่งแล้วกันแล้วก็พระที่เพิ่นจะมาร่วมนี่ก็เดี๋ยวนี้เพิ่นก็หลวงพ่อที่อาจารย์นายงเนาะเปิดก็มาเป็นเข้าเป็นทีมนักสถานที่นี้มาพอมาคอยอันใดมันขาดรถบกพร่องอย่างต่างๆก็แนะนำการทำกันไปฉะนั้นญาติโยมที่ตั้งใจถ้ามาก็ได้ก็เป็นอย่างนั้นตรงคิดตรงใจมานะตรงคิดตรงใจมาว่ายกมือไหว้สารวมอนุโมทนาสาธุกับที่จะได้ทำกิจกรรมรอเรียนภาษาเอาอยู่บ้านเขาก็ได้บุญด้วยกันก็เดี๋ยวนี้เขียนนักแล้วเขียนที่เป็นล้ำนะโอ้โหนับมาได้เลยญาติโยมจะมาร่วมบริจาคกันก็มาร่วมบริจาคกันได้เนาะอย่างน้อยเขาก็มาดูว่าอำเภอเมืองปางเป็นอย่างไรมันสภาพเป็นอยู่อย่างไรธรรมชาติเป็นอย่างไรเขาก็ได้รู้กันฉะนั้นหน้าบุญหน้ากุศลของญาติโยมที่ได้ทำครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เนาะที่จะกลับมาสู่จุดนี้ได้นี่ก็คงจะใช้เวลาหลายปีอยู่ที่จะมารอบที่สถานที่นี้มันก็คงจะใช้เวลาหลายปีอยู่นี่แหละต่อหน้าบุญหน้ากุศลของคณะศรัทธาญาติโยมที่อยู่บ้านแบบนี้เนาะที่อยู่บ้านแบบนี้หรือว่าที่บวชบริจาคหรือว่าที่มาในวันปลูกนี่ก็ดีบางครั้งบางคราวการเดินทางอาจจะลำบากเนาะบางทีใจถึงแต่ว่ามาด้วยความลำบากบางคนก็เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายทั้งซ้ำหัวเข้าของย้ำห้องเนาะร่างกายของเขาเนี่ยมันเป็นของเขาที่คิดมันเป็นของเขาที่คิดเอาไปเรียกมันถึงมันในร่างกายเขาแก้มันจะเป็นนำเขาจุกมาสู่หัวเขาคิดใจเขาก็ต้องจุกจนนั้นก็แล้วนะจุกมันการเขาขอคิดใจเบิกบานแจ่มใสยิ้มแย้มแจ่มใสกันไปเป็นหน้าบุญหน้ากุศลอันยิ่งใหญ่เพราะว่าในปัจจุบันนี้มีการเรียนรู้เข้าพรรษาแล้วพระสงฆ์พระเจ้าต่างๆก็ได้อยู่จากวัดไผ่วัดมัน
เพื่อจะจำพรรษาจะได้ออกจากวัดไปไหนออกจากมีกิจจำเป็นที่จะต้องไปไปเช่นว่าวัดถูกไฟไหม้ก็ดีหรือว่าจะไปเอาสิ่งก่อสร้างก็ดีหรือถูกโจรถูกขโมยลักแกก็ดีอย่างต่างๆเนี่ยมันจะมีกฎเกณฑ์ที่ว่าที่เรานั่นเกิดขึ้นฉะนั้นพุทธศาสนาของเราใกล้พรรษามาพบก็จะนิยมกันทำบุญเราปู่เราก็ทำบุญหาผู้ที่ลงรับไปแล้วเขาเรานั่นจะไปตกทุกข์ยากลำบากอะไรเขาก็สามารถพูดได้แต่ว่าเขามีเรื่องหลังอย่างน้อยซึ่งก็แสดงความกตัญญูกตเวทีแก่ผู้ที่ลงรับไปแล้วคือเขาได้รับส่วนบุญส่วนกุศลได้รับส่วนบุญกุศลที่เขาได้ทำแล้วก็หน้าบุญหน้ากุศลที่เขาได้ทำแล้วผู้ที่ก็แผ่ไปหาผู้ที่ลงรับไปแล้วมีท่านก็มีบิดามารดาครูบาอาจารย์ตลอดถึงสัมภเวสีตลอดถึงเทวทุกเทวดาต่างๆคือเขาได้รับส่วนบุญที่เขาได้ทำที่เขาได้ตั้งใจทำเป็นว่าถ้าส่งมาแบบถึงมงคลนะบ้านไหนดีนะถ้าเจ้าขึ้นบนบ้านนี่แสดงว่าเป็นมงคลละแต่นี่มันยิ่งกว่ามงคลนะพ่อก็ส่งที่มาหรือนี่ก็หลายลูกเด้อโอ้มีหลายลูกโดยการจิตประมาโดยการเต้นนั้นต่างๆโดยเฉพาะญาติโยมก็จะมานอนกันมานอนสถานที่นี้ก็ถือว่าเป็นความรู้สึกที่ดีที่จะเกิดขึ้นมันถ้าเราได้ตั้งใจแยกแต่นี้มันเป็นไปได้ยากมันเป็นไปได้ยากมากที่จะสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็ถือว่าเป็นหน้าบุญหน้ากุศลของเจ้าของเขาที่จะต้องเอาไปใช้อย่างอื่นเลยร่วมกันเนาะจริงๆก็เที่ยวเขาจะซื้อก็ได้เที่ยวเขาจะซื้อได้แต่ปีนี้เป็นของนี้ได้รู้ไว้หนึ่งก็คือมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่อยากล้มแต่ละที่แต่ละแห่งแต่ละจังหวัดมาหลงแรงหลงใจกันมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ยมันเป็นภาพประทับใจอย่างยิ่งฉะนั้นถ้าอยากล้มที่ได้มากับไปเล่าเมื่อฟังก่อนเราก่อนเคยไปที่เมื่อไหร่อำเภอวังปางกันตุงโป่งโอ้นะหวนแก่นะรอเทียนเข้าพรรษาเทียนนี่ก็จะเอาไปถวายที่พุ่นนะอำเภอฝางเนาะน้ำบ่อสาวาที่อำเภอฝางแล้วก็เอามารอกันที่วัดตรงโป่งถ้าไปมานี่มันจะโป่งมั้ยเนี่ยจิตใจโป่งไปจะจิตใจภูมิวัวจิตใจมันโป่งกับมาวัดตรงโป่งนี่เนี่ยมันจะโป่งสบายใจกันเสียงมันยังชุบไปนะมันจะสบายใจอย่างไรดีก็ในฐานะว่าเขาเป็นพุทธศาสนิกชนร่วมกันอย่างเป็นว่าเพื่อตามทำให้เขาเป็นคนบาปวัฏไม่ยากเกิดมาให้ขาดไปบาปวัฏไม่ยากถ้าเรารักษาศีลก็ทำให้เขาเป็นคนงามคนสมบูรณ์ที่สำคัญก็ดีเป็นคน
างพอรักษาศีลการเจริญภาวนาก่อนทำให้จิตใจเราเนี่ยมีอะไรอย่างก็ได้อันนี้ต้องเป็นได้งานได้เดียวภาวนานี่จิตก่อนแบตเตอรี่สมมติเมื่อจิตเขาสงบแล้วก็จะพิจารณาอย่างได้ง่ายพิจารณาอย่างพระพุทธเจ้าเขาเนี่ยก่อนที่ไปเนิ่นเจตถึงเขาได้กราบได้ไหวคนอยู่ประเทศอินเดียแต่เขาอยู่ประเทศไทยเขาก็ยังนึกถึงบุญคุณของพระองค์เพราะพระองค์มีพระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิ์คุณและพระมหากรุณาธิคุณเอาถึงพระพุทธนับถือเป็นโดยความดีเป็นว่าเป็นมีฐานะปารมีฐานะปารมีคือการเด็กธรรมดาทั่วไปอย่างเขาถวายอาหารได้ใส่ได้ถวายสังฆทานนี่ถือว่าเป็นฐานะปารมีนะแต่ฐานะอุปปารมีนี่มันก็ใหญ่กว่าคุณมาก็มันแบตหมดฟังไปติ๊กๆตกลงฟังปิ๊กไปไหนเด้อหมุนใจเวลาเอาไปผู้หวังมีเท่าใดเอาไปถึงทุ่มเกินกูก่อนแบตหมดอ่ะมันแค่เนี่ยก็มันโหมเยอะก็ฟังมือเดียวนะเดี๋ยวเราหมดเนี่ยใจเขาขวเวลาเป็นมดไงมันมีเวลาหมดละดีกันได้ทอดตลอดละเนาะทุ่มเกินอ่ะสบายมากอ่ะถ้าอันนี้เขาทาละเป็นสับครับก็ขอขอโทษด้วยเนาะแบบทานมดทานมดกูเปิดมาได้เอามาใส่ใหม่เนาะว่ากี้เสียงมันโหมเยอะไปกันนี่เขาขอเอาไปทำดูความเลยเนาะที่อยู่ทั้งบ้านทั้งจองว่าวันนี้พูดถึงจีเลยพูดถึงจีแล้วก็พูดไปถึงทุ่มเกินเมื่อทุ่มเกินบางครั้งบางคราวนี่ถ้าเปิดให้โอกาสเงินนี่ม่วนนะแต่ถ้าให้โอกาสอาจารย์5 นาทีเลยนะก็โอ้มาพูดจะเอาอย่างมานะแต่เพราะว่ามันหาโอกาสว่าเด้อมาเดี๋ยวนี้มันมาถึงจีแล้วเนาะเปิดเอาเครือข่ายมาถ่ายทอดที่นี่เนาะเขาบอกว่าอย่างนั้นน้ำขึ้นคือริจักน้ำขึ้นคือริจักเป็นการเผยแพร่ศาสนาอย่างหนึ่งก็คล้ายๆว่าความโง่ที่สะสมมาเนาะสะสมตัวเจ้าของกล่องนี้นะที่เนี่ยเผยแพร่ธรรมะไปเมื่ออยากยมมีอาหารการกินอย่างอยากจะถวายตัวเจ้าเนี่ยบางปู่บางคนนี่จะรู้แต่ยังว่านะปัญญาครับศรัทธานี่มันต้องมาด้วยกันเนอะจะไปศรัทธานักนำไปผมได้นะคนอู้ยังก็เกี่ยวคนมดนะคนอู้ว่าอันนั้นตนนั้นวิเศษเนอะตนนั้นยังอันนี้ไปเกี่ยวแล้วบางคนปัญญานักนำไปเช่นจะทำบุญเขาทำบุญมันจะได้หว่าคือเจ้าตัวนี้เป็นได้โอ้โหนี่เปิดว่าเฮาทำใจให้กว้างเนอะเราไปใช่ว่าเปิดว่ามันมี2 อย่างนะปาจิปุคลิกทานกับสังฆทานนะปาจิปุคลิก
เจาะจงรูปนั่นรูปนี่เช่นว่าถ้าลูกแก้วมาก็จะใส่มาถ้าเน้นมาใส่ถ้าตุ้งขาวมาใส่จะใส่กับตุ้งแก้วน่ะเป็นว่าเป็นปาจิกุคลิกธรรมหมายว่าเจาะจงตัวเจ้ารูปนั่นรูปนี่แต่ว่าตัวเจ้ามันจะทำชั่วก็เป็นเรื่องของคนเป็นเรื่องของคนแต่ว่าเขาทำนี่ห้องเสียหายเขาทำห้องเสียหายเขาตั้งใจเพื่อเป็นสังฆทานไปได้เจ้าจงรูปนั่นรูปนี่รับรองว่าได้100%ได้100%แต่ว่าเขาไปว่ามันมีข้างหนึ่งเศรษฐีจะถวายอาหารทุกเจ้าจะถวายเป็นสังฆทานนี่แหละทีนี้ก็ไปท่านผมอยากจะถวายอาหารที่บ้านผมนะเป็นสังฆทานครับขอท่านพระคุณเจ้าจัดพระไปสักรูปหนึ่งไปตรวจทั้งหมดผมจะถวายสังฆทานตรงนี้แหละทีนี้มาพระเจ้าเอาว่าตรวจจัดไปดีเลยเศรษฐีมันก็ใครตอบแล้วถ้าพูดถึงนะหูวิธีมันกันนะมันน่าเขารบแล้วบอกใครแต่เศรษฐีก็จำเป็นต้องเคารพเพราะว่าเป็นตัวแทนของสงฆ์นะสมัยเขาของตุเจ้าตัวนี้ไปปุ๊บเศรษฐีก็เตรียมน้ำไว้ละเตรียมน้ำล้างเท้าตุเจ้านะการกินยังตีขันนั่นเลยจากนั้นตุเจ้าตัวนั้นก็กลับวัดมีแห่งขั้นเจอกันโดยบังเอิญแต่เจอในน้ำของสงฆ์นะคือเจ้านี่เจอในน้ำของสงฆ์แต่เจอในฐานะบุคคลเหมือนกันนะปะกันโดยบังเอิญพอดีแกเอาเสียมยังโห่ไว้ฮันก็ใครเพื่อเศรษฐีกำเสียมนะมาให้แกนะตัวเจ้าตรงนี้นะเศรษฐีสุมาแล้วเอาตีเนี่ยละตีนี่อันนี้เสียมไปตัวเจ้าโอ้โหท่านเศรษฐีไปโอ้เองยังเองมันถูกนะมันทำมาถึงตัวเจ้านะก่อนวันนั้นท่านเศรษฐีไปมันทำมาไปบ้านท่านเศรษฐียังล่างข้าวยังจัดอาหารการกินเรื่องอาตมาท่านเศรษฐีก็เลยบอกว่าท่านมันคนละเรื่องนะไปวันนั้นท่านไปในน้ำสงนะเพราะว่าพระเจ้าเป็นสงท่านไปในน้ำสงผมเขารบสงนะอยากโยมทั้งหลายเวลาเขาทำบุญเนี่ยข้าพเจ้าทั้งหลายขอถวายซึ่งภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายนี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายนี้เพื่อประโยชน์และความสุขแด่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเพิ่นนะหมายถึงทุกเจ้าในประเทศไทยและต่างประเทศเลยนะฉะนั้นถ้าทุกเจ้าตรงไหนบัดนี้ก็เป็นเรื่องของคนนะแต่ว่าเขาเสียหายฉะนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างต่างออกที่ก็อยากรู้ก็ต้องไปเข้าใจทนเขามาเสียหายอย่างสมมติว่าคนบอกว่าทางภาคใต้เกิดน้ำท่วมนี่เนาะเกิดน้ำท่วมขึ้นมาเขาก็มันก็มีเจ้าหน้าที่มาบอกว่าใครจะช่วยน้ำท่วมที่ภาคใต้ห้องเขาก็
เขาเอาหอมไปที่เขาหอมนี่เขาได้เลยนะเขาได้เลยแต่ว่าเจ้าหน้าที่มันจะเก็บไว้เป็นส่วนตัวมันอย่างมันเองมันก็ทับกรรมมันเองแต่เขาหอมเขาได้มันมีเรื่องนึงนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พระคุณเจ้าจังทั้งสถานีเป็นคงจะเล่าไม่ได้นะอาตมาก็บางทีก็โอกาสมีก็ฟังบ่บางครั้งก็จะว่าฟัง1 วันเหมือนกันนะฟังเป็นบางโอกาสเนาะมันมี2 คนผัวเมีย2 คนผัวเมียเดินทางมามันใกล้วังที่นี่เมียมันเนี่ยใครกินของในวังอาหารการกินในวังมันเป็นอาหารละเอียดอร่อยเนาะมันเหมือนอาหารเฮาตั้งเฮาแกงนอแกงผักกาดพวกอย่างนี้นะของเปิ้ลนี่ก็ยอดขนาดเป็นอาหารที่ละเอียดอ่อนคนธรรมดากินไม่ได้กินนะแต่ว่าเมียนี่ใครกินนะใครกินของในวังนะแล้วจะยากอย่างไรล่ะยากอย่างไรจะไปกินของในวังได้เลยใช้แทนล่ะคือผัวนี่ปอบเป็นผู้เจ้าปอบเป็นผู้เจ้าน่ะปวดหัวไอ้กับปวดหัวสมัยเขาคงจะต้องมีเนาะเดี๋ยวนี้มันเป็นมีดปอกนะสมัยเขานี่ถ้ามีใกล้อย่างแบบนี้นะเขาจึงว่าเนาะปวดหัวเจ็บหัวหรือว่าปวดหัวเจ็บหัวแต่เดี๋ยวนี้มันเจ็บเลยมันเป็นมีดปอกเราให้เจ็บกว่านั้นแล้วก็ที่หลังนี่ต่อไปมีหน้าบานในวังปุ๊บได้อาหารมาละโอ้แกสำรวมนี้เลยโอ้ทุกเจ้าเวลามีหน้าบานเนี่ยเปิดว่าเราจะมองแต่ในบาตรจะไปมองคนที่ใส่บาตรเนอะทุกเจ้านะเรามีหน้าบาตรในเศรษฐีว่า75เนี่ยเรามีหน้าบาตรเราจะมองแต่ในบาตรเราจะไม่แลบลิ้นเมื่อข้าวยังไม่ถึงปากเราจะไม่อ้าปากในผ้าเมื่อคำข้าวอยู่ในปากเราจะไม่พูดนะบางคนเนี่ยโธ่เข้าอยู่ในปากเงินอู้อยู่มันเป็นแล้วว่า1อู้เหมือนทับ2ที่เขาอยู่ในปากมันจะกระเด็นใส่ของกินเขามันจะล้ำนะของกินนี่สังเกตดูนะถ้าก่อนที่เขาจะกินนี่ไผ่ก็ยังแอปเปิลนี่เนาะแอปเปิลเวลาอยู่ได้ให้กินสุมาเลยลองเอาเกี้ยวเขาอ่ะลูกให้กินไผ่ก็กินนะเกี้ยวไปนะนี่ไผ่กินนะมันไผ่ก็กินแล้วทำเข้าปากแล้วโอ้ทุกเจ้านี่ก็โอ้สอนล้มเป็นผ้ากองเนอะเป็นผ้ากองบวชมาในวังพระเจ้าอยู่หัวโอ้โหเฮือเสนาเอาอาหารการกินอย่างนี้แหละไปใส่ปากทุกเจ้าตรงนี้นะโอ้โหทุกเจ้าตรงนี้บอกเคยปักบอกเคยปกเขาเคยหันทุกเจ้าตรงนี่เหลวปักของสักปักสักเป็ดสักปักแขนสักปักสักเป็ดทุกเจ้าตรงนี้มาดีแท้ดีกว่าโอ้โหเดินก่อยเดินไปน่ะสมุกสงเงียบแต่แล้วแกก็เอาแกเอาอาหารในวังมาแกก็ล้วงพาเหลืองอะไรล้วงพาเหลืองก็เอามาเอาอาหารมากินด้วยเนี่ยแล้วดีอกดีใจได้กินของแม่เลยไม่น่าหลายวันเลยนะน่าหลายวันเลยพระเจ้าอยู่หัวเขาใส่บาตรทุกวันเนาะเมื่อเสนาบางทีแค่ไม่ได้ใส่ของเมื่อเสนาน้ำหมักใส่พอ
อดีมามีวันหนึ่งพระเจ้าอยู่หัวก็มีความคิดว่าทุกเจ้าเปิดกินฮะบาททุกวันน่ะเปิดดูที่ไหนฮะหรอเปิดดูที่ไหนฮะใครพูดว่าเปิดดูที่ไหนแท้ใครวันหน้าใครไปไหว้เหมือนไงใครไปไหว้สาเปิดคนเป็นภาพดีแท้ๆไงเปิดว่าสักครั้งนักมันโกรธดีนะเขาต้องไปสืบไปอย่างว่าเป็นยังไงของพระเจ้าคนนี้นั่นเองการนั่นนะอามาตย์เนาะอามาตย์ก็อามาตย์ก็โดยพระเจ้าคนนั้นโดยคนไปใกล้จะถึงที่ก็หัวผ้าล่ะหัวผ้าหลวงเป็นชาวบ้านเว้ยที่นี่ถ้าเอามานี่ของนี่เราสมองนะถ้าอู้สื่อได้นะถ้าอู้สื่อนี่มันแบบนี้ผลดีเลยนะถ้าถามว่าเอามาดูเจ้าหลวงนั่นเปิดไฟไหนยังไงนะถ้าเอามาไปอู้เพิ่นแก่ดูเจ้าแก่แล้วฮะมันเป็ดพบบ้านมันมาทุกมันมาเอาของในวังมันไปสู่เมียมันเป็ดคนบ้านมาปอกบวชนะมันอันนั้นไม่จะเกิดขึ้นโอเคกว่าถ้าอูเนี่ยหนึ่งพระเจ้าอยู่หัวจิตคนเฟ้ยเหลือใส่คิดแต่ที่มันดีน่ะเสียวัดเลยนะเสียวัดเลยเปิดเอามาอาหารเยอะนะเปิดเอามาอาหารเยอะเอามาอีกหัวดีเลยบอกว่าพระเจ้าบอกว่าไปยังไงน่ะทุกเจ้าน่ะมันเป็นที่ครับหรอกโอ้ยนะผมก็ช่วยคนไปเนาะเป็นก็เดินไปผมไปคนเป็นไปปุ๊บตั้งอย่างหายปุ๊บเลยนะหัวดีหรอกพระเจ้าอยู่หัวก็ดีอกดีใจที่ว่าโอ้เจ้าตัวนี้ที่เศษที่โสแท้รู้นะไอ้ยังก็เกิดขึ้นหนึ่งพระเจ้าอยู่หัวก็ต้องทำความชั่วถ้าว่าเมื่อว่ามันปอกว่าเจ้าหัวต้องเอาคนนั้นมาต่างชีวิตเลิกคิดใจที่สร้างสมความดีที่เป็นความรู้สึกที่นี้น่ะหายไปหมดมีแต่ความโกรธเขาเลิกความโกรธทำให้คนตกนรกในความโลภทำให้คนเปรตกันความหลงทำให้คนเป็นพระเวรผ่านเลยฉะนั้นถ้าคิดที่เขาปีน่ะเหมือนพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมันเป็นความคิดของอมาตย์ปีเปิดมีหัวสมองนะมีหัวสมองในการอย่างไรก็คือเหตุการณ์มันเกิดในสิ่งที่ดีมันเหมือนซองขี้เหล้าสองคนอู้กันว่าในโลกเนี่ยมันมีอย่างน่ากลัวที่สุดคนนั้นก็บอกว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือพระเจ้าอยู่หัวสมัยพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยสร้างประหารก็ประหารได้หรอกเช่นเจ้าอ้าวเนี่ยเจ้าอ้าวจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าอ้าวที่เป็นกษัตริย์ของเชียงใหม่เนี่ยมันเก่งกว่าขนาดถ้าไผ่รักจะใครนะรักไก่มันได้นะจับมาแกจะถ้าแกว่าโอ้หมอนี่มันมารักไก่คนรักจะใครคนรักขิงรักคาคนนี่นะเนี่ยให้ความพอแล้วเอาไปความพอแล้วในจังหวัดเชียงใหม่นี่ยังที่หินเขตบ้านนะ
บางผู้บางคนนี่ขี่รถทางไปทางนั้นไปนะมันจะมีเจดีย์เนี่ยเจดีย์เทศบาลนะเนาะมันจะมีเจดีย์นะมันไม่มีฐานน้อยอยู่ครับแต่บางผู้บางคนแบบเปิดเอาไปเนี่ยหนังเจดีย์มันจะได้ไปสร้างไว้ตั้งข้างหน้านี่นะมันเป็นเอกสมัยนั้นเจ้าใหม่เขาถูกพม่าหอบน้ำ200 ปีแล้วนะ200 ปีแล้วทีนี้ไอ้คนพม่ามีท่านคนมันดังหน้าในเมืองขนาดถ้าไปแข่งกีฬาเนี่ยมันเก่งกว่าคนว่าดังหน้าเก่งแล้วทีนี้เปิดเอาคนเชียงใหม่ไปแข่งว่าใครจะดำน้ำได้เมืองกว่าก็แข่งกันครับแข่งกันเอาบ้านเมืองได้วงในที่สุดคนเมืองเขาคนเชียงใหม่ชนะมันจะได้ชนะได้ไงแก่มันได้ตาอยู่พื้นหน้ามันโผล่ขึ้นมาเปิดเคยได้สร้างอนุสาวรีย์เนาะที่นี่เทศบาลของเชียงใหม่นะที่หน้าในปีนะนี่เป็นอนุสาวรีย์ของการรักษาส่วนบ้านเมืองเนี่ยเปิดเป็นสร้างอนุสาวรีย์ว่าแล้วแบบนี้2 คนนี่ก็บอกโอ้พระเจ้าอยู่หัวน่ากลัวที่สุดเลยทีนี้มันก็ไปหมอแล้วก็ไปถามพระเจ้าอยู่หัวกันเอาว่าผมจังว่าต้องไม่ง่ายเนาะกำลังกระทับบอกว่าพระองค์กลัวอย่างที่สุดพระองค์กลัวอย่างที่สุดพระเจ้าอยู่หัวสมัยนั้นบอกว่ากลัวเสนาอำมาตย์กลัวยังไงมันจะมาร่วมเขาเมื่อไหร่ก็หูมันอาจจะตั้งตัวเป็นใจให้เขาก็ได้น่ากลัวมากมันจะอันนี้เรื่องที่นี่เขาไปถามเสนาอำมาตย์กันเสนาอำมาตย์กลัวอย่างที่สุดเสนาอำมาตย์ก็บอกว่ากลัวโจรเนาะกลัวโจรเขาอยู่ของมันมากๆเลยเขาผมผู้มันน่ะอยู่มันมาโป้นเขามันมาฆ่าเขาไหนเขาผมผู้มันหนีรอเขาด้วยมันจะสุ่มอยู่แถวนี้มันเอาอะไรอย่างปืนไม่ยิงเขานะเอาดาบเอาฟันเขาผมผู้เขาผมผู้กลัวโจรทีนี้เขาไปหาโจรแล้วไปถามโจรคือโจรคือขโมยนะโจรคือขโมยคือโจรคนที่รักมันจะชอบมันเป็นนิสัยนะบางผู้บางคนนี่ถ้าไปล่างเงินของได้เข็มสักน้อยมันเจ้าเขาบางทีมาซื้อเข้มใจเจ้าเขามุกซื้อเข้มไปหาเก็บซื้อเข้มเอาปากเข้มมันก็เอาเกลือมันเอาซื้อเข้มเอาในที่สุดแก้เป็นเข็มพอดีคนน่าเป็นคนจีนเนาะไอ้ยาเขียนไม่รอดเขียนนี่คนจีนจะรอดเขียนแล้วเราเทเขียวไม่ไหวเขียวเนี่ยไปถามโจรว่าท่านกลัวอย่างที่สุดโจรเนี่ยกลัวอย่างที่สุดกลัวเมียน่ากลัวมากเขาโกนมาหน่อยมันก็บนเขาไปโกนมันก็บนเขาก็เมียเขาเนี่ยน่ากลัวที่สุดทีนี้มันก็ไปถามเมียของโจรแล้วกัน
กลัวอย่างที่สุดบอกถามเมียของโจนะกลัวอย่างที่สุดกลัวคนปากบอกอย่างเขาอุ้มไปเนี่ยบางคนน่ะมันรักชื่อเนี่ยเขาโอ้โหมันจะเข้าใจเขาได้มันเอาตัวเขากันมันเอาตัวเขากันอย่างที่ผ่านมาแต่บ้าเนาะสวที่เอากันเอากายเนี่ยยังโอ้โหเอาแค่หมดแค่ในที่สุดเราได้10 กว่าคนน่ะได้10 กว่าคนเนี่ยเนี่ยเขาผู้คนบางไงบางทีเขาไปเข้าใจเอาคนเดียวเขาเนี่ยว่าเป็นใส่แหน่น้อยมีปัญหาเนี่ยถึงเวลาแท้มันเหมือนกับที่เขากินนี่คนหัวปากนะคนหัวปากเขาเข้าใจมันบางทีทุกเจ้าก็อูเนาะอูอยากอูโยมไปโยมนี่มันปากมันจะเอาแก้นะบางครั้งบางว่าเปิดใช่แผนนะสมมติมันมีว่าท่านบ้ามันเป็นพระเจ้าเขาเป็นพระเจ้าเมืองมันจึงมีเกิดโบนัสมันมีวัดท่านบ้าเป็นสร้างวิหารในสำนักของเมืองเขานี่เขาหมายเขาว่าร่วมกันเป็นเจ้าภาพเนี่ยคือสมัยก่อนเมืองเขานี่มันมีผ้าป่ามันมีกฐินมันไปตัวเลยมันมีผ้าป่ามันมีกฐินแล้วก็ที่นี่มันมีผ้าป่ามันมีกฐินพอดีเจ้าบ้านต้องเกิดกันเจ้าบ้านต้องเกิดกันในการสร้างนะในการสร้างวิหารที่นี่คณะกรรมการก็ไปทุ่มกันแล้วกันว่าวัดเขาวิหารก็สุดโทรมแล้วเขาจะสร้างวิหารแล้วเขาบอกบอกมีเงินวัดก็บอกมีเงินบอกมีท้องที่จะไปสร้างแล้วก็ทีนี้มาเขาจะแน่นอย่างไรจะหาเงินเข้าวัดเนี่ยจะแปลงวิหารเนี่ยโดยเฉพาะเจ้าภาพเสาก็จะอยู่หลายเสาอยู่จริงๆวิหารที่เป็นแปลงภาคเหนือนี่นะบางทีว่าวัดนั่นจะได้น้อยวัดนั่นจะได้ใหญ่เปิดก็ต่างคนว่าถ้าว่าวัดนั่นศรัทธามันนักเปิดกับแปลงวิหารใหญ่ถ้าศรัทธาวัดนั่นมันน้อยก็แปลงน้อยนะไปต่างนั่นทีนี้มันก็มีคนหนึ่งนะมันก็ไปเข้าวัดเข้าว่าอย่างไรสนใจเรื่องว่าและอย่างสมมติว่าวัดหลวงปู่เนาะจะทำอย่างนั้นสนใจมันก็จะว่าเข้าวัดเข้าว่าเกิดบ้างนี้อย่างก่อนใครจะเกิดเหลือวันนั้นมีการประชุมกันว่าจะสร้างวิหารว่าเนี่ยจะสร้างวิหารกรรมการไปเลยปรึกษาเลยว่าเอาอย่างไรดีฮะเพื่อจะให้คนร่วมกันเป็นเจ้าภาพเสาเนี่ยเอาที่ไหนอะไรดีก็เลยไปมันมีกรรมการคนเรื่องหรอกหัวดีน้อยเฮ้ยมันไปบอกแก้วนี้นะคือแก้วก็แล้วกันนะแต่แก้วมันเท่านะแต่แก้วมันเหนือเนอะเป็นแก้วก็ได้เอธิโอเปียก็ได้เป็นแก้วก็ได้แก้วเอธิโอเปียเนอะเป็นแก้วของเขานะทีนี้บอกว่าถ้าคุณไปทุ่มกันนะคือยกมือเด้อยกมือว่าถ้าคุณประกาศว่าเอาเดี๋ยวนี้วัดเขานะจะได้สร้างวิหารขึ้นมาแล้วเพราะว่าวัดเขานี่ก็วิหารเก่าก็ทั้งทุดโทรมไปตามกาลเวลาแต่เขาจะสร้างวิหารใหม่ก็มาจากความสมานสามัคคีของหมู่บ้านเขานี่แหละเขาก็มีผ้าป่า
มีกระถินห้องมีอันยังที่จะมาช่วยเขาได้เงินวัดเขาก็มีเหมือนนักแต่นายอย่างโยมบางปู่บางคนนี่ไปอู้เรื่องวัดนั่นเพื่อจะได้มีเงินแต่นั่นเองวัดส่วนมันส่วนแท้ๆนะบางวัดนี่มีเงินกาไปฟ้าจะได้ซ้ำนะจะบอกแต่บางปู่บางคนไปยกตัวอย่างวัดที่เหมือนมีรายได้นักแบบทั้งเห็นเนอทางอ่ำอย่างเขาเดี๋ยวโอ้บางวัดนี่จะปลูกสีมาแต่ละทีนี่ต้องเก็บเงินชาวบ้านนะแต่ภาคกลางนี่เปิดทักงานแล้วเปิดมีเงินเหลือหลายล้านแต่เขานี่ต้องเก็บเงินชาวบ้านออกอย่างเมื่อกี้ทีนี้มาพบเปิดประกาศเนาะเดี๋ยวนี้เขาจะเริ่มแรกใครเป็นเจ้าภาพเสาวิหารวัดเขาเนี่ยที่กาแฟนี่หมายว่าไอ้คนที่ว่าเนี่ยมันบอกเขาวัดสักอย่างนะจะว่าเป็นหน้ามาตรงนะจะเป็นหน้ามาตรงนะจากนี้ตัวลุงได้พักก่อนนะตัวลุงลาสักพักผมคือแก้วเอธิโอเปียผมเป็นเจ้าภาพต้นหนึ่งฟาดตะลุงนั่นตะลึงมัดไอ้แก้วนี่มันเป็นคนที่ว่าเขาวัดเขาว่ามันจะได้ว่าเป็นเจ้าภาพได้ในเด็กคนอื่นก็อดได้ผมเป็นต้นหนึ่งปากโอ้จดพบมัดเลยในที่สุดไอ้แก้วนี่มันได้หอมนะเป็นห้ามากกันนี่แหละคือในความสมานสามัคคีอื่นก็อดได้ผมเป็นต้นหนึ่งปัดโถจนป้อมมัดเลยในที่สุดไอ้แก้วนี่มันได้หอมนะมันเป็นหน้าม่ามได้นี่แหละคือในความสมานสามัคคีของหมู่เฮาชาวล้านนาไทยนะที่จะต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันฉะนั้นธรรมาภาพก็มันก็ท่านพระมหาเพิ่นก็บอกว่าโอ้ตุลุงอำลาศรัทธาไปก่อนนั่นก็ขอความสุขสวัสดีนะความสมหวังในที่ท่านได้ตั้งจิตตั้งใจในการเป็นเจ้าภาพเตียนที่จะมารอในวันพรุ่งนี้ที่อยู่ทางบ้านทางจองก็ดีที่มาร่วมมาก่อนก็ดีขณะนี้และรวมทั้งคณะศรัทธาที่จะเดินทางมาในวันพรุ่งนี้ก็ขอหน้าบุญหน้ากุศลนี้เป็นตบะเดชะคุ้มครองรักษาเพื่อท่านทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขสัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพอันตรายทั้งหลายเคาะปีเคาะเดือนเคาะมือรับมือตื่นเคาะมาย่างเตียวก็ขอจังพ้นจังตนตัวคณะศรัทธามีความสุขความเจริญโดยอายุวันะสุขภาระปฏิภาณฐานะสารสมบัติตลอดกาลนานเทินสาธุตุลุงอิฐ2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง พอดีเตรียมงานอยู่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะจัดสถานที่สปะสเป็ดวกอยเต็ดมะละกอป้ายก็ดีแขวนตังผู้นำหมู่บ้านก็ช่วยกันคนละไม้ละมือประดับตกแต่งก็ได้รับเมตตาจากท่านอาจารย์พระอาจารย์สงวนสุปภาโสได้เมตตาคันรายการเข้ารายการพอดีท่านครูบาอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจผอ.วัดฝ่ายหินว่าผมจะถ่ายทอดไปถึง4 ทุ่มนะอาจารย์ว่าโอ้ตกใจก็เงี้ยอย่างใดดีงานก็ดีเตรียมยังมีหลายอย่างที่จะต้องทำก็พอดีญาติโยมทั้งหลายครูบาอาจารย์ของอาตมาภาพพระอาจารย์สงวนสุปภาโสซึ่งเป็นผู้ทรงภูมิรู้ภูมิธรรมหลายอย่างหลายประการเนาะศรัทธาญาติโยมฟังที่ท่านอาจารย์ได้ได้แสดงธรรมไปเมื่อสักครู่ก็คงจะพอจะประมาณได้ว่าโอ้ท่านอาจารย์มีความรู้กว้างขวางประวัติศาสตร์ก็รู้ละเอียดเนาะทางพุทธศาสตร์ก็รู้
อย่างลึกซึ้งนะแล้วก็ทางวัฒนธรรมประเพณีอย่างต่างๆท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่ทรงภูมิหูทรงภูมิธรรมเป็นพระสงฆ์ที่มีพรรษาอาวุโสสูงนะสตาแต่ว่าเป็นคนสมถะเป็นคนที่บ่หวังยศบ่หวังลาภสักการะตำแหน่งอย่างมาอยู่ที่วัดตรงโป่งของเฮาก็มาช่วยการช่วยงานครูบาอาจารย์หลวงปู่พระราชจินดานายกได้อูกับหลวงปู่แต่แรกว่าผมมาฮับตำแหน่งเจ้าอาวาสนะหลวงปู่ผมขออยู่ที่พระธาตุมนเวียงซึ่งปัจจุบันนี้ท่านอาจารย์เจ้าก็อยู่ที่พระธาตุมนเวียงจากที่เป็นเหล่าอุกนะสถาไปเดินทางเข้าไปที่หันก็กลัวผีกลัวช้างกลัวงูเงี้ยวเขียวคอแต่ปัจจุบันนี้ไปแล้วก็จื่นตาจื่นใจวันพรุ่งนี้ศรัทธาญาติโยมมาที่การรอเตียนที่วัดตรงโป่งจะแนะนำทุกคนให้ได้ไปแอวที่พระธาตุมนเวียงไปดูศิลปะการปั้นปูนของท่านอาจารย์ศิลปะปูนปั้นลวดลายล้านนามีอยู่นี่มดศรัทธาลวดลายที่เปิ่นวัดวาอารามต่างๆที่เปิ่นมีอยู่ต่างล้านนาต่างภาคเหนือของเฮาท่านอาจารย์เจ้าเปิ่นก็ได้จำลองมาไว้ที่พระธาตุมนเวียงครบถ้วนเนาะวันพรุ่งเขาไปแอวกันตอนนี้จะให้ท่านอาจารย์ได้พักสักกรรมก็เดี๋ยวจะสวดโยโกห้องสวดมนต์ด้วยกันที่นี่ก่อนจากนั้นช่วงตอนดึกเนาะที่ยังบาจบรายการเตือก็ถึง24 นาฬิกานี้ก็คงจะกราบนิมนต์ท่านอาจารย์ได้มามาจากับศรัทธาในภาคดึกแห่มสักรอบหนึ่งเมื่อนานเตือได้มาถ่ายทอดถึงพื้นที่ครูบาอาจารย์ที่ทรงภูมิหูภูมิธรรมบ่ค่อยได้แสดงธรรมในไปกว้างขวางอย่างนี้เนาะก็จะขอให้ท่านอาจารย์ได้แสดงธรรมโอกาสตั้งหน้าก็จะได้กราบนิมนต์เข้ารายการด้วยการตีลำปางพ่องตีคลื่นสีขาวของเฮาพ่องนี่ครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัตรก็ซึ่งก็เป็นคน ตังเวียงปะเป้าด้วยกันกับท่านพระอาจารย์สงวนสุปภาโสเนาะก็ได้รู้จักกันมาเมินนานละนะแต่ว่าในการร่วมงานก็ยังบ่ได้ร่วมงานกันแต่โอกาสต่างหน้าก็คงจะมีโอกาสเก่ากับผมในนามของครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวต้องขอบคุณท่านอาจารย์พระอาจารย์สงวนสุปภาโสมาช่วยเติมสีสันช่วงเมื่อค่ำยามแรงนี้คือศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้รับฟังน้ำฟังธรรมฟังเรื่องราวเป็นสาระมากมายเนื้อคำเนื้อถวายความเคารพครับท่านอาจารย์จะได้พักผ่อนตุลุงท่านตุลุงสนันหรือว่าตุลุงยองเนอะศรัทธาญาติโยมได้เดินทางมาถึงละเนาะก็ได้พักผ่อนเดินสำรวจตรวจตาสถานที่พอสมควรแล้วก็กราบนิมนต์ตุลุงมาเข้ารายการได้พบปะกับศรัทธาญาติโยมเอิญเจิญจวนเท่าแก่อีพ่ออีแม่ที่อยู่ยังบ้านยังจองได้ยินน้ำเนียงเสียงปากน้ำเนียงเสียงธรรมของท่านอาจารย์ตุลุงมีคนไปส่งแล้วยังตุลุงเป็นจะไปส่งน้ำไปอย่างก่อนเนาะท่านอาจารย์ตุลุงยองเด้อกราบนิมนต์มาช่วยกันจักกรรมเนาะศรัทธาอีพ่ออีแม่เท่าแก่ทั้งหลายพี่น้องลำปางของเฮาช่วงนี้เวลานี้เนอะวันนี้จัดรายการนอกสถานที่เนอะศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายเพราะฉะนั้น ก็คงบ่เหมือนปกติทั่วไปเนาะวันนี้ก็จะเป็นการบรรยายนอกสถานที่สลับสับเปลี่ยนครูบาอาจารย์เปลี่ยนกันเนาะได้มามาจ๋าครูบาอาจารย์ของอาตมาตุลุงยองท่านอาจารย์ชัยวัฒน์นาคเสโนได้เดินทางมาถึงตะกี้ละศรัทธาก็กราบนิมนต์ท่านตุลุงได้นั่งก่อน เดี๋ยวจะปั่นไม้ตุลุงต่อไปแหม2 ชั่วโมง ถวายความเคารพตุลุงครับ ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์อันมีท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านอาจารย์พระมหาสมชาติชาตปัญโยแล้วก็ทีมงานเนาะถ่ายทอดเสียงนอกสถานที่ต่างวัดฝายหิน
โดยการนำของตุปิหนุ่มตุปิตะวันเขาลูกพระลานเนนเนาะเพื่อว่าจะได้ให้เสียงนี้ไปถึงศรัทธาญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านต่างจอง บัจจัยก็มีกระเสียงมีภาพตัวเนาะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันเริ่มงานเนาะก็มาหันสถานที่เปิ้นก็อลังการเป็นโต๊ะเป็นเต็นท์เปิ้นจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยสถานที่สนามก็กว้างขวางแล้วก็ตั้งบนวัดบนวาก็เป็นที่พำนักพักอาศัยของพระสงฆ์ที่เปิ้นจะมาจำวัดกันในค่ำคืนนี้ตุลุงเขาก็ออกเดินทางมากัน โดยอาศัยรถของพี่ไอ้นิกรชายน้อยจากหนองล่องก็สาเหตุที่มาค่ำก็คือโชเฟอร์เพิ่นไปฮับทหารโดยเนาะเพื่อจะมาถึงตุลุงนี่ก็ไปฮับสมณเณรพระอาจารย์เอาลักษ์ปัญโยนันท์โดยเจโดยเอกขึ้นมาถึงวัดพระธาตุโดยน้อยก็พอจะ5 โมงแล้วเนาะก็เลยมาถึงนี้ยังเจ้าอยู่เนาะก็ขอเจริญพรกับศรัทธาที่อยู่ในบริเวณนี้ตัวเองอากาศก็บ่มีฟ้าบ่มีฝนเนอะอากาศก็เย็นสบายศรัทธาญาติโยมสถานที่เพิ่งก็กว้างซึ่งการหล่อเตียนนี้ก็ตามโครงการที่เราได้ฟังจากแผ่นสปอร์ตก็ดีที่เขาจะได้ช่วยเหลือโรงเรียนขนาดเล็กแล้วก็การน้ำก็ไฟยืดอายุเวลาของพี่น้องที่เปิ้นฟังกันทางขึ้นวัดบุญญาวาสวิหารเนาะกองอย่างนี้นี่มันก็ต้องใจทุนเนาะการน้ำก็ไฟกาอย่างนะก็แสดงความยินดีกับอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยอันนี้เปิ้นก็ต่อสู้กับโรงเรียนขนาดเล็กมาเป็นเวลาหลายปีแต่เมื่อเปิ้นบวชมาแล้วนะจนถึงเวลาที่ว่าเปิ้นมาบวชเป็นสวาตุเจ้าขนาดบวชใหม่ๆนี่ศรัทธาญาติโยมเปิ้นก็ออกเดินทุดงนะเตียวสันทีไปค่ำไหนนอนหั่นอันนอนธรรมดานี่ตุลุงก็ว่ามสังนะแต่ว่าเป็นนอนป่าเหี้ยวนี่กะจิตเปิ้นแข็งนักแกนะญาติโยมทั้งหลายนะป่าจานี่มันเป็นที่เผาผีจีกระดูกมีความสงบเงียบสมัยแต่ก่อนนี่เปิ้นก็จะเข้ากรรมจากครูบาอาจารย์สมัยแต่ก่อนนี่เปิ้นมีไฟฟ้าเปิ้นมีอย่างซักอย่างเปิ้นก็ไปนั่งกรรมฐานนะปีกวิเวกแต่ก็ไปจิเตียนปูจมปูจาไปหยาดน้ำเนาะแผ่เมตตาให้สัมภสัตลุดพ้นต่างๆแต่ก่อนนี้เปิ้นอย่างอี้เนาะเปิ้นไปปีกวิเวกแต่แล้วก็บัดเดี๋ยวนี้คำว่าเปิ้นเข้ากรรมนี่โธ่มีไฟฟ้าเหื่อห้ามมีแผ่วเปิ้นไข่ซาลาเปา มันมาเป็นที่น่ากลัวญาติโยมฉะนั้นก็ตั้งอาจารย์ท่านพระมหาสมชาตินี่เปิ้นต่อสู้สุสานที่ไหนเปิ้นไปนอนเจริญพรโยมเด้ออยู่บ้านไหนโยมแม่แต่งแม่อำเภอแม่แต่งปุ่นน่ะโอ้มาไกลได้โอ้เจริญพรต้อนรับเด้อโอ้อันนี้แม่เขาก็มากันหลายเนาะจ้างฟ้อนก็มาด้วยนะแต่ก็โอ้โยมนางสาวพันนิตาพรหมมินอันนี้เปิ้นมาแปลงดอกแปลงดวงด้วยเนาะเจริญพรยินดีเน้ออันนี้งานไหนงานนั้นเปิ้นถึงบ่ผิดพลาดเปิ้นก็มากับคุณแม่ทองคำพรหมมินตัวน่าหลายคนเนาะหลายท่านเนาะตุลุงก็พอเมื่อคืนนี้ตุลุงนี่แต่ตาลายหน่อยนะไฟฟ้ามันก็บ่แจ้งก็อู้ไปก็ยุงก็ครบตุลุงตบก็ไม่ได้โอ้
น่าได้เป่าเอานะกะ มองพ้องกับว่าเจ๊ถ้าลงไปตบบนเยอะหือเป็นบาปนะใจใบก้อนให้ว่า เจก็ว่ากำไป เป็นกำแต่พ้องเล่นพ้องนะตอนนี้ถวายการต้อนรับนิมนต์ท่านพระอาจารย์เน้นรักปัญญนนันเนอเปิ้นมาทีมเดียวมันกำมันมีอีกแม่เมื่อครั้งก่อนนะครั้งแรกนั่นนะตุ้ลุงมีรถอ่ะปวดตัวเวเลยเดี๋ยวตอนนั้น ตุ้ลุงมันมีคือมันภัยมันจะติดกับหูน่ะไปเวียงแหงกับปวดตัวเวไปเวมามอนวิลิโอละอะไรเดี๋ยวตอนนั้นลอยแพตุ้ลุงแล้วไปบอกให้ท่านอาจารย์นะอาจารย์พระครูอภิวัตรประกาศรถไผ่ว่างพ้องเอาตุ้ลุงใส่ไปกำ เกือบจะอยู่ไอ้ปุ้นอ่ะแล้วก็คราวก่อนเนี่ยการที่ครั้งแรกที่มาวัดทุ่งโป่ง แต่บอดีรถมันเต็มมาเนาะเจ๊กับไปเด้อผมคนนี้พระอาจารย์เน้นแล้วก็ไปเด้อผมคนนี้กะก็เลยมาเดือนนี้เป็นว่ากรรมมาทันว่าอาจารย์เน้นรักมีรถอ่ะโทรมาหาตุลุงพกก็ไปด้วยกันง่ายอ่ะมาด้วยกันไปด้วยกันเนาะ น้องเจก็มาตัวแล้วนอกตอนนี้ตุลุงก็จะนิมนต์ท่านพระอาจารย์เน้นรักพบปะกับพี่น้องศรัทธาก่อนเพิ่นมากันหลายนะอาจารย์เน้นรักเนอะแล้วก็เพิ่นถ่ายทอดเสียงไปที่วัดฝ่ายหินแล้วก็ทางบ้านเฮาตัวที่วัดห้วยตองซักแล้วท่านมาหาไลฟ์สดตัวนะครับไว้สารนิมนต์ครับเจมานั่งเห็นไหมเนี่ยมานั่งขอกราบนอบน้อมยังกุลพระติทาไรรัตนาผ่านแผ้วพระเกี่ยวเจ้าทั้งสามประการไม่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสารณะที่เปิ่งของหมู่เฮาทั้งหลายขอกราบไว้สาบุญญาปรมีธรรมครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ที่ในวันนี้แล้วก็ขอเจริญปอนอย่างคณะสัตยาติโยมศรัทธาสาธุชนคนดีเฮาทุกท่านวันนี้อาตมาภาพสามเณรรักปอนโยนันวัดสันเมืองตำบลหนองล่องอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนก็ได้มีโอกาสมาห่วมกินห่วมตาลมีโอกาสมาได้ได้จ๋าเนาะที่วัดตรงโป่งเฮาแห่งนี้เกือบจะมาได้มาละสลายญาติโยมวันนี้นะก็เกือบจะจ้อยว่องเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่บ่คาดคิด อยู่โชเฟอร์เปิ้นก็บอกว่าเปิ้นบ่ได้มาเอาจะแย่จะใดนี่วันนี้นะอาตมาภาพก็ยุ่งหมอก็มานัดตัดวันนี้เหรอไปหับยาก็เปิ้นก็บ่ห้องจื้อแต่ก็เตือนนี่คำเดียวพวกก็ห้องจื้อละวันนี้หมอก็นานห้องจื้อเหียเอาต่างเพก็ไข้มาเอาอย่างไรเรื่องโลดเรื่องลางเสียงก็แหบอยู่นะศรัทธาญาติโยมว่าเสียงก็ยังแหบอยู่บาดเป็นท่าไปทางเตื้อแต่จะอย่างใดถ้าเฮาบ่แข่งใจมาก็คือบ่ได้มาก็เลยโทรหาหลวงลุงว่าหลวงลุงไปละกะย้ำได้ไปเตื้อใช่อันกับผมขอติดไปได้ก็ตึกอะไรตั้งหลังก็ได้ก็เดียวกันเนอะนี่หรอก็เดียวกันเนอะแล้วเขาก็ซ้ำโชเฟอร์ก็มาท่าขจายแล้วไปฟังผลเลือดตัวเก่าเอาละเครียดเอาก็ดูว่าวันนี้นะความดันก็จ้างเบาหวานก็จ้างน้ำตาลก็จ้างเสนอมาขึ้นก็ไหนก็ขึ้นก็มันขึ้นสูๆเถียนี่เนาะใจขึ้นอะไรก็ปอมันน่ะแต่พอดี พอดีเจโทรถามยังอยู่โรงพยาบาลอยู่นะเจมองมาเถอะกะขจายแหละก็ไปขจายได้หมอมันบ่ห้องจื้อเฮาอ่ะ หมอบ่ยอมหมอบ่ห้องจื้อเฮามีอย่างใดเอาดิวนี่มันดาวของเราแหละก็เลยกว่าที่จะได้มาเนาะหลวงลุงเปิ้นว่าโอเคกะชายน้อยบอกว่าได้
โอ้ใจดีมุ่งเฮาถึงว่าอาตมาถึงได้ว่าออกอากาศในวันนั้นแล้วว่าถ้าบุญนักก็จะได้มา ถ้ากรรมนักก็หมดท่าอาตมาถึงแบ่งไว้สองอย่างก็จะค่อยก็เมื่อยสดาญาติโยมอาตมานี่นะก็จะค่อยก็เมื่อยอ่ะก็จะหายก็ลงแควนหน่อยหาไรเขาจะไปหินจูดอันเป็นจะได้ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มานอกสถานที่นะวันนี้ท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่นแต่เสียงคนอู้ในกามันบ่เป็นท่า มันยังแหบอยู่นะสถาญาติโยมเนอะมันยังบ่ค่อยเป็นท่าไปทางเตื้อการจะอู้เป็นจะเป็นหน้าก็ยังบ่เป็นลายเตื้อแต่ด้วยบุญจัดสรรที่ทำให้เราได้มาในวันนี้เพราะว่าก็ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทางจองที่ได้เปิดวิทยุรับฟังก็ดีก็วันพุธก็มาห่วมกินห่วมตาลกันเนอเปิ้นจะรอเตียนเปิ้นจะรอเตียนเนี่ยสถานที่ที่อาตมาอู้นี่นะวัดตงโป่งอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางของเฮานี้เปิ้นจะรอเตียนแล้วเปิ้นจะเอาไปถวายที่อำเภอฝางวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาในวันที่13สิงหาคมหลังวันแม่1 วันหลังวันแม่1 วันเนาะฉะนั้นวันพุธนี้เปิ้นก็จะรอเตียนกันซึ่งมหาบดีนี่การรอเตียนนี่ก็จะหาดูได้ยากในการรอเตียนสมัยบัดเดียวนี่ซื้ออย่างเดียวพ่องก็ซื้อเอาพ่องก็เอาหลอดไฟเอาบ่รอละเตียนบ่ซื้อละเตียนขี้ขานนั่น ฉะนั้นรักษาอนุรักษ์รักษาของโบราณไว้พ่อง อนุรักษ์รักษาจะไปให้มันสูญหายสถาญาติโยมเนาะจะไปให้มันสูญหายถ้ามันสูญหายไปก็เสียดายอย่างการเขาหล่อเตียนก็ดีเนาะหล่อเตียนถือได้ว่าเป็นการร่วมไม้ร่วมมือเป็นการสามัคคีเป็นการสมัครสมานสามัคคะสามัคคีกันเฮาก็จะมีโอกาสที่จะได้หล่อเตียนในวันพุธนี้ก็เชิญชวนข้าศรัทธาญาติโยมได้มาร่วมกินร่วมทานกันในวันพุธเฮารอเสร็จแล้วเฮาก็กล้วยเฮาก็จะได้มีการนำไปถวายที่วัดพระบาทอุดมในวันที่13สิงหาคมที่จะถึงนี้หลังเข้าพรรษาได้2 สัปดาห์นะเข้าพรรษาได้2 สัปดาห์เฮาก็จะได้เอาเตียนที่เฮามาร่วมกันรอที่เฮาสามัคคีร่วมไม้ร่วมมือกันเนี่ยเอามาไปตานที่วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวา ฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมที่อยู่บ้านใกล้เฮือนเคียงหัวระเบียงติดต่อกันก็จะไปลืมเนอะมาร่วมกินร่วมทานมาร่วมหล่อเตียนเพื่อความร่วมไม้ร่วมมือเขาทำบุญแต่เนาะทำบุญด้วยใจจริงทำบุญร่วมกันในวันพรุ่งนี้ฉะนั้นก็ในวันพรุ่งนี้ก็ขอน้อมเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมอยู่จุดไหนตั้งใดก็มาร่วมกินร่วมทานกันเนาะเอาละศรัทธาญาติโยมนี้เก้ากับผมขอนิมนต์หลวงลุงได้ต่อนะเพราะว่าเสียงจะเริ่มเอาละเสียงเริ่มไปบ่ได้ละบัดเจ้ามันไปบ่ได้อย่างก็เฮาจะอู้กำแรกมันก็เป็นอย่างพออู้เข้าแหบละพอมันแหบไปก็บ่ม่วนละพอมันแหบไปมันจะไปที่ลำคาญของศรัทธาญาติโยม เพราะมันบ่เข้าที่เข้าต่างเตอเนาะฉะนั้นอาตมาภาพก็คงจะไว้ตะอีก่อนถ้าหลวงลุงมาก็ขอนิมนต์กำเนิดคำลูกศิษย์ลูกหาเสียงชักจะเบาไหวละ
เออ นิมนต์เลยครับ ผมขอกราบนิมนต์ครับ เสียงลูกจะบ่ไหวละหลวงลุงครับเนาะ พัดลมตัวใหญ่มันมาขอผมมันตั้งนี่เลยใช่ไหมตั้งนี่เลย ศรัทธาได้ฟังเสียงของท่านพระอาจารย์เน้นลักษณ์ปัญโยนันท์เปิ้นก็มาโดยขบวนเดียวกันเนี่ยกับตุลุงเปิ้นก็อ้อมเสียงไว้พ่อง ได้อูจาไปกำเดียวเราก็จะได้สวดมนต์ร่วมกัน2 ทุ่มก็ยังเหลือเวลาอยู่ฉะนั้นก็คณะศรัทธาที่อยู่กันต่างบ้านต่างจองวันพรุ่งนี้ก็เดินทางโดยแคล้วคลาดปลอดภัยหนทางเพื่อนนี้สบายเนาะมีทางลูกหลังเป็นหนทางดีตุลุงเข้ามาเจ้านี่ออกจากวัดมาก็ประมาณเกือบ5 โมง4 โมงไปมาถึงตอนนี้ก็มอกซุ้มซิม ก็มอกพอดีขนาดไอ้ก่อนนี่เพิ่นย่ำรถ15 สาวนะก็มาถึงจัดหวย อู้กันมาสู้ต่างเนาะแต่ฉะนั้นก็คณะศรัทธาวันพรุ่งนี้ก็กะเกียมแต่งดากันเพราะว่าจะเป็นคนสวอย่างเฮาเนาะเกียมยุกเกียมยามาตวยแล้วก็เกียมขันเข้ากากกเข้าเกียมมันเข้าห่อมาตวยกันอาจารย์พระครูว่ากันเหนียว กันบาปะนี่นะเนาะที่จริงนี่ไปแยงพอตู้โฮงตาลเปิ้นหลายเนอะโฮงตาลเปิ้นก่อนนักพี่น้องเมืองปานพี่น้องลำปางพี่น้องลำปางจะมากันบทต้นลาย10 กันนะได้ยินท่านอาจารย์มหาเปิ้นประกาศไปปีในมีเตื้อเดียวเด้อโยมเด้อปีในมีครั้งเดียวกันหลอดเทียนของคลื่นสีขาวบ่ใช่ว่ากระคลื่นสีขาวนะบ่ใช่คลื่นสีขาวก็อันนั้นเปิ้นจื้อเพิ่มได้เนาะอย่างวันพวกนี้ก็จะแต่งชุดขาวชุดหลากสีก็ได้เนาะได้มากินมาตาลห่มกินห่มตาลถ้าว่าไผมาแล้วนี่ไผจะมาปูจาแผ่นเตียนทำมาจากหน้างานนี่ก็ได้แล้วก็ถึงเต้าเดียวกันนะเขาก็ปูจาแผ่น25 แผ่น105 แผ่น100เจริญพรคุณแม่กันดาโอ้มาถึงมาถึงนานหรือยังเปิ้นมาเจ้ากะพระอาจารย์เน้นลักษณ์โอ้แม่จันเรือนใสเวียงต้าการแม่เดือนเพ็ญทิมวางน้องห้านน้ำบ่อหลวงเจ้าโอ้เจริญพรจ้ะสาธุเนอคุณแม่กันดาศรีเนตรหางดงถวายซองตุลุงก็เพิ่นฝากมาก็มีเหมือนกันแล้วก็แม่เดือนเพ็ญโอ้อันนี้อ้อมขามมาด้วยเนอะ ต้นตำรับแต้มขามนี่โอ้ขอบคุณแม่จันเลื่อนใส ประคามอันนี้ของแม่จันเลื่อนใสก็เดียวอันเนี้ยกันเดียวเดี๋ยวเอาประเดี๋ยวนี้เอาปอนเพิ่นประเดี๋ยวนี้เลยเอาอ้วนน้อยเพิ่นสร้างอย่างนี้พอดีเนาะพอดีเปิ้นมาทำบุญแม่จันเรือนใสแม่การดาศรีเนตรแม่เดือนเพ็ญทิมวางเปิ้นก็ได้ร่วมทำบุญกับอาตมาภาพเพราะว่าที่วัดอาตมาภาพกำลังจะสร้างเปิ้นหอวัดศาลาไว้ประดิษฐานองค์พระพุทธรูปองค์พระพุทธชินราชอาตมาก็ฮับเสาเปิ้น1 ต้นเจ้าอาวาสเพิ่นก็บอกว่าฮับต้นบ่ฮับต้นบ่ฮับก็ฮับกะก็จริงสุแม่เด้อปัจจัยเฮาก็มีสักบาทนะแต่ว่าใจเฮาก็ฮับไว้แล้วก็เฮาก็เลยมาแบ่งบุญกับศรัทธาญาติโยมพอมาแบ่งบุญกับศรัทธาญาติโยมแม่จันก็ว่าแม่ขอร่วมทำบุญเด้อสาธุแม่การดาแม่ร่วมทำบุญหน่อยนะสาธุแม่เดือนเพ็ญแม่ร่วมทำบุญเด้อสาธุขอให้ท่านทั้งหลาย
จงมีความสุขความเจริญมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งไหนขอสมความมา่ปรารถนาอายุวนะสุขภละปฏิพันธนาสารสมบัติเพื่อได้อยู่กำจูบวรแห่งพุทธศาสนาได้ห่วมกินห่วมตานกันไปเมินๆนะเจ็บแข้งก็ขอให้แข้งหายเจ็บเข่าก็ขอให้เข่าหายอันคนว่านี่ก่อนว่าถ้าไปถือมันนะมันมีพ่องอ่ะ เนาะอ่ะต่อไปก็ขอโยมแม่ฮับปอนก่อนเนอสัพปีติโยมีวชันตุสัพปะโรโกวินาสตุมาเตตารยุ กายุโกภาวะอภิวาตานาสิริสนิจังอุทาจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังร่ำรวยเนอะลุงไอ้ก็ขออวยพรเฮ้ลุงไอ้ก็ขออวยพรให้แม่ทุกท่านเนอะมีความชุกความใจเย็นเนอะอันนี้จากเสียงของลุงไอ้เนอะลุงไอ้โวแม่นบ่ฮะอ๋อมาตัวเองตุ้ลุงครับน่าnhư dùng ai có mai gia nhu để luôn aiนี่นะลุงไอ้ประเด็นนี่นะท่านมาหาเปิ้นเกียมมันนี่คือลุงไอ้นี่นะเกียมหยังเปิ้นว่าลุงไอ้มักบะเต้าไว้ก่อนเปิ้นเดี๋ยวเปิ้นว่าอันจะไปเอาบะเต้าปะที่กลางน้ำเจ้าพญาไปเอามาเนอะไปเอามาเนอะมาเอาอยู่ครับสวัสดีครับลุงไอโวครับโอ้ยพี่ไอ้อีกอะหายห้องยุงเนอะโยมเปิ้นโทรมาเนอะครับสวัสดีครับพี่ไอโวครับเดี๋ยวกันเนอะเจริญปอนว่าจะได้หาอาจากทางได้แม่แก้วเนาะแม่แก้วอ้ว แก้วปองแม่แก้วเนาะว่าจะได้แม่แก้วเสียงมาออกเป็นย้อนลุงไอ้นะเสียงบอกก็ย้อนลุงไอ้นะเนาะanh cầm dao pi ai ý cả pi ai ýจะไปยุ่งเสียงมาเสียงหายกันยอดพี่ไอ้น่ะnhỏพี่ไอ้โว้ยเด้อไปจะย้ายก่อนnhớแม่เกี้ยวหัวย่างnhớพี่ไอ้โว้ยเด้อหันหน้าก็เคี้ยวก่อนนะเจนี่นะกับลุงไอ้นี่นะเสียงมาออกนานาการเนอยินดีอีแม่แก้วเนอยินดีแม่แก้วเนอก็เดี๋ยวเพื่ออย่าแกนเข้าหาห้อมมาได้ราษฎาญาติโยมว่าอาตมานี่จังจุเปิ่นนะแม่แก้วอวดร่างเนาะอาตมาจังจุเปิ่นล่าเต่าล่าเปิ่นกินข้าวบะอิ่มบะเต็มก็คนเฮามันอย่างว่านั่นนะศรัทธาญาติโยมเฮ้ยภาษาจีนบอกว่าได้ภาษาจีนบอกว่ากากีนังแปลว่าคนกันเองอย่าไปถือไปตือก่อนบ่ใจไผ่ที่ไหนลูกเนาะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอันเมื่อเฮาจะอู้หัวทีนั่นนะเสียงเฮามีอยู่นะศรัทธาญาติโยมว่าพอเฮาอู้ไปเอาละเริ่มบ่มีละ ก็เดียวกันเนอะหลวงลุงเปิ้นสนทนาธรรมกับโยมแม่การดากำเดียวศรัทธาญาติโยมไผ่ที่จะเปิดจะโทรเข้ามาเนอะ089-214-0135เฮายังได้บอกได้นะมาล่ะมาก็มาเนาะเจริญปอนไปสายเจ้าลูกเมนแม่จากตั้งดอยแม่ว่าพี่แท้โป๊พรุ่งนี้เจอกันหน้าหันกันหน้าวันพรุ่งนี้เจอกัน
เจ้าขนาดเสียงมาออกนะว่าเล่นนี้เนาะ นะเกือบจะรอดแล้วนายแม่ก็บัดได้บอกว่าบัดได้หับปากแม่เป็นแน่นเป็นหนานี่โอ้ถ้าจะรอดละ เออไปกันหมดเด้อหูว่าแม่ปุ่งก็อย่าไปวันจุดวันกัดขันนังแลกันรวม เออเดี๋ยวก็ปากกันเนาะเดี๋ยวบอกชื่อบอกนะ เจ้าปันหอมปันหายเด้ เออเดี๋ยวเขาจะถามนะแม่โบกี้ชื่อหยังไปจัดการ แม่โบกี้ชื่อหยัง แม่ว่าพี่จีหยัง แม่บอก นั่นเนาะ เดี๋ยวแม่เฮ้ยคนมันยุ่งมันถึงยุ่งตลอดนะยินดีแม่เนอยินดีแม่เนอเจ้าใครจะโทรเข้ามา0892140135ลวดเปิดสายโต๊ะขัวก็ลวดแอมน้ำเนาะแม่เนาะโต๊ะขัวก็ลวดแอมน้ำไหนก่อนไหนแล้วลูกโทรเข้ามาเนอะสายใต้เฮาสายดอยหล่อจอมตองตังรอมันโฮงโดหรือว่าตังลำปางเฮาเจียงไฮ้มาโทรเข้ามาเจียงใหม่เฮาโทรเข้ามาก็ได้โทรเข้ามาได้หมดโอ้อาตมาก็นึกว่าอาตมาอยู่คนเดียวไอ้กว่าเจริญปอน แค่พระสัจเจ้า ตังได้ เป็นโอ้ยแม่บัวคำอาจารย์ แม่บัวคำจินาตาจางมาแล้ว ชัดเจนเลยเนอะ ชัด จัดนะ ชัดเจนเนาะ ฟังว่าเน้นนะแม่เจ้าม่วนดีนะ ม่วนดีเนาะ เจ้า อีกะมาละสายเฮามาละ เจ้า แม่บัวคำจินา เจ้าคือกำลังใจเนอะ ขอบคุณแม่บัวคำเนอะ เจ้ากับพระสัจเจ้า ครับโต๊ะขัวอาตมาก็ลวดแอมน้ำเปียกก็รู้มันเปียกลวดเดียวกันไปเลย เดี๋ยวกันเนอะจะเริญปอน ท่านนมัสการเจ้า อันแม่สุเกียวเนาะ เจ้าเพราะเนี่ยแม่ก็บอกว่าท่านออกวันนี้แม่ก็ขึ้นมานี่แม่ก็ บาจ้ายวันนี้มาเพ่มาที่ที่เปิ่นหล่อเตียนไปนะ คณะการแม่ก็บอกงูอ่ะแม่มาหันมาได้ขึ้นบนบ้านมาแม่ก็มาเปิดจับแต่นั่นจบ แม่นะปได้บอกเฮ้ยแม่เขา แถวบอกงูแต่แม่งูแต่ว่าคุณลุงงองบอกว่าวันนี้ท่านก็จะไปโพนเดีย กันนะก็เปิ่นจะมาก็เลยว่าขอติดมาทุกคนหน่อยเนาะ แม่ก็บอกว่าท่านเทศอ่ะ บาได้เทศแล้วแม่ วันนี้มาออกเฉพาะกิจบาได้ เจ้า เฉพาะกิจบาได้แม่ อันนี้ก็ เจ้า จะมันจะเนาะ จะมันเตอ ได้ฟังตลอด ได้ฟังตลอดเธอได้ฟังกันตลอดเนอะ เจ้า แม่สุแก้วคำอ้วนศรีโพธาราม เจ้า สารปีจังหวัดเชียงใหม่ เจ้า อีกะเสียงหวานๆนี่จำได้ง่าย เสียงหวานจำได้ง่ายดีเนาะ เจ้า เจ้า ยินดีเนอะแม่สุแก้วเนอะ เจ้า แม่สุแก้วคำอ้วนก็เดี๋ยวแม่สุแก้วศรีลาพรมา แม่สุแก้วศรีโพธารามมาแล้วหรอแม่สุแก้วหายไปเนอะแม่สุแก้วศรีลาพรสุมาเถอะมันเบรกบัตรโทษทีเบรกหลุด ถ้าใครจะโทรหาอาตมาตอนนี้ยังตานอยู่เนอะ0892140135เอาโตขัวก็รวดแอมน้ำเปียก่อนนายก็เปียมันไปเลยเนาะจะเริญปอนป้อสมควรไปเนาะพวกนะเพราะว่าผมมันงานผมนี้เอาเงาเอาผมปุ๊บขนาดดูเนี่ยจากที่ยาคนค้ายามกับหนูเนี่ยวันพรุ่งนี้จะมาได้ไปคือผมทำไปแตนพรุ่งนี้มาได้ไปเนาะเอาคือกำลังใจคือสีข
เขาทุกคนที่เป็นห่วงผมก็ยังว่าอยู่คนเดียวครับ อ้าวขอบคุณเนอะ เขาทุกคน ครับ ครับ ครับอีป่อเหยอีป่อว่าจะได้อีป่อเมาการเนี่ยคนไทยเฮานี่นะมันเรื่องเนี่ยการตลอดมันต้องบ่ได้หยัง เบื่อก็เอาการหนึ่งเบื่อก็เอาการหนึ่งลาดตามลาลวดเมื่อคืนลวดเมื่อวานเนาะสดาญาติโยมว่าเล่นกันไปว่าเล่นกันไปจะไปถือไปตือกันเอามีก็หา97มีเนาะ097นี่มาจากไหนเนาะเจริญปอนอย่างใดเนี่ยไปเล่นไหมอย่างโทรศัพท์แน่ฮับอุตส่าห์ว่าฮับสายแล้วแน่โทรมาใหม่ลูกใหม่น้องใหม่ติดหนู ญาติโยมที่อยู่ตรงนี้นะฟังอาตมาแล้วมันบ่มีข้าวแจ่เนอะอาตมาเป็นคนบ่มีข้าวแจ่ว่าดีว่าแต่มันบ่มีกำอะไรอย่างมีก็กำเล่นอย่างเดียวเขาตึงยอมหมดอ่ะ เขาว่าอย่างไรหมอนี่นะมันหวานบะจ่างวะมันบูอย่างเดียวแต่นั้นนะเปิงเขาว่าแต่ละ บูลูกเดียวเนาะบูลูกเดียวมีโยกแหมีกระโทรเข้ามาเนอ089-214-0135น้องร้องมาสายเดียวแม่บัวคำจินาแม่เพนคนสู้ชีวิตมีน้อยบ่มีมาจะไปแล้วเนอะขอแฮมสัก2 สายเนอะก็เดียวเพื่อจะได้โอกาสทำวัดสวดมนต์เนาะก็เดียวครูบาอาจารย์เปิ้นพร้อมแล้วเนาะถ้าบอกมาอาตมาก็จะพักไว้ได้ยานะ1 2 3เอวังก็มีด้วยประการชนีศรัทธาญาติโยมเนาะรอกำดีรอกำเดียวรอครูบาอาจารย์เปิ้นพร้อมกำเดียวเพื่อจะได้มีการทำวัดสวดมนต์วันนี้ นะคนก็แหบไปติ๊กๆขั้นนี่ก่อน เสียงดี มันตึงอย่างว่านะศรัทธาญาติโยมเนาะเฮาบอกให้มันเป็นอันนั้นอันนี้มันตึงเป็นไปบ่ได้มันตึงมีบ่แข้งก่อขาก็เดียวเนอะศรัทธาญาติโยมรอกำเดียวก็เดียวเราจะได้มีการทำวัดสวดมนต์ญาติโยมก็เกียมไว้เนอะอาราหังสัมบุจจกะไปไหว้นะไปไหว้ด้วยนะโยตัวยุ่งแต่บะแต่เล่นบะเล่นเขาถามว่าอย่ามองป้ายตาเขาหลายคนแล้วหรอchỉ nhọt hơi tạmมันบอดnhọt phải tròn không chứ hả cho ra mòn mà bay tà họ vậy mẹ ơi cho hơi tạmมันบอดcầm đó còn tớiมันthương bọt vô léo luôn hả vậy nhung cả này mì phải nhung tàu hào ơi mẹ ơi choมันได้แม่เอ๋ยโยกเข้ามาเนี่ยตนฮะอันยังมันดีนะมันบาดังตอนนี้เวลา
7:57 นาทีเดี๋ยวเราจะสวดมนต์กันก่อนที่จะสวดมนต์ก็ถ้ามีลูกหลานจะแสดงก็ไปเช็คจะแสดงก็แสดงก่อนสวดมนต์นี่ก็ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงก็นิมนต์เด้อครูบาอาจารย์พระสงฆ์สามเณรแล้วก็เชิญญาติโยมที่ว่างเว้นภารกิจบ่มีภาระธุระทำอย่างจังใดก็ขอเจริญพรเชิญท่านที่ทำงานมีภาระธุระก็ทำไปกู้กันสวดมนต์ไปตั้งเพศก็ทำวัดสวดมนต์เป็นการสมโภชเตียนที่เขาจะตานวันพุก15 เล่มแล้วก็เป็นการเจริญพุทธมนต์เป็นสิริมงคลกับสถานที่นี่ก็มีตึงหงเฮียนก็จะได้เป็นมังคละเป็นมงคลสำหรับลูกหลานนักเรียนครูบาอาจารย์ตลอดจนถึงพี่น้องศรัทธาญาติโยมสถานที่แถมอันหนึ่งก็คือวัดตุงปงของเฮาที่นี่เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคที่ดูแลเกี่ยวกับเสียงดูแลเกี่ยวกับเสียงเช็คเสียงกาเพลงกาก็ตั้งไว้เลยก็เดียวแสดงเสร็จแล้วก็ก้อยจุดธูปจุดเทียนแล้วเขาก็จะได้สวดมนต์กันตั้งปุ้นก็เกียมไปแบบเป็นอย่างพระสงฆ์สามเณรถ้าว่างก็นิมนต์เด้อเอามาสวดด้วยกันศรัทธาญาติโยมเอาโดยงานคืนนี้กำหนดการคืนนี้นี่เป็นกรณีพิเศษกรรมอันมันก็จะว่างนั่งกันอยู่พอหน้ากันบ่ได้บ่จังเนี่ยยังไปถึงที่พักก็ไปนั่งอู้กันก็ถึงบ่รับเตื้อก็ใช้เวลาที่มีอยู่นี่คือมีค่ามีประโยชน์ก็ขอเชิญเนอะแล้วก็นิมนต์พระเนรพระสงฆ์ได้มาร่วมกันเป็นพลังเป็นกำลังได้ร่วมกันเจริญพุทธมนต์เขาจะสวดบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรมีหนังสือให้ตัวเนอะมีหนังสือแจกให้ตัวถึงพระสงฆ์ถึงศรัทธาถ้าพร้อมแล้วก็นิมนต์เลยตอนนี้จะ2 ทุ่มแล้วหนังสือมีตั้งนี้เจ้าหน้าที่เช็คเสียงที่จะฟ้อนเรียบร้อยหรือยังเรียบร้อยแล้วก็มาตั้งนี้เลยตั้งใดที่สนามนี่ที่ไฟนี่ก็ได้ต้นไม้สักนี่นะศรัทธาเฮาที่อยู่ต่างบ้านก็ทำภาระธุระอาบน้ำกินข้าวแล้วก็ขอเจริญพรเนอถ้าว่างถ้ามีภารกิจก็บ่เป็นหยังถ้าว่างก็ขอเจริญพรขอได้มาร่วมกันที่กิจกรรมในค่ำคืนนี้ที่วัดตุงปงเฮานี้นะก็ได้ร่วมกันเป็นสิริมงคลกับป้อนนานนัชวินกับป้อนนานชอบม่วนป้อนนานบุญธรรมปูจานมคณายกวัดพระธาตุม่อนจอมพอก็เดินทางมาถึงขอเชิญเด้อป้อนนานเด้อมาเพะมาอยู่ด้วยกันเพะนั่งกับปืนบ่ได้ก็เอาเก้าอี้มาก็เดี๋ยวสลับซับเปลี่ยนกันอู้กันยั่วอยู่กันถึงปุ่นนั่นเนอะ4 ทุ่ม
ครูบาอาจารย์พระสงฆ์อู้แล้วก็กันเดียวก็ป้อน้อยป้อนานสลับซับเปลี่ยนกันอู้เอิญเจิญจวนฮือศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นอยู่ทางบ้านเปิ้นฟังอยู่เปิ้นก็จะได้มากันบางทีเปิ้นกำลังอยู่ในช่วงการตัดสินใจ50ค่ะนี่นะ50ไปกำไปกาบอกกองได้ยินเสียงตุลุงได้ยินเสียงเดนได้ยินเสียงนานน้อยโอ้เปิ้นปากันไปหลายรู้นี่ไปตัดสินใจคืนนี้เลยเนี่ยบางคนอาจจะเซาะรถคืนนี้เลยนี่ฟังแล้วมันใจขึ้นใครมาเนี่ยเขาก็ขอได้ร่วมกันเอาเสียงน้ำเสียงธรรมการเจริญพุทธมนต์นี่เป็นสิริมงคลเป็นการตักเทวบุตรเทวดาตักเจ้าตีนะพร้อมแล้วก็มาตั้งท่าตั้งแถวเพิ่นจะมีการแสดงเหี่ยก่อนซักซ้อมมันพวกก็ฟ้อนแถมรอบมีหลายคณะเด้ออย่างฟ้อนละอ่อนลูกหลานนักเรียนโรงเรียนตุ่งโป่งนี่ก็มีเรื่องใดตะวันออกบ่ฮู้นี่ได้ไหนก็ได้เอาตามใจศรัทธาก็มานั่งเก้าอี้ก็เดี๋ยวถ้าเปิ้นฟ้อนแล้วเขาก็จะได้เริ่มจุดธูปจุดเทียนไหว้พระแล้วก็เจริญพุทธมนต์ถ้าเสียงเพลงดังก็เป็นว่าก็เริ่มมานะเอาเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคว่าแล้วก็เดี๋ยวนิมนต์ตุลุงเพิ่นได้ได้บรรยายไปตัวเพราะว่าถ่ายทอดออกสถานีถ้ามีก็เสียงแห่คนฟังทางบ้านก็บ่ฮู้ได้ยินก็เสียงแห่มีไปออกวิทยุนี่มันต้องเป็นเสียงหรือบางอันก็เสียงเพลงต่อไปก็นิมนต์ตุลุงได้บรรยายไปนิมนต์ครับตอนนี้จะเป็นการฟ้อนละอ่อน2 คนนี่ลูกหลานละอ่อนแม่หญิง2ก็จะฟ้อนเตียนกันอันนี้เป็นภาพที่ว่าเพิ่นฟ้อนเมื่อคืนไปอาจจะบ่แจ้งอาศัยเตียนที่เพิ่นนั้นผางปะตีดกันนะเนาะพี่น้องได้อยู่ตรงพุ้นมาเด้อมาให้กำลังใจละอ่อนเขาเป็นภาพบ้านเป็นประวัติศาสตร์สวยงามงานหล่อเตียนพรรษาปี66ปีไหนมีเตื้อเดียวปีนี้เขามาลำปางปีหน้าเขาจะไปพูนเวียงป่าเป้าที่วัดพระธาตุม่อนจอมพอของหลวงปู่ครูบาดอยตอนนี้ตู้พี่อ้อยออกมาแล้วพระอาจารย์พ่อนานบุญธรรมพ่อนานอัศวินมาตอนนี้นึกอาจารย์พระครูว่ากระเดียวมาสลับซับเปลี่ยนการอันนี้ชมรมน้อยหนานจากเวียงป่าเป้านักพูดทั้งนั้นเนอะพี่นานอัศวินพ่อนานบุญธรรมนี้เป็นมรรคนายกของวัดพระธาตุม่อนจอมพอเจริญพรตอนนี้เนอะเอาละแม่จันเขาก็มาเดี๋ยวอาจจะให้รางวัลละอ่อนก็ได้เนอะทุนการศึกษาอันนี้เป็นการฟ้อนเตียนเนอะมีหลายชุดเนอะอันนี้ก็เป็นลูกหลานของโยมพี่น้องศรัทธาจากแม่แตงนะโยมพันนิตาพรหมมินโยมพันนิตานี่ก็เพิ่นมาเป็นช่างประดับประดาดอกไม้เป็นเจ้าภาพโดยไม่จะได้ก่อนไหม นึกว่าไม่เป็นว่าขันตั้งก็ฉลามบุก ถวายท่านพระครูเรียนเจิญได้เนอสถานเนาะโอ้ตุปี้มาหากับพระเฮพี่ก็ฟังนะได้อยู่ได้ยังแต่เพื่อก็ภูมิใจอาจารย์มหาเพื่อก็ภูมิใจเพราะว่าทหารพี่หลายน้องนักเนอะ
แต่เนี่ยเป็นวัดบ้านเกิดโรงเรียนบ้านเกิดเพิ่นเรียนเนี่ยมีความเสียสละแต่อาจารย์มหานี่อยู่เป็นครอบครัวอบอุ่นแต่เสียสละจากบ้านจากจองจากครอบครัวแต่มาสู่ล่มผ้ากาสาวพัดเนาะสวยงามมากเลยลูกหลานกำลังฟ้อนเตียนแต่ทางบ้านก็ดูได้เด้อตอนนี้นะอาจารย์มหาเอาไฟโซลาร์เซลล์มาเพิ่มความสว่างขึ้นแถมน้องเจเจก็ไลฟ์สดโดยวะ ฉะนั้นก็คณะสัตยามาต้อมกันนี้ด้วยตะพี่ตะวันอันนี้มนต์มาในกรรมอันนี้แจกชะทากรรมอันนี้เป็นบทสวดธรรมจักรพวัตนสูตรเนอะแจกไปถ้าเหลือก็เอาปิ๊กมาเดี๋ยวนิมนต์ตุพี่วันใหม่ด้วยนะครับเด้อตุพี่วันใหม่จากมณฑาทิพย์แล้วก็ตังตุพี่เลินถ้าว่างแล้วเนาะตกปั่นรัศดรมาร่วมกันเด้อตุพี่เลินก่อนนี้เพิ่นสวดเก่งตุพี่วันใหม่เนี่ยเป็นเลขาด้วยนิมนต์เลยนะครับเด้อมาพร้อมกันหลังจากที่ฟ้อนชุดนี้จบก็จะได้เจริญพรเจิญแขกท่านผู้มีเกียรติตึงบ้านเฮาบ้านเปิ้นเนาะจะได้จุดเทียนธูปบูชาไปรับเพลงกันจะไปปิดเพลงกันโอ้มันจบแล้วกันสุมาด้วยเป็นว่าจบแล้วนี่เพราะว่าไผ่บรีเพลงพวกนี้เพิ่นฟ้อนค้างไงมีอยู่นั่นเนี่ยไปรีเพลงเพิ่นจะมันจบแล้วเนี่ยจบแล้วกันโอ้ยล่าก็บอกเนี่ยทุลุงกับมูมีทำชุดนึงกันมีก็ลูกหลานมีก็มีทำชุดนึงกันเพลงอะไรน่ะลูกบอกด้วยว่าเพลงอะไรฝนเดือน6หรือว่าเพลงอะไรคนก็กำลังมาพี่น้องศรัทธาที่มาแล้วก็เจริญพรตอนนี้เด้อมากันทางเพศมาต้อมกันตอนนี้เด้อเดี๋ยวละอ่อนเพื่อนก็จะได้ฟ้อนสิ้นสุดฟ้อนชุดนี้แล้วเดี๋ยวไปดีเจไปพอเลยโยมจะได้ให้ฟ้อนปิดท้ายแถมรอบนึงนะมีก่อนเดี๋ยวมีอยู่เดี๋ยวน้องเพิ่นไปบอกฟ้อนปิดท้ายแถมรอบนึงจะได้เจริญพรท่านมาจิเตียนแล้วก็จะได้สวดธรรมจักรพวัตนสูตรที่แม่เข้าไปมันได้หนังสือสวดมนต์เนอะอันนี้อาจารย์พระครูเพิ่นแจกเลยนะเก็บไว้ดีๆแล้วก็เอาไปสวดนะสวดมนต์ธรรมจักรพวัตนสูตรเป็นพระธรรมกันแรกของพระพุทธเจ้านิมนต์พี่วันใหม่นี่นะครับพี่มาค้นกันบันทึกภาพตัวเนอะตัวพี่วันใหม่ก็บันทึกภาพตัวเดี๋ยวรอแหมชุดนึงเนาะพี่หนานขินดูนะเพลงที่อะไรก็เดี๋ยวน้องบอกกับเพื่อนตัวอีกรอบเดียวอีกชุดหนึ่งแล้วก็จะได้เข้าพิธีในการทำวัดสวดมนต์สวดธรรมจักรกันต่อไปตัวพี่อ้อยก่อนนี้มนต์ด้วยกันนะมานั่งพี่นะพี่อ้อยเดี๋ยวมานั่งด้วยกันกำลังจะตั้งลำน้องกำลังจะตั้งลำตั้งจุดนี้เนาะอันนี้เป็นฟ้อนฟ้อนวีกันเนี่ยฟ้อนพัดมีหลายอย่างฟ้อนวีเพลงพร้อมแล้วปล่อยเลยมิวสิกมาลุยฟ้อนชุดนี้แล้วจะเป็นแล้วอันนี้เป็นฟ้อนวีแต่วันพวกนี้ก็ต้องเสียใจนะแม่ขอย่ำตันได้มานะวันพวกนี้จะโชว์เต็มที่แล้วก็มีหลายชุดโดย ขอบคุณตังป้อนานป้อนานฟันเนาะอินมากได้หอมตาลเตียนมาตุยแล้วก็แม่ครูทองคำที่วงคำเสาหินฟ้าหลังเสาหินพุ่นเนอะเสาหินสีโบบานตะกี้ก็กายมาฮะนะหอมตาลเตียนมาแม่ครูทองคำที่วงคำแล้วก็แม่อุ้ยนงเลยเนอะอุ้ยนงนงรักยองหลงหมู ก็หอมมาด้วยตอนนี้เนี่ยอ่อนช้อยนะโยมเนอะอันนี้เป็นฟ้อนวีฟ้อนพัดของลูกหลาน2 คนเท่านั้นเองนะ อันนี้ก็เคยฟ้อนโชว์ในงานกฐินพระป่ามาหลายคณะแล้วนะ
ต่อหน้าท่านนายกมาแล้วนะ นายกเทศมนตรีนะ ต่อหน้าชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านมาแล้ว อันนี้ครูฝึกก่อโยมนางสาวปานิตาพรหมมินทร์ปัจจัยฝ่ายที่ไหนนะเพิ่นเป็นแม่ครูฟ้อนสอนแม่ครูฟ้อนได้ฝึกสอนแม่ครูฝึกสอนด้วยเดี๋ยวนี้ก็ครูบาอาจารย์ก็มากันจัดหลายเนอะเพราะว่าจะเป็นท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านพระอาจารย์จำเริญโชติธรรมโมดังตุพี่วันใหม่ตุพี่ตะวันตุพี่หนุ่มสมณเณรรักเอารักปัญโยนนานเอาแล้วก็ตุพี่อ่อยโดยวัดพระธาตุม่อนจอมพอน้องเจเจโดยมาขบวนเดียวกันวันพรุ่งนี้ก็โฮงตาลก็มีนักเนาะโฮงตาลก็มีหลายปัจจัยมาเสริมในการถวายเพลอาจารย์พระครูว่าครูบาอาจารย์ประจำกว่า20-30ปุ่นนะลูกจะมากันนักหลายอยู่นะที่เพิ่นจะมาฮับเตียนโดยที่เพิ่นจะฮับตามเตียน15 วัดละดูกล้าฮับตามเตียน15 วัดแล้วแล้วที่เพิ่นมาครับขึ้นหอแหลมเนี่ยเนาะพระครูสุเมธกาเนี่ยอาจารย์เชื้อเขาอาจารย์วรรณชัยพระครูสาธิตสารกุลกัลยาณปราโมทย์พระอาจารย์สมุวิสุวัฒน์วรกิจโจนะทางสายทางงานเมืองฝางนี่โยมคุณโยมจงแม่จงดีเชื้อกันทาจะนำทีมมาดิเป็นตัวแทนของหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์โยมเพิ่นจะมาจะนำทีมมาหลายกันพี่น้องตามเมืองฝางครูบาอาจารย์ก็จะมานักนะพระครูศิริธรรมบัณฑิตก็กานี่ดร.ปันลำเขาแล้วก็ตังท่านอาจารย์พระครูท่านพระมหานพดลพี่น้องตังเมืองฝางตังงานลำปางนะลำปางก็มาหลายโอ้งามอ่อนช้อยดีเนอะนี่นะ เป็นการฟ้อนเนาะประกอบกับวีเป็นพัดเนี่ยวันพรุ่งนี้จะได้ดูแถมรอบนึงจะได้ต้อนรับแขกพี่แขกน้องตัวท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมก็ว่าเจริญพรพ่อหนานบุญธรรมพ่อหนานอัศวินก็เจริญพรมาตอนนี้ด้วยนั่งเก้าอี้บ่ได้ก็นั่งแก้นั่งหมอบแมบ เดี๋ยวจะได้มาเข้ารายการด้วยการวักนะเจริญพรตอนนี้เลยเนาะแต่วันนี้ก็คุณแม่จันเรือนใสซึ่งก็เป็นมหารัตนอุบาสิกาคุณแม่เดือนเพ็ญทิมวางคุณแม่กันดาศรีเนตรโดยนะตาตุลุงก็ไม่ค่อยดีกรรมเดียวท่านมหาสมชาติชาตปัญโยเจ้าภาพใหญ่เพื่อนแปลงซองไอ้พันมาเฮตุลุงเนี่ยถ้าจบแล้วนี่จะได้มาฮับรางวัลซองเนี่ยนะทุนการศึกษาเดี๋ยวขอให้แม่จันแม่กันดาแม่เดือนเพ็ญเป็นผู้มอบเดี๋ยวให้พันเอาไปที่คุณแม่จันเดือนใสนี้เป็นขวัญและกำลังใจดูขอบคุณท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยโดยเจ้าภาพใหญ่ เจ้าของพื้นที่ที่ได้มอบซองมาโดยและก็ขอเจริญพรแม่จันเรือนใสแม่กันดาแม่เดือนเพ็ญเป็นผู้มอบเดี๋ยวไอ้พันธุ์ไปดิแม่จันบุเลยเนาะงามดีเนอะนี่นะถ้าพวกนี้จะมีชุดจ้างฟ้อนโดยก็ดีเนาะวันพวกนี้นี่อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเพราะว่าจะมีเวทีให้ดูกลางจ้างซอ เพราะว่าจะเป็นแม่สายพินมาเด้อบ้านตัวเก่านี้แต่แม่สายพินกัลยา
แล้วก็เอิ้นประดังบ้านเฮาพุ่นแม่ใส่ทองเอามาเล่าข้าวมาเล่าก่อน เอาจนการวะท่านพระครูว่า ไปจ้างอันใดฟ้อนดับฟ้อนเจิงห้องเพลงจ้อยซอแม่เด้อวันพูดนี่นะวันค่ำเครื่องเสียงใหญ่เพื่อกำลังเอามาตั้งนี่นู่นเครื่องเสียงกองอำนวยการกำลังมาตั้งนี่นะขอบคุณแม่หลวงโดยนะสุภาพสตรีเหล็กเพิ่นเป็นแม่หลวงนะเป็นผู้ใหญ่บ้าน เพื่อนก็ถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์เจ้าดีเนาะแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็มีหลากหลายเด้อภาคป่ากาคณะแต่ละที่เพิ่นจะมาการกานี่มีนักมีหลายเลยกันเดียวสถานที่เอานี่กว้างขวางเลิศที่สนามนี่นะใกล้กับลำธารน้ำไหลลิดวันพรุ่งนี้ก็เขาก็มาร่วมปักต้นด้วยเนาะปักต้นหัววัดนะที่15 วัดอาจจะปักวัดซาวกับวัด50กับวัด100ก็แล้วแต่เพราะว่าขึ้นมหาชนเอาตบมือจบแล้วอันนี้จบแต่แล้วนะเดี๋ยวขอให้น้องทั้งสองนะไปรับรางวัลที่แม่จันเรือนใสคุณยายโน่นที่เพิ่นยืนโน่นไหวเอาเด้อไหวเอา แม่จันยืนด้วยกันก็ได้นะเดี๋ยวรับของก่อนเดี๋ยวได้ถ่ายภาพเจ๊จะไปรับเพิ่งอะโหเจ๊นั่นสำคัญกับมันถ่ายทอดสดเจ๊จะรับรางวัลระเบิด ลู่รับรางวัลระเบิดเจ๊โอ้มาตัวกับบนเจ๊นี่มันง้อมันอู้กันมาสุดทางอ่ะ ตัวลุงนี่ฟังอย่างเดียวนะเจ๊นี่แค่หัวคะนั่นกะบรรยายเป็นตาให้เน้นรักเอาเลยขอบคุณแม่จันเดินใสเนอะตอนนี้ก็จะได้มอบเวรประเคนใหม่ให้อาจารย์ท่านพระครูจะได้เชิญญาติโยมมาจุดเทียนเนาะนี่หมดตอนนี้ก็เวลา20:20 นาทีได้ญาติโยมได้รับชมการแสดงของลูกหลานเป็นการสมโภชเป็นพุทธปูจาธรรมปูจาสังฆปูจาโดยดุริยดนตรีบางท่านก็ว่าการฟ้อนรำนี่มีตำนานที่มาที่ไปจะใดสมัยตอนพระพุทธเจ้าเพิ่นเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตอนวันออกพรรษาแหม1 ค่ำเป็นวันพระพุทธเจ้าเปิดโลกหรือว่าวันตักบาตรเทโวโลหณะพระพุทธองค์ทรงเสด็จจากสวรรค์ลงมาแล้วก็มีบรรดาปัญจสิงขรก็คือเทวบุตรเทวดาดิษสีตีเป่านางฟ้าทั้งหลายก็ฟ้อนรำโปรยข้าวตอกดอกไม้ต้อนรับพระพุทธเจ้าตอนที่เฮาทั้งหลายมีกินมีทานเวลาปีติเบิกบานนี่ก็เพิ่นจะฟ้อนกันคนเฒ่าคนแก่ได้ยินเสียงก้องเสียงกองปีติเกิดก็ฟ้อนกันการกินทานทำบุญอะไรอย่างก็เหมือนเดียวกันญาติโยมได้ยินเสียงก้องเสียงกองได้ยินเสียงแห่ได้ยินเสียงปีปาดกองวงได้ยินกองอันนี้มันเป็นที่เราเมาเอาใจเป็นที่ม่วนใจแม้กระทั่งยามศึกสงครามในสมัยโบราณเพิ่นก็มีการตีกองปลุกใจนักรบดังเมืองเฮานี่ก็กองสะบัดใจเปิ้นตีฮือบรรดาทหารหารทั้งหลายมีใจฮึกเหิมอันนี้เรื่องเกี่ยวกับกองเกี่ยวกับดุริยดนตรีที่เกี่ยวข้องกับจารีตฮีตประเพณีเดียวฮือปนหนานเปิ้นได้อู้ถ้าว่าสวดมนต์อย่างแล้วหมด
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะได้สวดมนต์กันเราทั้งหลายจะได้สวดบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วก็บทธรรมจักรปวัตตนสูตรตอนนี้ได้เวลาที่จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก็ขอเจริญพรเชิญญาติโยมหมู่เฮาที่อยู่ที่เนี้ยเป็นปฐมฤกษ์วันพรุ่งนี้ก็จะมีญาติโยมต่างถิ่นต่างที่เจ้าภาพพ่องวันนี้ก็ขอเจริญพรเชิญผู้ใหญ่บ้านแม่หลวงขอเจริญพรได้ขึ้นมาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาก็ขอเจริญพรเชิญผู้ใหญ่บ้านเชิญแม่หลวงบ้านเฮานี่นะก็ขอเจริญพรเชิญเลยได้มาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยศรัทธาเฮาทั้งหลายที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านก็ตั้งอกตั้งใจได้ประนมมือเนี่ยคืนนี้นี่เหมือนกันซ้อมก่อนนะถ้าวันพุกอย่างนี้นี่ยุ่งเด้อ กับไฟก็บติดอีนะวันพุกนี่จบข่าววันพุกนี่ยังอิ่มได้นะวันพุกนี่ต้องพร้อมเลยกับไฟก็ซ้ำเป็นกับไฟโซ่ซ้ำมีซี่เดียวอย่า มันไม่ใช่เป็นกับไฟแทรกกำลังปัดจัดดีไปดับของมันเนี่ยนั่น ว่าเล่นมาได้เนอะก็เป็นกับไฟแช็กนั่นนะก็เดียวก็จะได้จุดเทียนแถม11เล่มมาก็คือศรัทธาเขามาจุดด้วยกันศรัทธาที่มาด้วยกันนั่นนะตึงหลับปูนเชียงใหม่ได้มาจุดเทียนด้วยกันเชิญแม่หลวงเลยแม่หลวงเนี่ยก็อีทสปะเนาะเป็นผู้นำเข้มแข็งทำตั้งแต่ขี้ดินถึงพวกต้นไม้พุทธะป่ายเก้าไม้พุทธะทำให้ทุกอย่างต่ำสุดจนถึงสูงสุดเดี๋ยวเราสวดมนต์ด้วยกันเนอะศรัทธาลูกหลานถ้าบ่ฟังก็สวดมนต์แล้วก็แสดงแห่งรอบปุ่นไปเอาเครื่องใหญ่พุ่นเนอะก็ได้เอาซีดีไปติดตั้งที่เครื่องใหญ่ที่กองอำนวยการลองทดลองเสียงตรงปุ่นตัวเอกเตรียมไว้บรรพุกแม่หลวงผู้ใหญ่บ้านได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยต่อไปก็เชิญแถมเฮาก็เชิญนั้นป้านละ3เนาะขอเชิญป้อนนานก่อนนะมาแล้วก็มาจุดป้อนนานนัชวินกับป้อนนานบุญธรรมปุจจานมคณายกวัดประธาตม่อนจอมพ่อก็เดี๋ยวสวดมนต์แล้วก็ปุ่นเนอะอู้กันในปลำนี่นะจนคนใดก้านคนนั้นก็หนีไปรับเองนะรับตื่นมาก็อู้แถมมันต้องดับเนี่ยเป็นชนวนจุดแถมอยู่ป้อนนานสองท่านเอา3มาเลยเอาจับพอดี3 หนุ่ม3 มุมนั่น จับป้อนนาน3 ท่านคนเล่มเนอะแถม3 สาวดอกอันนี้3 หนุ่มแล้ว3 สาวก็แม่จันเลื่อนใสแม่จันเป็นทิมวังแล้วก็แม่กันดามาเลยลูกมาเลยแม่ยังต่อเนื่องมาเลยจุดเทียนคนเล่มอันนี้3 หนุ่มจากเวียงป่าเป้า3 สาวจากเชียงใหม่นั่น ต่อไปแห่ม3ตั้งแม่แตงส่งตัวแทนมา3แม่น้อยแม่
ทองคำแม่โมมา3 คนโยมพันนิตาก็ได้3ลูกหลานเอาลูกหลานมาตัวแม่แตงบ้านเฮานี่จุดที่โต๊ะหมู่ปูจาเรียบร้อยป้อนนาน3 ท่านป้อนนานวินป้อนนานบุญธรรมป้อนนานทวัดเดี๋ยวคืนนี้เฮามาปูกันหนัวไข้หัวกันม่วนนี่เอาจนน้ำไหลไฟดับนะเอาจนน้ำไหลไฟดับต่อไปก็แถม3 ท่าน3 คนอันนี้ก็แม่แตงอันนี้ตะกี้สันปะตองกับหางดงอันนี้3 9แล้วเนาะ9 แฮม3ต่อไปเหล่ามนทาส่งเข้าประกวด มา3 หนุ่มมนทามาเลย3 หนุ่มเหล่ามนทามาเลยมนทา3 หนุ่มมนทามาจุดเทียนส่งทุกเจ้าตัวเอาบุญตัวกันมาจุดเทียนบนไว้เนอะวันพุธนี้เขาก็จะไปทำงานอย่างอื่นเอกคืนนี้เขามาเอาบุญเต็มเลยแล้วก็ขอบคุณทุกคนตัวนะญาติโยมหมู่เฮาก็เดี๋ยวเฮาจะมาทำความเข้าใจวันพุธลำดับพิธีการรอเตียนจะได้แล้วก็วันพุธถ้าต่างบ้านเปิ้นมาเขาจะได้ช่วยกันแนะนำบอกกล่าวอันนี้ไงหนุ่มมนทามา3 คนมา3 คนปอดซุกมาอย่างเร็วมาจุดเตียนศรัทธามนทเหล่ามนทาค้างทิพย์แต่เปิ้นลูกแต่ต้องบอกเหล่ามนทาทิพย์อยู่หนึ่งตัวลูกมาก็เดี๋ยวจะได้สวดละคนทางบ้านเปิ้นก็ฟังตัวนะเดี๋ยวนี้วิทยุมันเงียบบ่ได้ต้องบรรยายไปตัวเนี่ยเอาบุญแท้ๆนี่นะก็เดี๋ยวเราได้ย้ายที่ใส่ขันแก้วกันนี่ท่านแต่เอาไปลุ่มบนหน่อยเป็นยังบึดกันคนมันจะออกันนะปดโถเดี๋ยวก่อนท่านพูกเป็นยังเอาไว้นี่ก่อนเป็นยังเพราะคนต้องได้ใส่2 ข้างแต่คนนักนะเรียบร้อยแล้วเนาะเจิญเนอะไม่หมดแล้วกะมีตัวเดียวอย่านั่นกาไฟก็มีซีเดียวไม้ก็มีตัวเดียวมันเป็นอย่างคืนแรกมันพวกนี้เจ้าหน้าที่เทคนิคในปรำนี่อย่างน้อยต้อง4 ตัวเนอะไม่นะพระสงฆ์2 ตัวปูจาน1 ตัวแล้วก็พิธีกร1 ตัวอีนะวันพวกเนอะในปรำนี่นะแล้วก็ที่กองอำนวยการพุ่นก็อันนั้นก็ตามอัธยาศัยแล้วก็วันพวกนี้ก่อนพิธีบ่ายโมงตังในปรำนี่ก็จะนิมนต์พระสงฆ์ท่านสันเดกาลงก็ยังไงนะเปิ่นมามาบรรยายในเต็นท์นี่วันพวกนี้เอาเปิดหนังสือเนอเปิดหนังสือเปิดไปที่อันบทนำนี่นะเราจะไหว้พระเหี่ยก่อนแล้วเราก็ก้อยสวดบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรพร้อมแล้วกราบพระพร้อมกันกราบ1กราบ2กราบ3
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิไผที่สวดบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณได้ก็สวดไปด้วยกันเนอะนั่นคือบทอิติปิโสสวากโตสุปฏิปันโนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังมิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังนังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสาลัทธิสัทธาเทวมนุสสานังวัตติสวากขาโตภคะวันตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกยิงโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภคะวันโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภคะวะโตสาวกสังโฆญะสามิจิปฏิปันโนสาวกสังโฆญะติทังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาภคะวันโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยเลกัลละนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติเปิดบทธรรมจักรวัฏนสูตรเนอะเอวัมเมสุตังเอกังสัมมายังภคะวะภาราณสิยังวิหารติอิสิปัตตันเนมิขัตถเยตัรระโคภคะวะขีเยปิโกอามันเตสินเตเวเมปิกเวอันตาเตนะนะเสวิตัพพายโยจายังกามเมสุกามาสุขาลิกานุโยโคหินโนกัมโมนิโกอนันลิโยอนันตสันหิโตโยจายังอัตตกาย
โนโยโกทุกโกอนันลิโยอนันตสันนิโตเอเตเตภิกขเวอุโปอันเตอนุปคัมมามัชฌิมาตัตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกัลลันนิยานะกัลลันเนอุปสัมมาญาอภิญญายะสัมโพธายานิพพานัญญาตติกัตตัมมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตัตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกะระเนญานาเนอุปสัมมาญาอภิญญายะสัมโพธายานิพพานัญญาสังวัตติอายะเมวะอริโยกิโกมัคโคสัยยติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาวายามโมสัมมาสติสัมมาสัมมาทิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาคัตเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกะรันนิยานากะรันนิอุปสัมมาญาญาญาสัมโพธายานิพพานัญญาสังวัตติอิทังโคปันนาภิกขเวทุกขังอริยาชาติปิทุกขาจราปิทุกขาจปิทุกขังโสกัมปริเทวะทุกขโทมันนสุปัญญาสัพพิทุกขาปิเยสัมปโยโคทุกโขปิเยวิปปโยโคปิจฉังนัลลัมภติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัจจุปัฏฐานักขันธาทุกขาอิทังโคปันนาภิกขเวไทยโยอริยสัจจังยายังตัณหาปนโนปะวิปานันทิราคะสหคตาตัตราตันตราทินิสัยยทิทังกามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหาอิทังโคปันนาภิกขเวทุกขานิโรลิยาสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายาเอสะสะวิราคะนิโรโธจาโคปฏิสัตโมอานัลเลโยอิทังโคปันนาภิกขเวทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวาอัตถังกิโกมะโคสยติทังกัมทิฏฐิสัมมากัมปัตโตสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาทิวโวสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอานันนุสุเตสุธัมเมคงอุนดัมปฏิยานังโอตปฏิปัญญาโอตปฏิวิชชาโอตปฏิอโลโกตังโคปันนิดังทุกขังอริยสัจจังปัลลินยายันติเมเพอันนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขงอุตตปฏิญาณังอุตตปฏิปัญญาอุตตปฏิวิชชาปฏิอาโลโกอุตตปฏิตังโคปันนิดังทุกขังอริยสัจจังปัลลินติเมภิกขเวบุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขงอุตตัมปฏิญาณังอุตตปฏิปัญญาอุตตปฏิวิชชาปฏิอาโลโกอุตตปฏิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม
ปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธัปปัตถิญาณังอุทธัปปัตถิปัญญาอุทธัปปัตถิวิจจาปัตถิอโลโกอุทธัปปัตถิตังโฆมุตตโยอริยสัจจังปะหัตถพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุจักขุงอุทธัปปัตถิญาณังอุทธัปปัตถิปัญญาอุทธัปปัตถิอโลโกอุทธัปปัตถิตังโฆปนิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธัปปัตถิญาณังอุทธัปปัตถิปัญญาปัตถิวิจจาอุทธัปปัตถิอโลโกอุทธัปปัตถิอิทังทุกขานิโรธโธอริยสัจจันติเมปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธัปปัตถิญาณังอุทธัปปัตถิปัญญาปัตถิวิชชาอุทธัปปัตถิอโลโกอุทธัปปัตถิตังโฆปนิตังทุกขนิโรธโธอริยสัจจังปันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธัปปัตถิญาณังอุทธัปปัตถิปัญญาปัตถิวิชชาอุทธัปปัตถิอโลโกอุทธัปปัตถิตังโฆปนิทังทุกขนิโรธโธสัจจังสัจฉิกะตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธัปปัตถิญาณังปัตถิปัญญาอุทธัปปัตถิวิชชาอุทธัปปัตถิอโลโกอุทธัปปัตถิอิทังทุกขานิโรธาปฏิปทาลิยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธัปปัตถิญาณังอุทธัปปัตถิปัญญาอุทธัปปัตถิอโลโกอุทธัปปัตถิตังโฆปนิตังทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาลิยสัจจังภาเวตัพพันติเมปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธัปปัตถิญาณังอุทธัปปัตถิปัญญาอุทธัปปัตถิวิชชาอุทธัปปัตถิโลโกอุทธัปปัตถิตังโฆปนิทังทุกขานิโรธคามินีปัฏฐาลิยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุอุทธัปปัตถิญาณังอุทธัปปัตถิปัญญาอุทธัปปัตถิวิชชาอุทธัปปัตถิอโลโกทิยาวากิวันจะเมภิกขเวอิเมสุจะตุสุอาลิยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทะสากัลลังยะถาภูตังทัสสนังนาวิสุทธิสุทธังอโหสิเนวตาวะหังภิกขเวสัตเตเกสัมมาลเกสะพรหมเกสะสัมมานะพรหมนิยาปัจฉายาสัตเทวามนุสสัญญาอนุตตลังสัมโพธิงพิสัมพุทโธปัญจญญาสิงยะโตจะโคเมภิกขเวอิเมโสอาลิยสัจเจโสเอวันติปริวัตตังทวัฏสากัลลังยะถาภูตังญาณทัสสนังวิตังอโหสิอัฏหังภิกขเวสัทเทวะเกโลเกสัมมาลเกสะพรหมเกสะสัมมานะพรหมนิยาวัมมนุสยาอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงภิสัมพุทโธปัญจญญาสิงญาณัญจปนาเมอุทธัปปัตถิอกุปปะเมวิมุต
ติอายามันติมาชาตินาติธานินะวติธัมมวจจะปะคะวาอัตตมันาปัญจวัคคียาภิกขุอามันปัสสิตังอภินันโตอิมันจะปานาวายากาลนัสสมิงอายะสัมมันโตโกทัญญาสาวิรัชชังวิตะมลังธรรมจักขุงอุทธปฏิยังกินจิสมุทัยยะธรรมังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะปะเขาวาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสเวสงเอตัมปัตตนเนมิขาตาเยอนุตตลังธรรมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสัมมาเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามะเรนวาเกณจิวาโลกัสสมินเตโภมานังเทวานังสัตตังโสตวาจตุมมหาลาจิกาเทวาสัตตมนุสเวสงจตุมลาจิกานังเทวานังสัตตังโสตวาตาวาติงสาเทวาสัตตมนุสเวสงตาวาติงสานังนังสัตตังสุตตวายามาเทวาสัตตมนุสเวสงยามานังเทวานังสัตตังสุตตวาตุสิตาเทวามนุสเวสงตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตตวานิมานราติเทวานุสเวสงนิมานรัตตินังเทวานังสัตตังสุตตวาปาลานิมิตาสวัตติเทวาสัตตมนุสเวสงปารัมสวัตตินังเทวานังสัตตังสุตตวาพรหมกายิกาเทวาสัตตมนุสเวสงเอตัมเขาวัตตาปารณสียังอิสิปตันเนมิขาตาเลอนุตตลังจากกังบวติตังอปติวัติยังสัมมาเนนวาพระมเนนวาวามะเลนวาพระมุนาวาเกณจิวาโลกัสสมินเตอิติหัตเตนะกันเนนะเตนะยาวาพระมโลกัสสโตอาปุคัตถิอายัญจตัสสะสหัสสิโตกัตถตุสังกัปปิปเวติอัปปมาโนจะโอระโรโอภัสโสโลเกปาลุตตโหสิอติกะเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตถโกภคะวาอุทานังอุทาเนสีวัตถโพโกทัญโยอัญญาสิวัตถโพโกทัญโยติติอาจัสมันโตโกทัญญาสะอัญญาเดวามานังอโหสิติต่อไปก็มาอธิษฐานจิตบุญกุศลด้วยกันว่าพร้อมกันไปเลยเนอะหันธรรมยังบุรัสสะภะคะวะโตปุปปะคะนะมะกะลังกะโลมัสเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าพร้อมกันไปเลยโดยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าสวดมนต์แผ่เมตตาและทำความดีในครั้งนี้ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยสมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติมีดวงปัญญาสว่างไสว
รู้แจ้งแตกฉานทั้งทางโลกและทางธรรมมีดวงตาเห็นธรรมบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายในให้ประเทศชาติบ้านเมืองมีความสงบร่มเย็นพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองตลอดกาลนานเทินสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัปปยาปัชชาจงเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนและกันเลยอนิคาจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังลิหะรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปขอความปรารถนาทั้งปวงของข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จเป็นอัศจรรย์ทันใดและติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทินนิพพานะปัจจโยโหตุอิตังทานะกัมมังนิพพานะปัจจโยโหตุโนนิจจังอิตังปานะปัจจโยโหตุโนนิจจังอิตังวานากัมมังนิพพานะปัจจโยโหตุโนนิจจังยังกินเจกุศลังกัตถะภะกัมมังสัพเพตังปุญญังโนอนุโมทันโตสุนันโตกัตตติงกายุกาสัทธาหนตุสัพพสัตตานังสุขีอัตตานังปะลิหะลันโตปิตาสุขิตาหนตุทุกขปามุจจันตุสัพเพกิตาหนตุทุกขปามุจจันตุสัพเพติกาสุขิตาหนตุทุกขปามุจจันตุสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขปามุจจันตุคัตตาสุขิตาหนตุทุกขปามุจจันตุสัพวาสุขิตาหนตุทุกขปามุจจันตุจาลิโยปัจจยาสุขิตาหนตุทุกขปามุจจันตุสัมปตินังสมิชันตุโวกายเยนะวาจาญาวาเจตัสสาวาพุทเทกุกัมมังตังมะญายังพุทโธปฏิคันหันตุอาจยันตังกาลันตะเลลิตุงวาพุทเทกายเยนะวาจาญาวาเจตัสสาวาธัมเมปะกะตังมะญายังธัมโมปฏิคันหันตุอาจยันตังกาลันตะเลสังวาลิตุงวะธัมเมกายเยนะวาจาญาวาเจตัสสาวาสังเคกุกัมมังมะญายังสังโฆปฏิคันหันตุอาจยันตังกาลันตะเลลิตุงวะสังเคเอาวันตาน้อยอาจารย์สังวรหลวงพ่อสังวร
วันตามิพันเตสัพพังอปะลาทังกัมมัตะเมพันเตมัญญากตังปุญญังสามินาทิตัพพังสามินากตังปุญญังไมหังตาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุสาธุสาธุอ้าวจบพิธีต่อไปก็มีเวลาเหลือแหมชั่วโมงก็ศรัทธาเขาก็ขยับขยายไปพักผ่อนเดี๋ยวก่อนจะเลิกลากันไปศรัทธาเขาที่อยู่ที่นี่ก็มีญาติโยมตังอื่นตังไก่พ่องญาติโยมตังตุ้งโป่งเขานี่พ่องก็วันพวกนี้เขาก็จะเริ่มกันเวลาตีห้านี่เรามาสวดมนต์กันที่นี่1 ชั่วโมงไปถึงเวลา6 โมง6 โมงก็จะตัดสัญญาณเข้าสู่ภาคสนามญาติโยมตั้งแต่6 โมงไปตั้งกล่องโฆษณาเพื่อนก็สลับซับเปลี่ยนกันฝ่ายตุเจ้าพ่องฝ่ายศรัทธาพ่องสลับกันต่างบ้านต่างจองไผ่หู้จักบ้านไหนก็เอิ้นตักบ้านนั้นตีเปิ้นมากันหลากหลายศรัทธาเฮาตีมีหน้าที่ประจำกองโฆษณาไผ่ที่มีหน้าที่ประจำศาสนพิธีไผ่มีหน้าที่เกี่ยวกับเอาน้ำบวยก็ดีเนี่ยอันพวกนี้เรื่องบริการลงทานน้ำดื่มถวายพระทหารเพลพระเราก็ได้รู้บทบาทของตัวเองในวันพุธก็ขอให้ศรัทธาเราได้ไปพักผ่อนกันตามอัธยาศัยส่วนเครื่องเสียงที่กองอำนวยการถ้าว่าจะร้องเสียงก็เจริญพรได้เลยตั้งนี้มีเวลาแหมชั่วโมงก็เปลี่ยนกันกระเดียวเฮ้อตุลุงชัยวัฒน์กับท่านอาจารย์สงวนแบ่งกันคน15 นาทีเป็นเกิงชั่วโมงแถมเกิงชั่วโมงหลังก็ป้อนนานนัชวินกับป้อนนานบุญธรรมป้อนนานสอบม่วนแบ่งกันแหมเกิงชั่วโมงสุดท้ายปะไปถึง4 ทุ่มก็จับรายการพอดีเนาะเดี๋ยวนิมนต์ตุลุงก่อนได้ได้จาได้บรรยายบรรยากาศในงานเอิญเจิญจวนศรัทธาที่ฟังทางบ้านคืนนี้ทำการถ่ายทอดเสียงไป27 สถานีนะสำหรับคืนนี้ก็นิมนต์ตุลุงชัยวัฒน์กับท่านอาจารย์สงวนครับนิมนต์
เอาเต็มที่เลยเนาะเหมือนขี้มูกเลยนะมีบนครับ ก็ครับภาวะครูบาอาจารย์ที่ได้วางรายการพร้อมด้วยคณะทาญาติโยมเนาะที่ได้ฟังรายการเกี่ยวกับการรอเทียนน้ำตารอเทียนน้ำตาถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นยากโดยพระสงฆ์พระเจ้าเนาะมีท่านพระครูพิวัตรเรืองคงพร้อมด้วยการประสานงานของท่านพระมหาชาติวัดอัญโยพระครูบาอาจารย์หลายผู้หลายท่านโดยเฉพาะพระที่ท่านมีภาษาเนาะอย่างหลวงพ่อวัดดอยจอมพอเนาะหลวงพ่อวัดดอยจอมพอกำลังเป็นประธานทั้งสามเนาะได้เสียสละเวลาแต่ว่าได้ก็มาพระสงฆ์พระเจ้าก็มาได้อยู่ด้วยกันมาดูสถานที่ต่างๆที่จะรอเทียนฉะนั้นคงจะมีการประชาสัมพันธ์ทั้งสถานีวิทยุเนาะหลายสถานีด้วยกันโอ้มันเป็นเรื่องที่สมกับเป็นดินแดนแม่กาขาวดินแดนแม่กาขาวหมายถึงว่านุ่งขาวกันมาขาวบดมาหลวมบุญรวมกุศลกันเขาจะหันจับสังเกตสมัยโบราณเนาะสมัยท่านครูบาศรีวิชัยหรือว่าครูบาศรีธรรมครูบาขาวปิ่นเปิ้นก็ระดมกันมาผู้ยังการทำถนนดีขึ้นโดยสุเทพต่อใจประสบความสำเร็จเป็นสิ่งที่หายากที่สุดที่จะเกิดขึ้นเราได้ไปกราบไปไหว้โดยสุเทพขอทุกด้วยบารมีของครูบาอาจารย์โดยเฉพาะหลวงพ่อท่านครูบาศรีชัยก็เป็นก็วรณภาพไปเมื่อปี 2482 เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2เป็นของอายุแค่60 ปีเนาะแต่ถ้าเป็นอายุ80 90เนี่ยโอ้โหจะมีผลงานมันยิ่งใหญ่เนี่ยความดีของคนที่จะลึกเพิ่นก็จะได้สร้างวัดอย่างเดียวเพราะว่าครูบาเนี่ยถ้าอุระแท้เนี่ยนะเดี๋ยวสร้างวัดตัวเขาคนเดียวสร้างไปที่ได้เป็นสาธารณประโยชน์ว่าแต่วัดอย่างเดียวของนี้สร้างสะพานสร้างถนนสร้างโรงเรียนสมัยเก่าจะมีก็ประมาณนะแต่ละโรงเรียนก็มักเกิดมาจากความสมัครสามัคคีของหมู่บ้านของพระสงฆ์องค์พระเจ้าสมัยเก่าเนี่ยพระสงฆ์องค์พระเจ้าของผมสอนหนังสือละอ่อนนะละอ่อนนี่ต้องมาเรียนหนังสือที่พระเจ้าบ่มีเงินเดือนบ่มีอย่างต่างๆเปิดก็เสียสละเวลาทุกวันนี้เขาก็ถือว่าเป็นได้รับสวยบุญที่คนเก่าหลังเป็นสร้างขึ้นมาเนี่ยแต่เขาก่อถ้าเขาสร้างตรงนะครับเป็นเขาลงทุนนะเป็นเพื่อลงทุนเอาเงินทุกปันเอาไปจ่ายหมดมันก็หอบเลยเนาะบุญหอบเลยเนี่ยเป็นเรื่องที่โอ้โหในทางเหนือเขาเนี่ยเป็นเรื่องวัดตาที่ยิ่งใหญ่เนาะแต่ว่าครูพิวัตรใช่กลุ่มนี้เป็นหลวงพ่ออาจารย์ได้ยงนี่แต่ก่อนเขาฟังเสียงเป็นเรื่องของอายุ60 ปลายนะโอ้ยังแต่มาคอมแก่เฮ้ยส่วนก็ได้มาหลายงานด้วยกันเนาะทั่วร่างนาไทยเนาะหลายจังหวัดด้วยกันก็อู้กันทุกเรื่องนะเวลาเป็นเตะเป็นเหมือนกันทำเข้าใจหน้าแต่พระเจ้าบอกว่าเปิดของที่ปิดที่มันปิดคือมันเปิด
เปิดฤดูตีรับตีแจ้งคือมันเหมือนกันนะเดี๋ยวตีรับโอ้อาจจะมาผ่านี่บ่ทำ7 วันเลยนะอยู่ในถ้ำนี่เนาะโอ้บางตัวนี้ก็อันนี้บางทีมันก็ปฏิบัติได้นะบางทีก็สร้างสโลแกนขึ้นมาว่าเก่งตรงนี้นะบางทีก็มาใหม่เนี่ยหัวเป่าหัวมันต่างๆนี่ฉะนั้นก็ดีก็วัดปลูกนี่ก็คงจะเตรียมนะก้องทายนะคงจะไปทั่วโลกนะวัดปลูกนี่นะไปทั่วโลกก็ตามผมก็ตามเตรียมก้องเตรียมเหมือนกันมางานบุญงานกุศลเนี่ยเคยแพ้กันไปด้วยงานบุญงานกุศลเนี่ยเคยแพ้กันไปเจ้าโอ้พี่เจ้าหลวงเนี่ยไปงานอย่างพิษไปออกทั่วประเทศเนี่ยมันก็เอาเปรียบพระสงฆ์พระเจ้าเกินไปนะแต่ว่าสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีงามที่เกิดขึ้นในพระสงฆ์ถึงว่าพระสงฆ์ก็จะปิดท้องหลังพระนะปิดท้องหลังพระปิดท้องหลังพระเนี่ยไปปีนะหูปีนะก็สถานญาติโยมก็ภาคพัฒนานี่มันลำบากนะมันลำบากมากเลยแต่ต้องตรงนี้ใจสู้จริงๆนะถึงจะเกิดขึ้นได้ก็ขอบอกบุญมาญาติโยมที่มาจากทั่วทุกสารทิศบอกว่าจะเป็นหลายจังหวัดนะเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาแก่น่านจังหวัดลำพูนไปถึงในห้องสอนอย่างพวกเราเอาเป็นชาวเมืองล้านนาที่จะร่วมกันสำหรับโรงเรียนตรงโปงหรือว่าตรงโปงนี่เคยกับเวียนมาถึงว่าก็คงจะหลายปีนะคงจะหลายปีแล้วก็จะเป็นแต่ว่าโอกาสมันดีงามเนาะที่จะได้ร่วมกันทำบุญครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมที่ได้ร่วมบางผู้บางคนบางผู้บางท่านอาจจะก็ได้มาร่วมทำบุญทำกันแล้วก็บางผู้บางท่านทำบุญแล้วก็มาด้วยนำมันก็หลายบาทด้วยกันเนาะก็เสียสละเวลาทั้งกายและใจที่จะมาร่วมในครั้งนี้ก็ขอนาบุญนากุศลคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพบุตรเทพธิดาทั้งหลายเนาะจงมาปิดปักรักษายังคณะสัตยาญาติโยมรวมทั้งพระสงฆ์องค์พระเจ้าที่ได้มาร่วมในวันพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้ก็ดีก็ขอมืออยู่ในใจร่มพระพุทธศาสนาแล้วก็ทำความดีเรื่อยๆไปเราต้องเบื่อบุญเบื่อกุศลสร้างบุญกุศลเขาก็ทำเรื่อยไปอย่ามาทำแทนเขาบุญกุศลนี่จะปกป้องเขาไปทุกภพทุกชาติทางชาตินี้และชาติหน้าก็ขอเพื่อประสบความสุขความเจริญประสิทธิภาพนาในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาเวียงก็บอกไกลจากที่นี่จากวัดทุ่งโป่งนี้พวกศรัทธาบางส่วนเพื่อจะเดินทางไปเยี่ยมไปเอี่ยวที่พระธาตุดอยม่อนเวียงตอนนี้เวลา 21:13 นาที3 ทุ่มกับ13 นาทีก็มีเวลาเปิดเต๋อต่อไปก็จะเป็นภาคของตัวน้อยตัวหนานเนาะได้ได้จ่ากับศรัทธาญาติโยมในเวลาที่เรือมีอยู่นี้จนถึงพวกเนอะ4 ทุ่มพวกเนอะตอนนี้ถ่ายทอดออกไปอยู่27สถานีตั้งแต่แม่สายเชียงของแม่จันป่าแดดพานพะเยาน่านแก่ลำพูนเชียงใหม่27 สถานีก็ขอเชิญก็นาน
นัชวินกับป้านางบุญธรรมพร้อมคณะวันนี้ได้มาสนองงานช่วยงานพระพุทธศาสนาในนามชมรมน้อยหนานเวียงป่าเป้าสภาวัฒนธรรมอำเภอเวียงป่าเป้าเพิ่นมาเอามือเนอะเพิ่นมาเอามือเพราะว่าปีหน้านี่เขาจะยกขบวนกันไปที่พระธาตุม่อนจอมทองเหมือนกับเพิ่นมาศึกษาดูงานเอาจุดที่ดีที่มีประโยชน์เอาไปใช้หรือว่าอันใดที่บกพร่องอันใดเอาไปปรับใจในต่อไปปีหน้าต่อไปก็เชิญพ่อนานเลยเดี๋ยวได้เอาไม้นี่ไปตัวเชิญเลยกราบไหว้สาท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมหรือท่านพระอาจารย์บรรยงตลอดถึงพระเถรานุเถระผู้ร่วมทุกตนทุกองค์ครับกระผมในนามของชมรมน้อยหนานสภาวัฒนธรรมอำเภอเวียงป่าเป้ามาพร้อมคณะ2-3 คนด้วยกันหน้าทีมเจ้าผมเมื่อกี้บอกพร้อมกันครับสนามนัชวินหน้าทีมเจ้าโดนตานะฮะครับมาร่วมการร่วมงานทั้งนี้ทั้งนั้นงานของพระศาสนาก็อยู่ในใจครับตั้งแต่เติบใหญ่มาก็ได้เข้าไปสู่กระพร่มผ้ากาสาวพัสจากสู่ร่มผ้ากาสาวพัสเสร็จแล้วบุญก็คงจากหวานนักเท่าใดนี่นะครับก่อนนั้นก็ได้ศึกษาลาเพศออกมาได้แต่ก็มาได้หนีไกลเสียจากพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาบ่มีวันนั้นแต่ก็บ่ได้หนีไกลเสียจากพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาบ่มีวันนั้นก็คงจะบ่มีวันนี้ครับกระผมนานบุญธรรมสุวรรณดีครับก็ถึงวันนี้ก็ได้ออกรายการทางสถานีวิทยุคลื่น90เวียงป่าเป้าเรดิโอทีมงานของคุณดารุณีใจนิกเนมในส่วนของการออกอากาศก็คือหนานชอบม่วนครับพี่น้องต่างอำเภอเมืองปานเพก็ฮับได้อยู่นะครับเป็นบางที่บางส่วนได้ออกอากาศวันจันทร์และวันพุธแต่ก่อนนี้ท่านพระอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านได้ออกลิงก์สัญญาณมาออกตั้งเชียงใหม่นะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็ปิดไปนะครับก็ออกกาฟังได้ที่อำเภอแม่สวยอำเภอเวียงป่าเป้าอำเภอวังเหนือและอำเภอเมืองปานครับกระผมได้ออกรายการทางสถานีวิทยุวันพุธครับส่วนมากแต่แถมวันจันทร์นั่นก็มีป้อนานบดายนะครับได้ออกอากาศกระผมก็มีคิดว่าเป็นบุญเป็นกุศลครับได้มาติดตามรามตัวกับพระพุทธศาสนาครับทุกวันนี้ผมมีเต้าอี้ก่อนป้อนานว่าจะได้ต่อครับรายงานตัวไว้สาธุเจ้าผู้ทัดถ่องในธรรมแล้วก็ขอสวัสดีมายังท่านผู้ฟังที่เปิดเครื่องรับฟังอยู่ต่างบ้านวันนี้ก็นับว่าเป็นโอกาสดีที่2 นาน 3 นานจากเวียงป่าเป้าได้มาร่วมงานหล่อเตียนของวัดตงปงอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางแล้วก็ได้โอกาสจากพระสงฆ์องค์เจ้าเมตตาให้ได้มากำไมโอจ๋าออกวันนี้27 สถานีก็เนอปนานครับครับผมต้องขอบคุณทั้งท่านพระอาจารย์ทุกรูปนะครับที่ได้เมตตาให้ได้มาโอมาจ๋าในครั้งนี้ครั้งแรกครับที่ผมเข้ามาณที่วัดตงปงแห่งนี้แล้วก็มาหันอัธยาศัยไมตรีอันดีงามของพี่น้องคณะศรัทธาของวัดตงปงเนาะ
พี่น้องเจ้าภาพเจ้าบ้านที่นี่มีอัธยาศัยที่ดีงามมาก แล้วก็ได้พบปะกับญาติมิตรที่มาร่วมหล่อเตียนด้วยกันบางท่านก็เดินทางมาจากอำเภอแม่แตงบางท่านก็เดินทางมาจากตั้งดอยหล่อตั้งจอมตองสันป่าตองจัดนักครับท่านมาเฮาจากเวียงป่าเป้าก็ได้มาร่วมในคืนนี้พักที่นี่3 คนกับพระสงฆ์แถม1 รูปนะครับก็ตั้งใจที่จะมาช่วยก็เหมือนกับธรรมครูอภิวัฒนวิกรมว่าแต่กี้ว่ามาเอามือ เพราะว่าปีหน้าจะไปจัดที่เวียงป่าเป้าครับวันนี้ได้มาถึงก็ได้มาไหว้พระสวดมนต์เนาะครับได้สวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรว่ามันเป็นอะไรอย่างนี้พอนั้นธรรมจักรกับปวัตนสูตรเนี่ยเอาเป็นน้ำธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อยังมีพระพุทธและพระธรรมเนาะตอนนั้นครับอ๋อยังบอกครบ3เดือนเลยครับผมพระพุทธองค์ท่านได้มาเปิ่นได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเนาะเปิ่นก่อมาล้ำลึกกึศถึงไปที่เป็นผู้ที่มีอุปการะคุณหรือผู้ที่สั่งสอนเปิ่นมาตั้งแต่ต้นนี่นะครับอันดับแรกก็ล้ำลึกกึศตึงหาอาลาลดาบทและอุทกดาบทนี่เนาะผมก็เฮียนมาเหมือนกันแต่ลืมไปเห็นหมดมัวไปอยากกันงานบัลลัมได้เข้ามาศึกษาหรือว่าเพิ่มเติมตั้งเรื่องราวของพระพุทธศาสนาปนานจำได้นี่ถือว่าสุดยอดมากปนานเล่าต่อโอ้ครับขั้นเปิ่นเข้าฌานดูก็อาจารย์ทั้ง2นั่นจากโลกไปเห็นแล้วอย่าครับก็มาล้ำลึกขึ้นเติงหายังปัญจวัคคีย์เนี่ยที่เคยอยู่ด้วยกันมาบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญทุกกาลกิริยาเนาะกันมาได้5 ปี6 ปีจะเข้าพระพุทธองค์บอกว่ามาบำเพ็ญทุกกาลกิริยานี่มันแบบเป็นหนทางที่จะสำเร็จเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็เลยปลีกตัวเก่าไปบำเพ็ญเพียรทางใจแห่มที่1อย่าครับครั้นว่าได้บำเพ็ญเพียรทางใจได้หู้จักเหตุจักผลเสร็จสัตว์ละก็ได้มีการตรัสรู้เนาะหู้ทำขึ้นมาได้ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็ได้กึศเติงหาปัญจวัคคีย์ที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยครับปัญจวัคคีย์นี่มีกี่คนในปนั้นปัญจก็คือ5เนาะปัญจวัคคีย์ก็คือนักบวชที่อยู่ด้วยกันก็มีโกณทัญญวัปปะพัทธิยะมหานามะอัจฉสิอย่าครับเป็นว่า5 คนปนั้นจำชื่อได้หมดเนาะครับเคยเล่นด้วยกันก็เมื่ออันตะกอนถ้าจะเคยเกิดร่วมจาดไปหูแต่มาได้สำเร็จเป็นว่าอรหันต์ก็เปิดยังมีกิเลสหนาอยู่อย่าครับยังเป็นปุถุชนผู้หนาแน่นไปด้วยกิเลสอยู่อย่าเนาะแต่ก็ยังดีได้เกิดมาพระพุทธศาสนาแถมอย่าครับขั้นที่พระปัญจวัคคีย์ทั้ง5เนี่ยบอกว่าหันพระพุทธเจ้าเดินมาเนาะนัดกันไว้ว่าจะไปรับตอนรับมันเนอะเพราะว่าเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจไปแล้วแต่ความตั้งใจที่จะสำเร็จอรหันต์นั้นให้บ่มีละเนาะโมปัญจวัคคีย์นี่บอกว่าพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้มากนะละซึ่งความเพียรไปเวียนถึงความมากไปกินเข้ากินห้ามเป็นยาว่ากันไปเนาะแต่หาหูไหมว่าเปิ่นไปบำเพ็ญเพียรเสร็จสัตว์เปิ่นตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยและก็นัดกันไว้ว่าเฮาบ่ต้องไปล่างเท้าเฮาบ่ต้องไปปัดกวาดที่นั่งเฮาบ่ต้องไปปูผ้าให้ท่านนี่นะครับใครมีอะไรอย่างก็ทำไปบ่ต้องไปต้อนรับพระพุทธเจ้าบ่ต้องละนี่นะครับพอพระพุทธเจ้าใกล้เข้ามาพระรัศมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะเป็นที่เลื่อมใสเป็นที่อุณาสักการะบูชา
ที่สัญญากันไว้นั้นลืมเหี่ยหมดละครับ ต่างคนเก่ากูลีกูจอไปปัดกวาดไปเอาผ้ามาปูคือพระพุทธองค์ได้นั่งนะครับครั้นพระพุทธองค์ได้มาถึงได้นั่งเทศน์ก็ยังเทศนาธรรมให้ฟังอยู่นะก็ยังบัดเจือกันเตื้อพระพุทธองค์ท่านถึงตรัสว่าทำอย่างนี้ก็พระพุทธองค์เคยสอนเคยตรัสให้ฟังก่อหมู่นั่นก็มาเกิดกันอัญญาโกณฑัญญะบอกว่าโอ้มาได้ฟังมาก่อนแต่เฮ้ย5 ปี6 ปีเนาะที่อุปถากพระพุทธเจ้าอยู่หันครับบัดได้ยินอย่างอีกำเตือได้ยินอย่างอีกำเตือครับหมู่เฮาจงฟังก่อนนะครับพระพุทธองค์ก็เอาธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเนี่ยเป็นการมาเทศนากับปัญจวัคคีย์เนี่ยครับที่เฮาสวดผ่านกันตะกี้นี่กันแม่นครับครับอันเนี้ยเนาะที่เปิ้นเอาไปเทศนาคือปัญจวัคคีย์ครับครั้นว่าบทสุดท้ายที่ว่าอัญญาสิวัตโพคนทันโยอัญญาสิวัตโพคนทันโยเป็นในอย่างนะวันว่าอย่างไรถ้าจะแปลเป็นพระพุทธองค์เขาเนี่ยพระพุทธองค์เปิ่นหู้ไว้ว่าเปิ่นหู้ว่าโอ้อัญญาโกณฑัญญะมีดวงตาหันธรรมแล้วนะครับพระพุทธองค์ก็อัญญาโกณฑัญญะย้อนไปแหมน้อยหนึ่งว่าอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยสมัยหนึ่งที่ท้ายเจ้าชายสิทธัตถะนั่นน่ะว่าจะต้องมีหนึ่งเดียวจะต้องออกบวชเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนะครับบอกว่าถ้าหากว่าพระพุทธองค์ออกบวชข้าพเจ้าทราบหู้แล้วข้าพเจ้าจะบวชตามนะครับก็เลยอย่างว่าเนี่ยอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาหันธรรมแล้วขอบวชกับพระพุทธเจ้ามาครับขอบวชครับพระพุทธเจ้าว่าโอ้ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิดทำอันเรากล่าวดีแล้วเนาะครับหรือเป็นการบวชโดยเอหิภิกขุอุปสัมปทาเนาะพระพุทธเจ้าบวชเองและก็เป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนาอันนี้กติเกิดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขึ้นมาครบครับในวันเดือนถ้าเป็นตั้งใต้ก็เป็นเดือน8เป็งเป็นเข้าพรรษาเดือน8ค่ะถ้าเข้าพรรษาบ้านเฮาเดือน10เนาะเป็นวันอาสาฬหปูชาครับวันนั้นวันอาสาฬหปูชามีพระสงฆ์มีอัญญาโกณฑัญญะมีดวงตาหันธรรมขอบวชแล้วกำนั้นมีพระสงฆ์หนึ่งรูปแล้วครับเพราะฉะนั้นก็จะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พร้อมกันเรียกว่ารัตนสามละครับหลังจากนั้นก็เป็นการเข้าพรรษาครับพระพุทธองค์ได้เทศนากับอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยเป็นพระสงฆ์รูปแรกของพระพุทธศาสนาหลังจากนั้นก็อัญญาโกณฑัญญะวัปปะพัทธิยะมหานามะอาชาสิก็สำเร็จเป็นอรหันต์โดยที่ต่างกันไปบวชตัวบวชตัวแล้วก็สำเร็จอรหันต์ตัวครับอันนี้ครับท่านมีอ่านก็อันนี้ก็คือตะกี้เนี่ยก่อนที่เขาจะสวดธรรมจักรครับเปิ่นตั้งพระอาจารย์ที่นำสวดเนาะพระอาจารย์ธรรมครูอภิวัฒนวิกรมท่านก็ได้บอกว่าเอาสวดครับอย่าบูชาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนอเนี่ยแล้วก็มันมีกุลต่อใดนี่พระพุทธเจ้ามีต่อใดพระธรรมมีต่อใดพระสงฆ์มีกุลต่อใดท่านพระพุทธเนาะมีกุลถึง56เนี่ยครับพระสงฆ์พระธรรมมี38พระธรรม38พระสงฆ์เหรอพระสงฆ์มี14ครับรวมกันแล้วเป็น108รวมกันแล้วเป็น108ที่เขาใส่บรรณับบกรรมกันในมี108นี่เนาะครับแต่ผมเฮียนนักธรรมมานะครับท่านครับผมเฮียนตอนนั้นนักธรรมโทเนี่ยเปิ้นจะบอกว่ากุลของพระพุทธเจ้ามี9กุลของพระธรรมมี6กุลพระสงฆ์มี9
พระพุทธเจ้าเก้าพระธรรมหกพระสงฆ์เก้าแล้วมันจะได้บ่เหมือนกันเมื่อกี้ท่านว่าพระพุทธเจ้ามีกุล56แล้วผมเฮียนนักธรรมมานะมันมีเก้าตัวเนาะแน่บัลลังก์หนังสือก้อมกำกันคนละเล่มให้มาก้าก็ต่างคนต่างมีตอนนี้ผมก็สงสัยถ้าผมมาเห็นนักธรรมมาฟังอย่างท่านว่านี่ผมก็สงสัยอย่างแต่นี่ผมได้เห็นนักธรรมมาอันนี้ผมได้สวดมาอีเนาะแม่นเปิ้นว่าถ้าคุณพระพุทธเจ้ามี56เนี่ยเปิ้นฮือนับตั้งแต่อิติปิโสภควะอะระหังสัมมาสัมพุทโธไปจนถึงบทสุดท้ายของภควติบุนี่ครับภควตินับแล้วอิติปิโสภควะอะระหังสัมมาเนาะไปจนถึงภควติมี56คุณลูก56ครับแล้วก็ผมเห็นนักธรรมจะได้ว่ามีเก้าท่านท่านเห็นอย่างย่อค่ะอย่างอันท่านเห็นอย่างย่อกะก็บ่ฮู้มันเป็นเพราะอันหยังนี่แต่ก่อนนั่นผมก็ใครฮู้เหมือนกันมันเป็นจะได้น่ะท่านเห็นมากี้ผมบอกคือท่านแล้วผมเห็นมาอย่างอีเนาะครับแล้วท่านเห็นมาอย่างใดเป็นประเดี๋ยวนี้ที่ผมเห็นนะผมจำได้อยู่ว่าอิติปิโสภควาแม้นเพราะอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น1อรหังเป็นพระอรหันต์2สัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบเนี่ยนั่นวิชา3วิชาจรณะสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะไอ้เนี่ยอันก็แสดงว่าอย่างผมนี่เฮียนไปข้อมานี่เนาะแสดงว่านี่เฮียนไปกำนับไปกำเลยท่านเฮียนมาแบบย่อไอ้ฮะก้าไปข้อนะเป็นข้อเวกว่าผมคนนี้เต่าเดียวกันเต่าเดียวได้ก็เอามันย่ออย่างกับทำ84,000พระธรรมขันธ์เนี่ยกันมาย่อเหลือ3เนี่ยรู้84,000พระธรรมขันธ์มาย่อเหลือ3แต่อันนี้ผมสังเกตดูว่าก็มีตั้งแต่อิติปิโสไปจนถึงภควติเหมือนกันนั่นเนาะท่านนับเรามี56กรรมเพราะท่านนับเป็นกรรมเนาะแต่อย่างที่ผมเห็นในนักธรรมเนี่ยมันนับเป็นข้อนับเป็นข้อมี9ข้อเป็นว่านับเหมือนกันนั่นเลยเหมือนกันกุลก็คืออันเดียวกันนั่นเนาะก็เหมือนกับที่จะมาเชียงใหม่เนาะครับผมไปตั้งเมืองเป้าตั้นมาตั้งดอยสะเก็ดมาปะกันในตัวเมืองกับมาเชียงใหม่เหมือนกันเหมือนกันเนี่ยบอกว่าจะเป็นถ้าผมเข้าใจละครับเป็นเพราะว่าเขานับบ่เหมือนกันเนาะยังสวากาโตสุปฏิสวากาโตสุปฏิปันโนนี่ก็คงจะเหมือนกันก็สวากาโตนี่โอ้สวากาโตมันก็นับมันมี38อย่างเนาะ38กรรมเหมือนกันแน่ครับสวากาโตปะคะวตาทั้งหมดจนจบในเนาะสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจตังเวทิตโพมิโยหิตินี่เนาะ38พอดีแต่ครับอ๋อผมก็เฮียนมาเป็นข้อสวากาโตน่ะพระควตาธรรมโมพระธรรมมันพระผู้มีภาคเจ้าตรัสดีแล้วเนาะของสันทิติโกอันผู้บรรลุจะพึงเห็นครับคิดว่าต่างกันตรงที่กันนับแล้วก็พระสงฆ์เนาะพระสงฆ์กี่ท่านว่าพระสงฆ์มีกุล14ครับนับเป็นกรรมนี่ครับนับเป็นกรรมสุปฏิปันโนยาวขนาดนั้นเพิ่นกะเอาหัวย่อมันว่าหัวย่อยังไงสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆครับนั่นแท้หมอกนับเป็นอย่างเอาเฉพาะกะข้อเนี่ยสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆครับพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วครับมันคุมไปหมดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติสื่อตรงปฏิบัติสมควรครับรวมเป็นปฏิบัติดีครับเป็นอย่างนี้ครับแล้วหมู่ขี้เราสมอมาว่าแหมว่าอย่างได้แหมหมู่ขี้เราอ่ะกุลพระพุทธมี56นี่เนาะกุลปอกุลแม่มี12หรอกุลแม่12กุลปอมี26กุลขอบกมี95กุลภรรยา250อีกว่ะอันนี้กี่เรามันว่าก็ไปฟังกรรมอย่างที่เราเนี่ยมันว่าผมเลยเอามา
โอ้มาเราโอ้สู้กันฟังเอ้ ครับ พอโตภรรยาอย่างไม่มีกุลนักหรือกุลปอกกุลแม่อันนั้นนี่ก็ใครเกินไปแล้วเนี่ยอันนี้ว่าตามที่เล่าเนาะครับว่าเอาหม่วนมาได้ก็ ตะกี้ที่เขาว่ามาถึงนี่เนาะมาพบกับพี่น้องทั้งหลายเนาะกับพระคุณเจ้ากับการทำงานนี่เนาะคนเฒ่าเพิ่นบอกว่าสลิดสลักถ้าบุญบ่นักเฮาถึงบ่ได้หันกันอย่าครับครับเป็นบุญเป็นกุศลที่หมู่เฮาทั้งหลายได้มาพบกันอย่าครับแล้วคนเฮานี่ตามที่คนโบราณเปิ้นว่าคนเฮานี่มันมีอยู่หลายวัยเหมือนกันนะท่านเนาะโอ้ครับอ๋อ10 ปีอาบน้ำบะหนาวเองครับ20 ปีเอวสาวบะก่าย30 ปีบะนายสงสารครับ40 ปีเนี่ยการเหมือนฟ้าผ่าโอ้ขนาด50 ปีสาวน้อยดาวบะเจ็บใจครับ60 ปีไอเหมือนฟันโคก70 ปีบะหกเต็มตัวไอ้น่ะ80 ปีไข้หัวมันให้90 ปีไข้ก็ตายบ่ไข้ก็ตายเอวมันจังแท้ท่านอันนี้มันเป็นข้อมูลเก่าไปแถมเหมาะให้หม้อครับอันข้อมูลใหม่เปิดว่ามาแหมยังว่าจะได้หม้อนะครับครับเปิดบอกว่า10 ปีกินข้าวนมเปลืองโอ้อันไหนหม้อครับปากไปต่อไปล้านดอกเดี๋ยวก็จะเอาอันนั้นเดี๋ยวก็จะเอาอันนี้อ่ะครับครับ10 ปีกินขนมเปลืองเนาะ20 ปีขี่รถเครื่องบักก่ายโอ้โตพอในข่าวในทีวีฮะเนาะบิดขึ้นบิดล่องเนาะขนาดนักเนื้อตันเฮ้ยครับ30 ปีบรรนายสุราโอ้ปะไหนทอกกันนี่หมอกสัก30 ปีนี่เอาดีแหละเรื่องนี้แหละ40 ปีชอบเข้าบาร์เข้าเทคนี่ฮะโอ้นี่นะรักหนีเมียไปกับอันน่ะอันเนาะครับแต่ผมบอกไปนะท่านไปเคยไปก่อนโอ้ผมเอาทักอย่างนั้นนะ50 ปีชอบเอ็นดูเด็กผมเปียนั่น50 ปีเอ็นดูเด็กผมเปียหมอมันจะนี่เนี่ย60 ปีไข่ห้องเมียเป็นแม่ว่าไปเลยมันไปมีจะได้ทันว่าห้องเมียเป็นแม่นี่แม่กับแม่ของลูกก็มีกับลูกกับห้องแม่มีกับวันนั้นผมยังหันตันห้องแม่เนี่ยครับห้องเมียตันน่ะแม่นี่ครับอ๋ออันนั้นห้องแม่มันในห้องห้องน้ำลูกนะห้องน้ำลูกผมก็บอกฮู้เนาะเพราะว่าห้องเมียเป็นแม่70 ปีบักไข่แว่วัดวาหั่นล่ะโอ้โตวีผมเลื่อมไม่ได้ไปไหนนะ70 ปีเข้าวัดมาเข้าได้ครับบ่เข้าเตื้อเบียร์ยังชีพเขามีอีวะครับโอ้เอาเบียร์ยังชีพไปเอวจ่ายที่ฮันที่นี่ก่อนเรื่องคนนั้นคนนี้ก่อนเอง80 ปีทิฐิหนากว่าเก่าโอ้โหครับไผว่ายังตึ้งฟังข้าอาบน้ำมาห้อนมาก่อนสูอีหรอลูกหลานว่าฟังให้เหมาะแล้วร้อนประเดี๋ยวเขาว่าอาบน้ำห้อนมาก่อนนะน้ำห้อนต้มด้วยหลัวประตั้นใจว่ามันน้ำห้อนเลยประเดี๋ยวนี่ต้มด้วยเตาแก๊สเองโอ้มันทันสมัยกว่ากันเนาะแมน90 ปีเท่าสารพัดพิษ90 ปียังมีสารพัดพิษอยู่โอ้ได้กินแล้วว่าบัดได้กินโหลดเอาไว้มาน้อยมาอีแม่กินวันค่ำอีลูโอ้อันนั้นเปิดอยู่ไก่โลอันนั้นเปิดอยู่ไก่มันเหมือนไหนมาแอลหาเพื่อก็ได้กินนะครับถ้าลูกตีอยู่ด้วยหั่นเพื่อก็พักผ่องจิ้นผ่องป้าผ่องเฮ็ดผ่องนอผ่องอากะขนาดกาตะวะเขาแกงผักกาดมาให้อีแม่เหรอเนี่ยครับอัตวะปีจันเปิ้นเอาแกงผักกาดมาให้อีแม่โอ้กินอีแม่กินเสียงมดลำอีวะครับโอ้บ่ใจพี่จันที่ไหนเฮานะไกลแม่โอ้พุติเตอเหม็นหาบึ้งอันหมอ100 ปีถ้าบ่เสี่ยงชีวิตลูกหลานแจ้งดาอย่าครับก็ไปแจ้งดาเนี่ยไอ้หยังนะปาดโทตายกับบาตายมาค่ำเฮาหยังเป็นล่ำเป็นเหลือเป็นกรรมเป็นวิบากบัดหยังนี่อีรู้ได้ได้หอบได้สุมาตะผ้าขี้มีผ้าเหนียวเนาะครับอันนี้ลำดับของอายุของคนเนาะอ๋อครับแล้วยังมีแหม4อย่างก่อนนะท่านไอ้หยังแหมหมออายุคนเปิ้นอย่างก่อนครับ2อายุควายโอ้
3อายุหมา โอ้ 4อายุวอก มาอันที่ว่านี่มันอยู่ในคนเฮาครับว่าจะได้ อยู่ในคนครับเปิ่นตั้งเป็นวักไปลูก ครับแล้วอันแรกอายุอย่างก็ อายุคน อายุคน ครับ คนมันก็อายุคนนะก็ได้เดี๋ยวไป โอ้ แปล คนนี่เปิ่นหมายความว่ามันจึงบ่ฟังกันอย่างคนเนี่ยคอคนบ่เอาใส่เอาคอควายมาใส่ ผสมกันลองกันลองกึดพอล้อควายเอาไปใส่นาถ้ามันกวนข้าวเหรอมันจะยุ่งปั่นใด โอ้โหขนาดนักอ่ะ ครับ อันนี้คนมันยุ่งหนูครับ คนเปิ่นว่ายุ่งก้นขึ้นก้นหล่องเนี่ยเนาะ แล้วก็น้อหนู นอนหนูนี่มันเป็นอันอย่างโมโหเธอนี่ตรงนั้นนะสงสัยถ้าจะหนูเข้าไปที่ไหนก็กัดที่หั่นกันเนาะวุ่นวายกันยุ่งเหมือนกันเนาะครับคงอย่าเป็นอย่างนั้น นี่อายุคนเนาะ อายุคนครับ อายุควายเนี่ยเปิ้นปั่นอายุควายมาละดอนตัดนั่นก็จะเบิกนาตัดนั่นก็จะไถตีตัดนั่นก็จะปลูกตันหาลูกครับ ครับอายุควายนี่ตันหาเหมือนกับควายถ้าเราเอามาไว้ตีแรงถ้าเราบ่มัดมันนะเมื่อคืนนี่นะลูกกินหญ้าพวดเหมือนกันเนอะมันตันหาโอ้อันแหมหมอครับอายุหมาโอ้อย่างอีนี่ครับเปิ่นเจิญมาวัดมาวาเปิ่นเจิญมาจวนมาหล่อเตียนอย่างนี้นะไปก่อนเตอะการข้ามีหลายเป็นวัดจำไอ้ก่อนใจตู้เจ้าอีหรอเจ้าก็ดีไปใจนาควายมาก็ดีไปใจให้ตาวันตกต่ำไตก็ดีไปไล่งัวไล่ควายอย่าครับเริ่มได้ไปวัดสกรรมได้ไปนั่นเปรียบเสมือนดังหมาถูกม้าเตอะเนาะหมาถ้ามันเท่ามาเนี่ยครับมันไปไหนหรอมันอยู่บ้านอยู่บ้านแล้วมันก็ขางกับบ้านท่านเนาะไผ่ไปไผ่มาค้างอยู่ฮืออย่าครับมันจะไปเอวที่อื่นมันไปละแล้วพออายุวอกก็อย่างตีว่าตะกี้น่ะได้กินแล้วก็ว่าบ่ได้กินอยู่มาถึงมื้อถึงวันไผ่ไปย่าฮือกินก็อีโลมันบ่เหมือนลูกตับลูกต้องอีโลครับนี่เพิ่นแจกอายุให้โลครับคนเฮาอ๋อเป็นจะอันไปครับแล้วแต่ท่านครับผมปนันครับว่าไปว่ามากับวันผูกเนี่ยวันผูกวันที่15อย่าครับมันคือหรอ16ปนันมีไอ้อย่างเด็ดๆจะบอกกันห้องนี่โอ้แต่ว่าวันซื้องวดที่แล้วผมก็ได้50-60คนเนอะ50อย่าง50-60 บาทนะได้ยังเด้อตังถอนอ๋อได้ตังถอนมันจะให้หวยนะมัวเมาแต่ก็บ่ได้แต่ของที่แต่ครับกับมันแต่ก่อนเขาก็จังไปขอนะขอเจ้าตีผ่องคอตั้งไห้ตั้งส่วนของก็เคยได้ยินอยู่ป้องพ่องก่อนรับฝันเข้าฝันอย่างนี้นะเนาะครับมันเรื่องเล่ามันเป็นจะได้ปะนั้นอู้ถึงเรื่องผมกับหู้นี่เรื่องเนาะครับแม่ป้านั่นเปิ่นไปย่าให้ครับย่าให้แล้วก็บอกว่าไปสัจจะอธิษฐานเอาเข้าตอกดอกไม้ไปขอผีให้เนาะที่รักษาให้หั่นอย่ากะครับขอได้โพดได้ภายอีแม่กำเตอทุกอยากกันอยากขอบอกเลขหวยเลขแซ่อย่าครับโอ้เจ้าที่นั่นก็บอกได้มาเลขเดียวโอ้เราไปใหญ่ได้หรอแล้วแม่ป้าก็คิดว่าเลขเดียวมันน้อยมันถูกน้อยบาทละ50 บาทกะนี่เนาะโอ้ใครได้แห่แม่อย่าครับไปอธิษฐานแถมเหมาะครับอธิษฐานขอช่วยอีแม่คำเตออีแม่ทุกยากตึงมือตึงวันมีอย่างจะกินอย่างกะครับมือมาแหมเลขครับเป็น2เลขได้2เลขครับแม่ป้าก็มากึดเอาแหมเหมาะก็2ตัวถ้าไปซื้อหวยมันก็จะได้2 ปันอย่างเนาะถ้าไปซื้อเลข2 ตัวมันก็จะได้100กะอย่าเนาะมันก็ว่ากันนี้อีแหมเหมาะเกิดความโลภมากกะไปขอเจ้าตี้แหมเหมาะเขามาไปปิกไปให้ครับไปไว้ขอเจ้าตี้มา2 ตัวนั้นมันบัดจังเอาอย่างมาใส่แหมตัวมาได้3ไม่ได้ครับ
ครับแล้วก็ระยะใดกับนั่น เลยไปอ้อนวอนว่าโอ้ถึงมือถึงวันนี้ตุกอยากกันอยากเสื้อผ้าพอจะบ่มีใส่เข้าจัดใส่ต้องก็พอจะบ่มีลำพึงลำพันเรื่องตุกเจ้าตีว่าจะได้ตั้น เจ้าตีว่าได้หรอ ตุกอย่างอีลำเหลือกับคนคว้ามาอยู่ด้วยกันเหียต่อว่าไปอยู่ โอ้ เจ้ามาบ้าน ปากกล้าเขาไม่ให้กัน ปากกาเข้าไปให้ โอ้โหอันนี้เป็นอีแถมหมอ ครับ โอ้นับใดนับอันนับใดนับมัวเมาแต่ก็บ่ได้เนอะตันเนอะเนาะก็เอาหมอกให้มันอย่างผ่อนคลายหายเครียดเฮียก็เปาะเนาะ ครับ เปิ่นเอาเฮาเอา นั่น เนาะจะไปมัวเมานักลำไป ครับ ถ้านักลำไปนี่ดีบ่ดีก็จะหมดตัวได้เหมือนกันนะครับ เรื่องเรานี่เนาะก็เป็นเรื่องราวที่เตือนใจอู้มาอู้ไปก็เก่งใจพี่น้องท่านผู้ฟังติเปิดเครื่องฮับฟังอยู่ตั้งบ้านสองนานนี่มาอู้อย่างกันนี่เนาะชมรมน้อยนานสภาวัฒนธรรมอำเภอเวียงป่าเป้าได้มานั่งอู้สนทนากันในเรื่องที่ธรรมะพ่องเนาะ ครับ กายธรรมะไปพ่อง ประยุกต์ไปพ่องนะครับแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ครับ หลวงพ่อแล้วก็หลวงลุงหลวงหน้าตั้งหลายเนาะที่เมตตาให้เวลากับชมรมน้อยนานของเวียงป่าเป้าได้มาอู้มาจ๋าวันนี้ผมนานบดายก็ไม่ได้เป็นอย่างก็เป็นสักอย่างเป็นนานบดายเนี่ยเนาะก็เลยใจจื่อว่านานบดายนะครับก็ได้มาอู้ห่วมกันสนทนากันแลกเปลี่ยนกันตึงปนานบุญธรรมสุวรรณดีหรือว่าปนานชอบม่วนนะครับที่คนตั้งเวียงป่าเป้าในเปิ่นหู้จักกันดีนะครับวันนี้ก็ผมก็ถ้าอู้ถึงเรื่องนี้ท่านหมอเป็นนานมาได้ผมเป็นแฮมตำแหน่งอยู่นะมีอยู่คะมีก็ครับตำแหน่งอย่างนะผมเป็นกกตโลครับโอ้คณะกรรมการเลือกตั้งเลยคะจะไปกึดลึกอย่างอันโอ้เป็นอย่างใดเหรอกกตก็กินกับตุนะแสดงว่าเป็นพระอาจารย์ว่ากันนั่นนะกะทุเจ้าไปไหนผมก็ไปหั่นครับอ๋อก็ถือว่าศึกขาลาเพศไปแล้วก็บ่ห่างจากวัดครับผมยังมาแต่ว่าวันซื้อผมหันท่านไปวัดอยู่นะแล้วผมไปอย่างนั้นวะก่อนนั่นนะผมก็ว่าท่านไปรับหน้าที่เหมือนอย่างก่เนี่ยโอ้ไปขอหนึ่งก็หาเป็นไปขอหนึ่งครับวันพรุ่งนี้เนาะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ได้ยินเสียงจากการประชาสัมพันธ์นี้เนาะเฮามาทำบุญต่อก่อบุญใหม่ด้วยกันหน้าที่วัดตุ่งปงนี่นะครับเนาะหน้าสถานที่อันนี้โอ้สัปยะหรือว่าเป็นที่ลื่นลมเป็นที่พอไปทางใดก็ม่วนหูม่วนตาสถานที่กว้างขวางรอรับสายทานศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่จักได้มาร่วมบุญร่วมกุศลโดยกันทำบุญร่วมชาติรอเตียนโดยกันครับได้บุญกุศลเตียนนี่ถ้าหากว่าเปิ้นเอาไปจุดไปตามก็เหมือนว่าเฮาตามด้วยปัญญาปัญญาเนาะปัญญาก็จะเป่งแจ้งไปเหมือนกับเตียนเนี่ยครับก็เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องทุกท่านบอกว่าใกล้บอกว่าไกลบอกว่าทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งวันตกวันออกท่านพ่อแม่พี่น้องมาได้ก็เชิญชวนหน้าที่วัดตุงปงตำบลเมืองปานก่อนครับตำบลไหนนี่ครับเนาะอำเภอเมืองปานหวานเถอะเนาะอำเภอเมืองปานกันแล้วกันครับได้มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันสร้างบุญต่อก่อบุญใหม่เฮาจักได้เป็นบุญเป็นกุศลครับในการสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันอย่างเฮามาวันเนี้ยตะกอนเฮาอาจจะเกิดนี่ก็ว่าได้ในชาติก่อนเนาะครับแม่นอาจจะเป็นประชากรของที่นี่มาก่อนเนาะท่านเนาะครับมาจัดนี่ก็บุญนำพาเฮอมาปะกันแถมมาหันแล้วก็ม่วนใจมันรู้ว่าคุ้นตาทั้งดิ่มเกยมาเนี่ยครับหันวัดหันวาก็ม่วนอกม่วนใจสบายใจโดยท่านพระมหาสมชาติชาตาปัญโยเนี่ยครับเปิ่นก็ไปบ้านเฮาบ่อยอะครับโอ้ตีวัดดอยจอมพอถ้ามีงานคลั่งใดท่านมหาสมชาติไปนอนแฮมแก่มือปุ่นเนอครับกูคลั่งแล้วครับท่านโอ้เฮาย่ำไล่เปิ่นนะ
แต่เฮามาที่นี่เปิ้นก็คมไล่เฮาเนาะ งั้นก็บ่แน่เกี่ยวกับกำปาก กับอู้คำจ๋าของท่าน เพราะว่าเปิ้นก็เป็นพระที่พัฒนาเนาะไปทุกทิศทุกทางนะครับ ไปคู่ที่คู่ทางไปงานการบุญการกุศลที่ไหนก็ปะท่านพระมหาสมชาติชาตาปัญโยนี่ได้ไปร่วมการร่วมงานเป็นที่ฮู้จักกับพุทธศาสนิกชน ตลอดถึงตุลุงยองนะครับตลอดถึงท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ไปที่ไหนหันพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าแล้วโอ้ไว้อย่างสนิทใจ ครับ ครับ ใน ใน พระ ส่วน ที่ ของ เป็นสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นผู้นำบุญเนาะ ครับ แล้วก็ได้จักจวนเจิญจวนศรัทธาญาติโยมพี่น้องคลื่นสีขาวเนี่ยเนาะได้เข้ามาตั้งวัดตั้งวาได้มาทำความดี ได้มาฟังเทศฟังสวดได้มาตานเตียนหล่อเตียนกันในวันพุกนี่คลื่นสีขาวพลังอันยิ่งใหญ่มหาศาลของภาคเหนือเนี่ยจะลังไหลกันมาที่วัดตุงปง ครับ ของเฮาที่นี่อย่างมากมายทราบข่าวว่าจะมีรถยนต์มาที่นี่บัต่ำกว่า150 กัน โอ้ อันนี้เต่าตีหู้ที่บะหู้แถมอาจจะนักกว่านี้อาจจะเป็น200 กันก็ได้ มาเท่าใดสถานที่นี่รับได้หมด ได้หมด กว้างขวาง สนามกีฬากว้างมากนะครับ วันพุธก็จะได้ปะกันเนาะ ครับไปมาสะดวกนั่งลุกสบายณสถานที่นี่ครับ ครับ สะดวกสบายครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะ แล้วเขาจะคืนไหมหึ่งไผ่นี่ดัน มันเดียวนี่ ครับ ข้างแหม 10 นาที ครับ ก็ตุลุงยองเป็นไหนเฮีย สามเณรรักเนาะครับเนาะนั่งฟังเขาอยู่นะครับท่านพระคุณเจ้าครับก็ เขา ได้ ก็จะคืนไหมหึ่งเนี่ยบอ ครับครับก็ธรรมะธรรมโมจากท่านพระคุณขวนมาครับท่านธรรมะธรรมโมจากท่านพระคุณเจ้าเนาะทุกรูปทุกองค์พ่อแม่พี่น้องได้มาฟังเนาะบางผู้บางท่านได้ฟังพ่องบ่ฟังพ่องได้ฟังหู้พ่องบ่หู้พ่องอย่างเนาะวันพรุ่งนี้ก็จะมีธรรมะธรรมโมจากท่านพระคุณเจ้าที่จักได้มาเทศนาให้กับหมู่เฮาทั้งหลายได้ฟังอย่างเนาะ ครับ ครับก็จะเกิดอานิสงส์ครับอานิสงส์ของการฟังธรรมท่านมี5อย่างคน มี นะ 5 อย่างมีอย่างพ่องท่าน หนึ่งผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังนะครับสองฟังแล้วไม่เข้าใจชัดย่อมเข้าใจในสิ่งนั้นชัด สามบรรเทาความสงสัยเสียได้สี่ทำความเห็นให้ถูกต้องได้ห้าจิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส อันใดที่ว่ามันมืดตึกอยู่ในใจท่านเนี่ยได้มาฟังเทศฟังธรรมฟังพระสงฆ์องค์เจ้าได้อธิบายถึงธรรมะต่างๆจนเขาได้ฟังแล้วอ๋อเป็นใจอีกะมันเป่งจิตใจก็ผ่องใสท่านเป็นอย่างอันจริงๆครับ ก็อย่างที่ว่านะครับอู้ถึงเรื่องว่าฟังแล้วไม่เข้าใจชัดเนาะอย่างที่ว่าอย่างเมียบอกคือผัวไปวัดนะครับครับผัวเดือดทื่อเมียว่าไปอย่างวัดเป็นล่ำเป็นเหลือมาหันได้อย่างมาเมียก็ใจอุบายว่าเอาฮือผัวไปดาขันเข้าตอกดอกไม้ฮือผัวไปฟังตุเจ้าเปิ่นปั่นศีลเนาะครับปานาที่ปาตาเวรมณีเนาะฆ่าสัตว์ก็ดีครับอาทินาทานาเวรมณีลักทรัพย์ก็ดีนะครับมุกาเมสุมิฉาจาราเวรมณีเล่นชู้ก็ดีนะครับมุสาวาทาเวรมณีพูดเท็จก็ดีสุราเมรยะมชปมายเนาะดื่มสุราก็ดีปาดถกปิกไปหำเมียตั้งบ้านสู่ว่าจะได้หาว่าบดีข้าไปฟังตุเจ้ามาบดเดียวนี่เปิ้นว่าดีบดหมูนี่ครับฟังบะจบนี่นั่นนะกาเนาะถ้าฟังจบแล้วบดีสักอย่างเนี่ยครับอันนี้วันพรุ่งนี้ท่านพระคุณเจ้าเปิดมาเทศนาสิ่งใดที่เคลือบแคลงสงสัยมันจะเข้าใจชัดในสิ่งนั้นเนาะอันนี้ส่งของการฟังธรรมครับวันนี้หมู่เฮาทั้งหลายได้มาอู้มาจ๋า
กับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังได้รับฟังจากสถานีวิทยุหลายคลื่นเนาะก็ขอขอบคุณกับคลื่นสถานีวิทยุทุกท่านทุกสถานีที่ได้ถ่ายทอดที่ได้เอาออกคือกับพ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันท้ายนี่เนาะทางชมรมน้อยหนานสภาวัฒนธรรมอำเภอเวียงป่าเป้าก็จะได้ล่ำลากับพ่อแม่พี่น้องไปก่อนวันพรุ่งนี้เฮามาปะกันใหม่เนาะค่ำคืนนี้เฮาได้กำไม้ละรับละครับ แสดงว่าถ้ามันได้กลับไหมนี่นอนรับกัน ครับ โอ้เป็นจะอันไปก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านพระคุณเจ้าตีเมตตาให้เวลาได้มาโอมาจาตรงนี้นะครับวันพุธถ้าหากว่ามีโอกาสก็จะมาเล่าโอ้สู่กันฟังแถมใหม่วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ครับ สาธุโตเป็นตาที่ม่วนได้เนาะฮะเหลือคณะเชิญยิ้มกว่านี้วันนี้ปน้อยปนานเนอะชมรมสภาวัฒนธรรมอำเภอเวียงป่าเป้าเนาะแล้วก็ชมรมน้อยหนานมันเจทหารเก่ากะชมรมน้อยหนานเนาะก็ถือว่าเป็นชมรมหรือว่าเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของจังหวัดเชียงรายเสียท่าจังหวัดเชียงรายนี่มีหลายอำเภอนะแต่อำเภอที่มีชมรมที่หนานแน่นเนาะก็คือชมรมน้อยหนานของอำเภอเวียงป่าเป้าซึ่งก็มีเนี่ยตัวแทนเป็นถือว่าเป็นลักษณ์เนาะของชมรมน้อยหนานของสภาวัฒนธรรมอำเภอเวียงป่าเป้าก็ปนานถึง3ท่านเนี้ยประธานรองประธานอยู่นี่หมดอย่างโอ้ประธานแล้วก็ปีนี้ไผ่ได้รับรางวัลก็ดีเด่นเนี่ยปีที่ผ่านมาเนาะปนานนัชวินเนาะคนดีสีเจียงไฮ้ดูสถาตะกี้ติตลกตะกี้นะคนดีสีเจียงไฮ้เนอะวันผูกนี่มาพอกันวันผูกจะช่วยกันเนี่ยช่วยกันอู้กันจ่าเพราะว่าปนานทั้ง3ท่านแล้วก็ที่จะมาแหมนี่มีประสบการณ์ในการรอเตียนมาก่อนแล้วก็เป็นลักเฮือกับคลื่นสีขาวเวลารอเตียนเนี่ยถ้าขาดปน้อยปนานมูนี้เนี่ยเตียนมันบัดรอบัดแล้วนะเนาะเพราะว่าไปห่างไปแปลงไปด่าตีอันพระธาตุจอมพอมดหลวงปู่ก็เป็นผู้ที่อุปถัมภ์ชมรมน้อยหนานก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินทั้งหมดวันนี้ก็มาอย่างอีก็เหมือนกับหลวงปู่มานั่งโตยอยู่เนี่ยเนาะมาในนามของหลวงปู่ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่ศรัทธาญาติโยมก็ดีครูบาอาจารย์ที่จัดรายการก็ดีเคารพนับถือเป็นปู่เป็นป่อเป็นครูบาอาจารย์ที่บ่มีอย่างจะไปกล่าวจะไปคัดแย้งเปิ่นสักอย่างเนาะคำแนะนำการประพฤติปฏิบัติเปิ่นนี้บ่จังจะบอกศรัทธาญาติโยมเป็นผู้ที่มีเมตตาเป็นผู้ที่มีความลุ่มลึกในการบริหารถึงวัดพระธาตุจอมพอหันเปิ่นก็ทำหลายสิ่งหลายอย่างก็อาศัยลูกศิษย์ลูกหาซึ่งหลวงปู่ได้ปลุกปั้นมาอย่างปนานนัชวินบอกว่าตั้งแต่เป็นเน้นเนาะอยู่กับหลวงปู่นะเนี่ยก็สืบติดสอยห้อยตามสืบสารทุกสิ่งทุกอย่างที่หลวงปู่ทำถึงวันนี้ถ้าอูถึงหลวงปู่เปิ้นบอกว่าตายตาลับละเอาไว้ให้หมดนะเป็นช่างไฟก็ฮือลูกฮือหลานหมด วันเดียว หลวงปู่ก็ยังขึ้นหลังคาอยู่เนอะปนานตั้งหลายเนาะวันนี้เวลาใกล้จะหมดเวลาก็ขอบคุณถึงปน้อยปนานขอบคุณถึงครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์สงวนสุปภาโสตุลุงยองท่านสามเณรเอาลักครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมตีเมตตามาอยู่ด้วยกันเตรียมงานในวันนี้ธรรมสวัสดีเนาะกับสถาที่ฟังอยู่ต่างบ้านเนอะรับดีฝันดีเหมือนปนานกันคู่คนปนานได้กำไม้แล้วนอนรับดีศรัทธาญาติโยมได้เปิดวิทยุฟังธรรมแล้วก็รับดีเนาะเจริญสุขเจริญธรรมเปิดเพลงเด้อทดสอบนะตอนนี้ก็มุดการถ่ายทอดตอนนี้จะทดสอบละทดสอบเสียงเนะเดี๋ยวก็ฟังจากลิงก์ของอาจารย์เนะ
น้องนัดฟังจากลิงก์ของอาจารย์ไปโดยเช็คตอนนี้ก็ไล่เช็คกันไปเนอะเจปิดอันนี้เลยปิดไลฟ์สดได้เลยของเฮาถ่ายทอดก็ปิดได้ละปิดแล้วเนาะโอเคเนาะอันคนที่จะไปส่งปนานเปิ้นอันไปบ้านไม่อยากคำเนอะอันอาจารย์วิชัยจะปนานปนหลวงนานจะกลับหรือยังอาจจะฝากปนหลวงนานนั้นเวียงป่าเป้าไปโดยไปโรงพยาบาลไม่อยากเปิ้นจะเอารถไปโดยนะคุณครูตะกี้มีคนจะไปส่งปนานเนอะปนานเดี๋ยวไปนอนที่บ้านไม่อยากวันผูกตื่นเจ้าไปนอนบ้านไม่อยากคำคนที่จะไปส่งเนอะตอนนี้อาจารย์จะเช็คไมค์นี่กำคนที่จะไปส่งปนหลวงนานคุณครูอยู่พุ่นก่อนจ้ะคุณครูนิ่มคุณครูชนัดกมลอยู่ที่อันแม่บ้านพุ่นก่อนถ้าอยู่มาเพ่กำเนอะเดี๋ยวจะไปส่งคือไปส่งปนหลวงนานเพิ่นตอนนี้จะทดสอบเสียงเนอะทดสอบเสียงเพราะว่าลูกที่ทำหน้าที่เนาะมาติดตั้งเครื่องเสียงชุดใหญ่นั้นเดินทางมาค่ำมืดไปหน่อยเนื่องจากว่าเปิ้นเฮียนอยู่เปิ้นเฮียนหนังสืออยู่เลิกเฮียนประมาณสัก 2-3 โมงนะคะตีรถจากเชียงใหม่มาถึงลำปางแล้วก็เอาเครื่องควาที่จะเอามาถ่ายทอดเนาะเอามาถ่ายทอดมาเป็นเครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงชุดใหญ่ในงานเอามาติดตั้งที่นี่มีโทรศัพท์เข้ามาเนอะเจริญปอนอย่างใดจ้าบ่รับนอนกะบ่รับเตือกะโอ้แม่นแล้วตัวจริงเสียงจริงเจ้าลูกสาวโอนตังเข้าบัญชีไปเนอะเจ้าโอ้ได้ครับแล้วหันแล้วบัญชีของโรงเรียนเนาะ5363นะ034255เนาะส่งรายชื่อมาให้แล้วยังรายชื่อที่จะเขียนบนเตียงส่งกับเตียเจ้าจดเบอร์โทรของอาจารย์ที่แอดไลน์เนอะแอดไลน์แล้วก็อันส่งหลักฐานมาให้จิมอันจะคนเจ้าเดี๋ยวลูกสาวโอ้เขาลบอันแอดไลน์จะได้เจ้าเข้าใจเจ้าเจ้าสมัครเป็นเพี้ยนกันไล่ขาเจ้าน้องอันอายุตัวใดละมาเถอะเจ้าห้องน้องห้องน้องได้เนาะเจ้ากว่า11ไปวันนั้นนี่เจ้าไลน์มาแล้วเนาะแสดงว่าเฮาติดต่อกันได้แล้วบ่ต้องสมัครแล้วเนาะตะกี้ลงตรงไปตั้งที่ว่าโครงการพัฒนาการศึกษาใช่อันนั้นเป็นบัญชีที่อันใจเป็นบัญชีกลางใจเป็นบัญชีกลางในการทำงานตรงไปตั้งที่ว่าเมสเซนเจอร์เจ้าเจ้าเมสเซนเจอร์ของของ Facebook เนาะพัฒนาเจ้าเดี๋ยวเข้าไปก่อนเด้อลงตรงไปแขกคดีประเจ้า300ยังมาได้นี้คือเสียงน้ำอย่างนั้นตำรวจกระบอกมาเคยยืนยันอะไรอย่างสักอย่างเนี่ยเจ้าของประจานเนี่ยยืนยันอย่างคนว่ายืนยันการชำระเงินอะไรอย่างหัวเจ้าตีโอนนั่นนะโอนนั่นนะเปิ้นอย่างอีมันอย่างก็เปิ้นจะคือเปิ้นกลัวว่าอันอย่างเขาอ่านว่านี่โครงการพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กนี่แม่นก็แม่นนี่แหละเขากลัวเป็น18มงกุฎหรอกที่เขาโอนไปนั่นนะเปิ้นบอกว่าคุณยืนยันถ้าคุณแน่ใจก็ยืนยันถ้าคุณแน่ใจก็กดยกเลิกไปแต่ถ้าเขายืนยันหมายความว่าอันโครงการถ้าเป็นชื่อนะเขากดไปถูกต้องแล้วมันจะขึ้นชื่อว่าโครงการพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กถ้าอย่างอีป๊อบนี่ก็กดยืนยันได้เนาะเจ้าที่เรากระทบถ้าดูเข้าไปแบบร้ายนะเจ้าแต่ก็ได้ทรงสื่อเสียงเรียกน้ำเสือเจ้าเจ้าก็จะได้ก็ส่งมาให้อาจารย์จิมจื่ออาจารย์จะมาเขียนแผ่นเตียนให้นะกะแล้วเราจะให้น้องทรงทางใดเจ้าพาถามเจ้าเอาแอดไลน์ของอาจารย์มาดีกว่าง่ายดิ098จะก่อนมาเจ้าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์098ได้แล้วยังจำเป็นยังมันต้องฟังตัวเป็นคนจ่ายตังกับโทรศัพท์098เจ้า0098005 005เจ้า2515
2515 เจ้า 980050052515 เจ้าอ่ะแอดไลน์มาเลยสมัครเป็นเพื่อนกันเลย แล้วก็ส่งหลักฐานมาให้อาจารย์เนอะก็เดี๋ยวจะไปตรวจสอบพอแล้วก็ส่งให้ละออนเขาเขียนให้ เจ้า เจ้าสาธุเนอะรับดีฝันดีเนอะถึงแม่ถึงลูก เจ้า เจ้าสาธุสาธุ สาธุเจ้าไว้หา จ้า เจ้า จ้า เจ้าสาธุเจ้า แม่จันฟองปงดอนมีปัญหาอะไรโทรมา แม่จันฟองปงดอนอ่ะลิงก์สัญญาณเชื่อมไปแล้วยังลองเช็คพออันลิงก์ของอาจารย์เจมส์เนอะถ้าลิงก์โอเคก็โอเควันพรุ่งนี้จะถ่ายทอด2ลิงก์เนอะน้องนัดลิงก์ของมจรที่น้องนัดอันใจลิงก์ของน้องนัดโดยแล้วก็ของอาจารย์ก็จะเชื่อมครับชุดที่อยู่ในพิธีเนาะจะเป็น2ชุดด้วยกันก็จะออกอากาศพร้อมๆกันไปลำปางก็ใจชุดของน้องนัดเนาะแล้วก็ถ้าเป็นพิธีการเขาจะเชื่อมลิงก์ไปหากันแต่ในช่วงทั่วไปเนี่ยจะมีคนจัดอยู่2ชุดชุดที่กองอำนวยการก็ชุดหนึ่งตุลุงยองจะนั่งนักอยู่ปุ้นแล้วชุดที่ประลำพิธีส่วนของพิธีการนี้ก็จะมีครูบาอาจารย์พัดเวียนเปลี่ยนกันมาท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงตุปีต้อมแล้วก็ตังลุงโบปาลัดดาก็จะอยู่ตังเพพร้อมกับครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเนาะก็จะควบคุมอยู่ที่ประลำพิธีในส่วนของพิธีการก็ใจ2ชุดเนอะวันพุกนะทินกับวันน้องนัดประสานกันแต่ช่วงเข้าพิธีการนั้นก็เชื่อมสัญญาณจากของวัดฝ่ายหินเนี่ยของใจลิงของพระอาจารย์เนาะแต่ส่วนของตอนเจ้าตั้งแต่8 โมงเป็นต้นไปถ้าน้องนัดมาแล้วก็เปิดเครื่องก็จะลิงก์สัญญาณของน้องนัดไปที่มจรวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางอีกชุดหนึ่งก็จะลิงก์ไปที่วัดฝ่ายหินเป็นศูนย์รวมในการกระจายไปที่เชียงใหม่แหมกำก็เป็น2ชุดด้วยกันฮือตังช่างเทคนิค2 คนประสานงานกันดีๆเนอะประสานงานกันดีๆไอ้ทีนลองเปิดพอลิงก์แล้วยังลิงก์ของอาจารย์มีก็ลิงก์ดีก็มันดีเนอะเช็คกันให้เรียบร้อยบรรทุกเจ้าก็มาตรวจสอบ